อต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน Blockchain Thailand Genesis 2021 The Era of Metaverse and Digital Asset Blockchain Thailand Genesis 2021 กับดินแดนโลกเสมือนจริงค่ะปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยกระแสของ Blockchain และ Cryptocurrency เป็นสิ่งที่มาแรงมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของการลงทุนและในภาคธุรกิจนะคะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่มาแรงแซงทางโค้งอีกเช่นเดียวกันในช่วงครึ่งปีหลังนะคะเมื่อยักษ์ใหญ่อย่าง Facebook นะคะได้ออกมาประกาศถึง Direction ของบริษัททั้งหมดนะคะในการปรับตัวเข้าสู่โลกของ Metaverse หรือดินแดนโลกเสมือนจริงทำให้ทุกท่านนะคะตื่นตัวนะคะแล้วก็ตื่นเต้นกับเรื่องของ Metaverse กันมากๆเลยทีเดียวหลายคนค่ะบอกว่า Metaverse เป็นเพียงแค่กระแสเท่านั้นในขณะเดียวกันหลายคนก็บอกว่า Metaverse เนี่ยแหละคือสัญญาณของเวฟที่ 3 ในโลกอินเทอร์เน็ตเวฟแรกค่ะเกิดขึ้นเมื่อ30 ปีที่แล้วนั่นก็คือเรื่องของ World Wide Web นั่นเองหลังจากนั้นนะคะเกิดเว็บไซต์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายวันนี้น่ารักคงไม่ต้องพูดถึงนะคะว่ามันมีความสำคัญยังไงเรียกได้ว่าเป็นเรื่องของสิ่งปกติทั้งในมุมของบุคคลในมุมของ behavior ของผู้บริโภคนะคะแล้วก็ในมุมของธุรกิจด้วยเวฟที่ 2 ค่ะคือเรื่องของ blockchain นั่นเองเมื่ออินเทอร์เน็ตสามารถที่จะไร้ศูนย์กลางได้ทำให้แน่นอนเกิดการ disruption และเกิดโอกาสทางเศรษฐกิจมากมายขึ้นมาในเวลาเดียวกันค่ะเวฟที่ 2 ยังไม่ทันไรตอนนี้เราเห็นสัญญาณของเวฟที่ 3 แล้วนั่นก็คือเรื่องของ Metaverse นั่นเองนะคะ Metaverse เป็นเรื่องใหม่นะคะแต่ยักษ์ใหญ่ค่ะนอกเหนือจาก Facebook แล้วก็ยังมีอีกหลายเจ้าที่ตื่นตัวนะคะแล้วก็ตื่นเต้นในเรื่องนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็น Tencent นะคะหรือว่า ByteDance ผู้พัฒนา TikTok นั่นเองเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องใหม่หลายคนยังมี definition ที่ไม่ตรงกันนะคะวันนี้นะคะเราจะมาดูทั้ง2เวฟกันเลยค่ะในเรื่องของ blockchain นะคะแล้วก็ในเรื่องของ metaverse ด้วยค่ะว่ากำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรมีโอกาสอะไรนะคะที่เราจะสามารถใช้ประโยชน์ได้บ้างค่ะพูดมานานแล้วนะคะยังไม่ได้แนะนำตัวเลยค่ะวันนี้นะคะนาราสถัญชัดจิราธรสิริกุลนะคะก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจมากๆนะคะที่ได้มาดำเนินรายการค่ะแล้วก็ต้อนรับไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์นะคะพาร์ทเนอร์วิทยากรรวมถึงทุกท่านนะคะที่รับชมอยู่ผ่านทาง Facebook Live เข้าสู่งานที่เรียกได้ว่าเป็นงานรวมตัวคนที่มีแพชชั่นในเรื่องของบล็อกเชนและโลกอนาคตกันเลยทีเดียวนะคะงานปีนี้ค่ะก็เป็นปีที่ 4 แล้วนะคะสำหรับงาน Blockchain Thailand Genesis ค่ะปีแรกนะคะคือปี 2018 งานนี้ค่ะจัดโดยสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยหรือ Thai Digital Asset Association โดยที่มีเป้าหมายค่ะเพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้ให้คนไทยนะคะเข้าถึงข้อมูลที่อัปเดตและถูกต้องนะคะเกี่ยวกับบล็อกเชนและเทรนด์ต่างๆเพื่อให้คนไทยมีโอกาสทางเศรษฐกิจนะคะในอนาคตเทียบเท่ากับคนทั่วโลกเลยค่ะในงานปีนี้ของเรานะคะก็ปรับตัวด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะคะเป็นแบบออนไลน์แต่แน่นอนค่ะเราเป็น Metaverse Team นะคะเพราะฉะนั้นงานวันนี้นอกจาก Facebook Live เรามีพิเศษนะคะใน Gather Town ด้วยค่ะโดยหัวใจหลักของงานในวันนี้นะคะมีทั้งหมด4อย่างด้วยกันค่ะอย่างแรกนะคะคือ Blockchain นะคะและ Digital Asset อย่างที่2นะคะคือ Bitcoin อย่างที่3คือ DeFi นะคะหรือ Decentralized Finance และอย่างสุดท้ายคือ NFT และ Gaming ค่ะตอนนี้นะคะก็พร้อมที่จะให้ทุกท่านเข้าสู่งานที่น่าตื่นเต้นของเราแล้ววันนี้นะคะอันดับแรกเลยค่ะขอเรียนเชิญคุณสัญชัยปอปลีนะคะ CSO จาก CryptoMine และคุณสุภกิจบุญศาสตร์นายกสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทย Thai Digital Asset Association ขอเรียนเชิญค่ะสวัสดีทุกท่านนะครับผมสุภกิจบุญศาสตร์นะครับนายกสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะครับสวัสดีครับผมสัญชัยปอปลีนะครับหรือว่าเรียกว่าสันเจนะครับพี่เป็นโคฟาวเดอร์ของบริษัท CryptoMine Group นะครับแล้วก็เป็น CSO ด้วยครับก็วันนี้ก็ยังไงครับพี่บิดเราพบกันอีกครั้งนะครับในปีที่4แล้วเราจัดกันมาเป็นประจำทุกปีเนาะแต่ปีนี้พิเศษหน่อยผมอยากจะเปิดด้วยโค้ดนะครับของชาร์ลส์ ดาร์วินนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยู่รอดในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่คนเก่งไม่ใช่คนที่แข็งแรงที่สุดนะครับแต่คือคนที่บริหารจัดการกับการเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดแล้วเวฟของเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันเนี่ยเราควรจะต้องเรียนรู้ใช่ไหมว่าเราจะทำยังไงเราถึงจะบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ใช่ครับอันนี้ก็เราอยากจะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่ในยุคของเรียกว่าเว็บ 3.0 แล้วกันก็คือว่าจากเว็บ 1.0 ที่เป็นเรื่องของ information เว็บแล้วก็ย้ายไปที่แพลตฟอร์มเว็บ
ก็คือในเว็บ 2.0 แล้วเราจะก้าวไปสู่เรื่องของownership platform เว็บ 3.0 นั่นเองก็คือทุกคนมีส่วนร่วมมาสร้างแพลตฟอร์มด้วยกันแล้วก็มีสัดส่วนมีเสียงการโหวตแล้วก็เราจะเข้ามาดูกันครับว่าบล็อกเชนนะครับหรือว่าตัว digital asset จะช่วยขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้ได้ยังไงเหมือนกันถ้าเราย้อนกลับไปดูตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไล่มาเลยเนี่ยความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมันมีหลาย ๆ อย่างที่เป็นประโยชน์นะอย่างเช่นตอนที่ Bitcoin เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2008 นะไล่มาจนถึงเรื่องของICO ที่เรารู้จักกันได้ยินกันนะแล้วก็ไล่มาจนถึงDeFi มา NFT มาเป็นเกมไฟล์ปัจจุบันไป DeFi 2.0 แล้วรอบของการพัฒนาเนี่ยมันไปได้เร็วมากแล้วในสังคมของคนที่เข้ามาร่วมพัฒนาในบล็อกเชนเนี่ยเป็นสังคมที่เปิดเป็นสังคมที่ให้เอาไอเดียหรืออินโนเวชันอะไรใส่ลงไปก็ได้แล้วทุกคนเนี่ยเอาอินโนเวชันเนี่ยสแต็กกอบไปกันเรื่อยๆนะทำให้วิวัฒนาการของเรื่องของบล็อกเชนเทคโนโลยีเนี่ยไปได้เร็วมากๆเลยนะครับก็ทำให้นวัตกรรมมันเกิดขึ้นได้เร็วด้วยครับก็คือว่าเรามาช่วยกันพัฒนาแล้วให้ทุกคนในคอมมูนิตี้ครับช่วยกันส่งเสริมแล้วกันอันนี้ผมอยากจะเรียนถามพี่บิดด้วยครับว่าในปีนี้ที่เราจัดกันเนี่ยเราก็ไปคิดกันก่อนนะจริงๆก่อนที่ Facebook เขาจะคุยเรื่อง Metaverse อันนี้เราก็คุยกันแล้วว่าปีนี้ครับตอนแรกก็คือว่าตั้งแต่ในต้นปีแล้วที่คุยกันว่าปีนี้งานจะจัดยังไงเนื่องด้วยสถานการณ์มีเรื่องของโควิดพอดีว่าในบริษัทผมเองก็มีโอกาสได้ใช้ Gather Town ก็ได้เป็นไอเดียมาเหมือนกันว่าปีนี้เราอยากจะพาทุกคนเข้าสู่โลก Metaverse ก็เป็นที่มาครับว่าปีนี้ทีมของเราที่จะจัดคือว่า The Era of Metaverse and Digital Asset แล้วเราอยากให้ทุกท่านเข้ามามีส่วนร่วมกันก็คือมาลองเล่นใน Metaverse กันก็คือใครที่เดินเล่นได้ใน Gather Town ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็เพื่อนๆพี่น้องทุกคนข้างในนั้นก็หวังว่าจะเป็นการเปิดประสบการณ์แล้วถ้ามีไอเดียอะไรใหม่ๆอยากจะไปปรับใช้เอา Gather Town ไปใช้ในองค์กรหรือว่าโลกเสมือนนั่นอื่นก็ได้ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีครับก็จริงๆอย่างที่ซันเจพูดเลยเนาะกลับมาถ้ามาดูถึงบทบาทของสมาคมแล้วกันว่าจริงๆแล้วโดยสมาคมเนี่ยตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมแล้วกันเตรียมความพร้อมของคนในประเทศนะครับให้พร้อมที่จะรับเอาเทคโนโลยีใหม่ๆเอามาพัฒนาตัวประเทศนะเพราะสิ่งสำคัญมากๆเลยเนี่ยในการพัฒนาประเทศเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของ human capital นะครับ Human Capital คืออะไรบุคลากรในประเทศนี่แหละถ้าบุคลากรในประเทศมีความรู้ความเข้าใจในเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานแล้วก่อให้เกิดประโยชน์กับสังคมก่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติได้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยมุ่งไปที่ตัวราคาเพียงอย่างเดียวก็บทบาทของสมาคมผลตอบแทนแล้วกันผลตอบแทนแต่เพียงส่วนเดียวเพราะฉะนั้นบทบาทของสมาคมเองเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมองด้านอื่นด้วยนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของราคานะครับจริงๆแล้วตัวเทคโนโลยีเองเนี่ยมันมีหลายมุมหลายแง่มุมที่เอาไปพัฒนาต่อได้นะครับไม่ใช่แค่เรื่องราคาเพียงอย่างเดียวมันเลยเป็นที่มาที่ไปกับสิ่งที่สมาคมพยายามจะทำก็คือการจัดงานในลักษณะที่ให้ความรู้ในแง่มุมที่หลากหลายเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็สามารถที่จะเอาไปแอพพลายในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเองได้เกี่ยวข้องกับธุรกิจของตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นประชาชนหรือภาครัฐที่อยากจะรู้เรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยก็สามารถที่จะติดตามแล้วก็เข้ามาร่วมงานของเราได้ครับจริงๆเรื่องราคาก็เราก็จะเห็นกันอยู่แล้วจะมีพวกมูลบอยอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดก็จะช่วยเชียร์คุยเรื่องเหรียญต่างๆแต่ว่าวันนี้ครับเราอยากจะให้ทุกคนมาโฟกัสเรื่องตัวพื้นฐานเทคโนโลยีซะมากกว่าแล้วก็จะได้ช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมนี้ไปด้วยกันก็เดี๋ยวผมอาจจะขอกล่าวขอบคุณแล้วกันว่างานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่มีสปอนเซอร์หลักๆของเราก็คือว่าอย่างเริ่มต้นก็จาก Diamond Sponsor ก่อนแล้วกันก็มีด้านบริษัท Zipmec มีบริษัท 100x มีบริษัท Inspect BitAsa KBTG Baker McKenzie BitCup Blockchain นะครับแล้วก็ด้าน Platinum ก็จะมีด้านของ Telescore ตัว Gilfy แล้วก็ตัว Yell ที่ทำเรื่องของแพลตฟอร์ม Gather Town นั่นเองส่วนด้าน Gold Sponsor เราก็จะมีด้าน CSI Society สยาม Bitcoin FTX Warden นะครับCarbonium Simply Finance แล้วก็ Upbit ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ช่วยสนับสนุนงานในปีนี้ให้เราแล้วก็หวังว่าปีหน้าเราก็จะจัดงานให้ความรู้ทุกคนไปเรื่อยๆนะครับก็งานเราก็คงคอนเซปต์แล้วกันพูดทุกปีจนทุกคนรู้คอนเซปต์นี้แล้วว่างานราคาหลักร้อยแต่ความรู้หลักล้านแล้วกัน
ก็เพราะว่าอันนี้เราอยากจะให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ด้วยกันมีส่วนร่วมในคอมมูนิตี้ก็ปีนี้ในแกนทาวน์นะครับก็มีโอกาสพบเจอสปีกเกอร์ด้วยก็มีใครไปอยู่นั้นรอในนั้นมี Treasure Hunt ด้วยนะครับก็มีของรางวัลแจกเยอะแยะมากมายก็ปีนี้มีพี่บิดมีอะไรกล่าวเพิ่มไหมครับ ไม่มีแต่อยากขอบคุณซันเจที่อ้อนสปอนเซอร์ได้ดีมากเลยนะครับ ปีหน้าก็อย่าลืมมาสปอนเซอร์ใหม่นะ ปีหน้าก็ยินดี เราก็ต้อง ครับ อาศัยสปอนเซอร์นี่แหละเพราะเราก็ไม่มีเงินควักมาลงจัดงานในลักษณะแบบนี้แต่ที่ขาดไม่ได้ต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน ถึงแม้ว่าเราจะจัดมาหลายปีแล้วเนี่ยแน่นอนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าการจัดทุกครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีอุปสรรคมีความขัดข้องนะครับก็ผมในฐานะที่เป็นนายกสมาคมแล้วกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำงานทุกอย่างนะครับคนที่รับบทบาทหน้าที่เนี่ยน้องๆที่ไม่ได้อยู่บนเวที แล้วก็ในตัวที่เป็นคนคุมจริงๆซันเจเนี่ยก็จะรับบทหนักค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งถ้าหากว่าเป็นเรื่องดีๆเนี่ยก็ต้องให้น้องๆเข้าไปนะซันเจกับทีมงานที่อยู่ข้างหลังนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ขัดตกบกพร่องเนี่ยผมก็ขอรับไว้แต่เพียงผู้เดียวแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถ้าหากว่ามีคอมเมนต์อยากจะให้เราพัฒนาในส่วนอื่นในปีถัดๆไปผมก็อยากขอให้ฟีดแบ็กกลับมาทางทีมงานนิดนึงเราจะได้เอาไว้เป็นข้อมูลในการพัฒนาในครั้งถัดๆไปแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็อยากให้ช่วยกันสร้างสรรค์ตัวคอมมูนิตี้ให้เติบโตในรูปแบบที่มันควรจะเป็นในแง่มุมของสมาคมก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับก็ดีเลยครับเพราะทุกๆปีเราก็อยากจะรับฟังเสียงของทุกคนอยู่แล้วครับก็ขอเป็น constructive feedback แล้วกันก็มีอะไรปรับเปลี่ยนได้ก็เดี๋ยวปีหน้าจะพยายามทำให้ดีขึ้นแล้วกันนะครับก็ปีนี้ผมว่าก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้ามาร่วมในงานปีนี้กันก็ถ้าดูตัวเลขแล้วผมยังไม่พูดถึงตัวเลขเลยปีนี้เรามีคนลงทะเบียนหรือว่าสมัครเข้ามามากกว่า 3,000 กว่าคนก็ถือว่าได้ตอบรับอย่างดีมากๆเลยถึงแม้Gather Town เรารับได้แค่500 คนแต่ผมเชื่อว่าใน Facebook เนี่ยน่าจะมีคนดูอีกเยอะแยะมากมายแล้วก็ปีนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่มาร่วมกันแล้วก็ขอบคุณสปีกเกอร์แล้วมีเดียพาร์ทเนอร์ทุกคนด้วยรวมถึงสปอนเซอร์ต่างๆด้วยแล้วรวมถึงพี่บิดด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณคุณสัญชัยปอปลีและคุณสุภกิจบุญศาสตร์นะคะที่ได้กล่าวเปิดงานในวันนี้นะคะเดี๋ยวขอเชิญคุณสัญชัยกับคุณสุภกิจอยู่บนเวทีก่อนนะคะเพื่อถ่ายรูปนะคะและขอเรียนเชิญอีก3ท่านค่ะขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันนะคะท่านแรกค่ะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุรพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยท่านที่2นะคะคุณปินพนิชพักรองหัวหน้าพรรคและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคประชาธิปัตย์และท่านสุดท้ายค่ะคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าค่ะขอเรียนเชิญค่ะเรียกได้ว่าหลังจากฟังแล้วนะคะก็น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับงานวันนี้เรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นขึ้นทุกปีนะคะถ้าเกิดใครเข้าร่วมนะคะงาน Blockchain Thailand Genesis ตั้งแต่ปีแรกก็จะรู้ว่างานเข้มข้นขึ้นทุกปีเลยจริงๆนะคะปีนี้นะคะนอกจาก Blockchain แล้วก็จะมีในเรื่องของ Metaverse ด้วยเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะคะภาคเศรษฐกิจหรือในส่วนของบุคคลในการลงทุนเองนะคะหลากหลายมากๆนะคะท่านไหนที่รอฟังอยู่นะคะอีกไม่นานแล้วนะคะเดี๋ยวจะได้ไปชมกับเซสชันในวันนี้กันค่ะขอบคุณคุณสัญชัยนะคะแล้วก็คุณสุภกิจค่ะขอเชิญอีก3ท่านนะคะอยู่บนเวทีก่อนนะคะสำหรับเซสชั่นถัดไปค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเทคโนโลยีที่กำลังก้าวไปข้างหน้าพฤติกรรมของคนที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะในสถานการณ์โควิด -19 ที่ accelerate การดิจิทัลของคนขึ้นไปอย่างมากนะคะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้บล็อกเชนและ Metaverse เป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากๆค่ะพูดถึงบล็อกเชนแน่นอนว่าในฐานะบุคคลสิ่งที่เราคิดถึงแรกๆก็คงไม่พ้นดิจิทัลแอสเซทใช่ไหมคะซึ่งทำให้เกิดการ disruption เกิดโอกาสทางเศรษฐกิจทางการเงินมากมายนะคะวันนี้ค่ะนอกจากในฐานะบุคคลในฐานะการลงทุนวันนี้ในฐานะ
ประเทศไทยเรายังปรับตัวทันไหมต้องเตรียมตัวยังไงและโอกาสไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคธุรกิจมีอะไรบ้างขอเชิญพบกับเซสชันแรกเลยนะคะกับเซสชันโอกาสของประเทศไทยในสังเวียน Digital Asset ค่ะวิทยากรของเรานะคะอยู่บนเวทีแล้ว3ท่านนะคะท่านแรกค่ะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยค่ะท่านที่2นะคะคุณปริน พนิชพักรองหัวหน้าพรรคและหัวหน้าทีมเศรษฐกิจพรรคประชาธิปัตย์และท่านสุดท้ายค่ะคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าและโมเดเลเตอร์ของเรานะคะคุณจิตเจริญอัศวศรีพงธร Head of Communication จาก EVA Advisory ค่ะขอเชิญพบกับเซสชันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะก็สวัสดีผู้ชมนะคะทั้งใน Facebook ของ Blockchain Thailand นะคะแฟนเพจนะคะแล้วก็Gather Town นะคะทุกท่านที่ช่วงชิงบัตรที่หมดอย่างรวดเร็วของเรามาได้นะคะก็เช้านี้นะคะปลุกทุกท่านในเช้าวันเสาร์นะคะด้วยเซสชั่นที่ไม่หนักมาก ไม่หนักมากหรือเปล่านะคะก็สำหรับเซสชันนี้นะคะโอกาสของประเทศไทยนะคะในสังเวียนดิจิทัลเน็ตเซ็ตนะคะก็จอยจิตเจริญอัศวศรีพงธรนะคะรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในเซสชันนี้นะคะก็ขออนุญาตแนะนำสปีกเกอร์ทั้ง3ท่านนะคะท่านแรกอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานพรรคไทยสร้างไทยค่ะสวัสดีนะคะท่านที่2นะคะคุณปริน พานิชพักนะคะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และก็หัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคประชาธิปัตย์นะคะสวัสดีค่ะแล้วก็ท่านที่3นะคะคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะประธานคณะก้าวหน้านะคะสวัสดีค่ะโอเคก็จากเมื่อกี้นะคะก็ทั้งประธานสมาคมนะคะสินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะคะแล้วก็ท่าน CSO ของบริษัทคริปโตไมน์นะคะพูดถึงฉากทัศน์แล้วก็ภาพกว้างของอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลในเมืองไทยนะคะเมืองไทยเนี่ยถือว่าเป็นประเทศแรกๆนะคะที่มีกฎหมายนะคะรวมที่เราเรียกว่าพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลนะคะมาตั้งแต่ปี 2561 นะคะแล้วก็มีการพัฒนาในอุตสาหกรรมนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะเห็นได้จากงานในวันนี้นะคะก็มาไกลมากนะคะก็เลยอยากจะชวนสปีกเกอร์ของเราทั้ง3ท่านนะคะมาพูดคุยกันถึงโอกาสนะคะแล้วก็การดูแลจากภาครัฐนะคะรวมถึงการกำกับดูแลการสนับสนุนแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับธุรกิจด้วยนะคะแล้วก็รวมถึงอยากจะทราบด้วยนะคะว่าศักยภาพที่หลากหลายหรือว่าเครื่องมือที่ทุกท่านมองเห็นแล้วก็อนาคตของอุตสาหกรรมนี้ทุกท่านเห็นว่ายังไงบ้างนะคะโอเคสำหรับอยากจะให้เซสชันนี้เป็นเซสชันสบายๆนะคะเพราะว่าวันนี้เราเป็นเซสชันสบายๆนะคะก่อนที่เราจะไปรับเนื้อหาอย่างเต็มที่ภายในงานนี้กันนะคะอยากให้ทุกท่านเสริมในบางประเด็นที่สปีกเกอร์ท่านอื่นพูดคุยอยู่ได้เลยนะคะโดยที่บางทีจะไม่ได้ส่งไมค์ให้นะคะถ้ามีอะไรอยากเสริมประเด็นก็สามารถเสริมได้เลยนะคะโอเคสำหรับเรื่องแรกนะคะอยากให้ทุกท่านแชร์ให้ฟังนิดนึงค่ะว่าแต่ละท่านเนี่ยได้รับฟังได้ยินหรือว่าเคยไปเข้าร่วมหรือว่าได้รับข่าวสารอะไรเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีดิจิทัลแอสเซทหรือว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนบ้างนะคะเดี๋ยวจอยขอยื่นไมค์ไปที่คุณหญิงสุดารัตน์ก่อนเลยค่ะก็จะงงๆเรื่องการพูดนะคะเขาบอกให้พูดใต้นี้ถูกไหมคะใช่ค่ะพูดใต้หน้ากากค่ะค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะก็วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ได้มีโอกาสมาร่วมกับ Blockchain Thailand นะคะซึ่งก็จัดเป็นปีที่4นะคะก็สิ่งที่มีความสนใจในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น Blockchain คริปโตหรือว่าDigital Asset เนี่ยก็เพราะว่ามันคือเทคโนโลยีแล้วก็ฟีเจอร์ที่มันค่อนข้างที่จะล้ำแล้วก็เป็นประโยชน์จนทำให้ได้รับการนิยมนะคะจากนักลงทุนนะคะที่เป็นบุคคลรวมทั้งนักลงทุนสถาบันต่างๆมากมายทั่วโลกแล้วก็เติบโตเร็วมากเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยทั้งมูลค่าการตลาดด้วยนะคะมันก็ทำให้มีผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยบนบล็อกเชนเนี่ยผลิตภัณฑ์ทางการเงินเนี่ยออกมามากมายแล้วก็ยิ่งในช่วงโควิดเนี่ยการเจริญเติบโตของเซกเตอร์นี้เนี่ยมันสวนทางกับเซกเตอร์อื่นอย่างน่าสนใจนะคะทั้งในรูปแบบของแอปพลิเคชันบนบล็อกเชนหรือตัวบล็อกเชนเองนะคะก็อย่างถ้าจะยกตัวอย่างก็อย่างเช่น NFT ในควอเตอร์สุดท้ายของปีที่แล้วนะคะ
โตมากว่า 700%ในช่วง ต โค ลาด วิด NFT นะคะ ใช่ ซึ่งมันสวนทางกับเซกเตอร์อื่นๆ อย่างสิ้นเชิงนะคะ หรือว่า DeFi เนี่ยโต 88 เท่าใน 1 ปีนะคะเกมไฟก็เหมือนกันเกมไฟที่ฮอตฮิตแล้วก็ทำเงินกันได้นะคะหลายเกม เชื่อว่าคุณจอยเองก็เล่นอยู่นะคะ บ้างค่ะ มีบ้าง มี แอบ บ้าง เล่นค่ะแอบเล่น อย่าให้ใคร อย่าง รู้ค่ะ Axiom Infinity เนี่ยก็จะต้องบอกว่าลูกที่บ้านก็กำลังทำตังค์อยู่กับตรงนี้นะคะ หรือไม่ก็อย่างในหัวข้อก็คือ Metaverse นะคะ Metaverse เองเนี่ยโดยส่วนตัวประสบการณ์ตรงก็คือเมื่อสัก2 เดือนที่แล้ว ก็ไปซื้อแปลงเล็กๆที่ดิน1 แปลงนะคะ non financial advice นะคะ โอเค non financial advice นะคะ ห้ามบอกใช่ไหมโอเค หรือว่าในรูปแบบของตัวบล็อกเชนเองนะคะ อย่างเช่น Solana เนี่ยโตในช่วงไม่ถึงปีเนาะตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยน่าจะโตไปประมาณมากกว่า130 เท่านะคะแล้วก็อีกตัวที่น่าสนใจโดยส่วนตัวนะคะก็คือ Polkadot เรามองว่า Polkadot เนี่ยมันเป็นเรียกว่าอะไรล่ะมันเป็นคาวโรนที่น่าสนใจมันสามารถระดมทุนผ่านดอทในรูปแบบต่างๆได้นะคะมองในแง่ของการบริหารรัฐเนี่ยก็มองว่ามันมีความปลอดภัยสูงอาจจะไม่เหมือน ICO แต่ว่าเงินที่ได้จากการระดมทุนเนี่ยมันจะเข้าไปสู่ผู้ลงทุนเลยนะคะแล้วก็น่าสนใจตรงนี้ว่ามันเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยนะคะสำหรับประเทศไทยเองวันนี้ก็ต้องบอกว่าผู้เล่นรายใหญ่ก็กระโดดลงมาเล่นหมดนะอย่าง KBank กสิกร X ก็ไปลงในเรื่อง Coral ที่เป็นแพลตฟอร์มของ NFT Marketplace ข่าวโด่งดังระหว่าง SCB X กับBitCup นะคะหรือว่าแม้แต่เซตเองก็ลงมาเล่นกับเขานะคะเซตก็ไปจับมือกับ Cubic Digital Asset ที่จะออกโทเค็นแรกรู้สึกจะกุมภาหน้าแล้วก็มีแผนว่าคิวต่อไปก็จะซื้อขายละนะคะจะเป็นตัวกลางซื้อขายก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยภาครัฐของไทยต้องเข้าใจเทคโนโลยีเหล่านี้ว่ามันคือโอกาสนะคะที่จะต้องวางนโยบายวางกลยุทธ์ให้ถูกต้องไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่เราเข้าใจว่าภาครัฐต้องพยายามที่จะปกป้องนักลงทุนแต่สิ่งเหล่านี้มันคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของคนตัวเล็กของประชาชนตัวเล็กๆเพราะว่าโดยหลักการของบล็อกเชนมันคือการกระจายศูนย์มันคือการดีเซนทรัลไลซ์ดังนั้นเนี่ยภาครัฐต้องมีนโยบายและต้องเข้าใจจริงๆแล้วก็พยายามที่จะส่งเสริมให้เกิดโอกาสจากการใช้เทคโนโลยีนี้เพื่อประชาชนโดยเฉพาะคนตัวเล็กค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ มากค่ะ ก็ฟังจากคุณหญิงสุดารัตน์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอส่งไมค์ให้ท่านถัดไปเลยนะคะ คุณปรินนะคะเดินได้เลยค่ะ ครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับกับสัญเจพิบิตแล้วก็ทีมงาน Blockchain Thailand นะครับในปีที่ 4ก็อันนี้ก็เป็นความใกล้ชิดส่วนตัวนะครับเพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีที่ 4ที่พี่ปรินได้กลับมาพูดในงานนี้นะครับมาพูด4 ปีซ้อนปีนี้ก็อบอุ่นขึ้นนะครับมี2-3 ท่านมาร่วมบนเวที มีคนพูดด้วยแล้ว มีคนพูดด้วยเป็นครั้งแรกที่มาร่วมกัน เพราะว่าการเดินทางทุกท่านทราบดีนะครับตั้งแต่เราเคยไปอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าเสี่ยงต่อการถูกจับในที่นี้คือบางคนในห้องนี้นะครับจำได้นะครับไปจัดงานที่แชงกรีลาถูกทหารตำรวจไปล้อมพร้อมที่จะจับคนพันกับคนในงานวันนั้นเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วก่อนที่เราจะมีกฎหมายถูกต้องหลายท่านได้ประสบการณ์ด้วยกันนะครับที่เราไปเจอวิทาลิกบูเทรินด้วยกันที่สกาล่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ผมเชื่อว่าสกาล่าโรงหนังสกาล่ากลางสยามมีคนเข้าชมไม่ใช่แค่นั่งเต็มที่นั่งแต่ว่าเรียกว่าทะลักมายืนข้างนอกลงล้นเต็มเพราะฉะนั้นวิทาลิกเป็นผู้ก่อตั้งเหรียญอีเธเรียมอีเธอร์มาในวันนั้นนะครับหลายท่านฟังพี่ปรินพูดแล้วถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2009 พี่ปรินขอย้ำอีกครั้งหนึ่งสั้นๆให้ฟังนะครับในปี 2009 ที่คอนเนรอสอินที่นาปาวาเล่ที่อเมริกาสิ่งที่เกิดขึ้นวันนั้นเป็นวันที่พี่ได้พบกับคนที่อ้างว่าตัวเองชื่อซาโตชินากาโมโตะพี่ใช้คำว่าอ้างเพราะว่าพี่ไม่มีหลักฐานพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นซาโตชิหรือเปล่าแต่
แต่ในวันนั้นในห้องประชุมที่ตอนนั้นพี่เป็นกรรมการตลาดหลักทรัพย์ของตลาดทรัพย์ประเทศไทยแล้วก็เป็น CEO ของธนาคารเครดิตลียงเนบริษัทหลักทรัพย์ CLSA เราไปพูดเรื่อง New Frontier Investment โอกาสในการลงทุนในโลกยุคใหม่ซึ่งตอนนั้นคือเขมรลาวพม่าเวียดนาม นั่นคือ5 CLMVT 5 ปีกว่าที่แล้ว มานี่ 2009นี่มัน11-12 ปีที่แล้ว 12 ปีนะ แล้วคนที่พูดต่อจากพี่เนี่ยพูดถึงโอกาสในการลงทุนในอนาคต แล้วแน่นอนเขาเริ่มโดยการที่เรียกว่าต่อต้าน ใช้คำว่าด่าก็ได้ ด่านายธนาคารกลาง ด่านักการเมือง ด่าคนที่มีอำนาจด่า establishment นะครับแล้วเขาก็ปิดท้ายด้วยการที่ขายของขาย white paper bitcoin ซึ่งตอนช่วงปี 2009 เดือนมีนาคมนะครับเป็นจุดที่ต่ำที่สุดของตลาดหุ้นในโลกในช่วงนั้น ตลาดหุ้นไทยก็มีนาคม 2009 ใครจำได้นะครับประมาณ 300 จุด วันนี้ตลาดไทยก็ 1,600 กว่าจุดนะครับรายได้หรือสินทรัพย์ในดิจิทัลนะครับมันมาพร้อมกับโอกาสมหาศาลและทำให้หลายคนที่เชื่อในมันซึ่งตอนนั้นหลายคนคิดว่าเป็นฟรอดเป็นการหลอกลวงเป็นแชร์ลูกโซ่เป็นหลายอย่างซึ่งอย่างที่พี่หน่อยพูดเนี่ยคุณหญิงพูดเนี่ยว่ารัฐบาลเองเนี่ยบางทีตามทุกอย่างตามไม่ทันหรอกครับแม้กระทั่งที่เราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งพี่ปรินเองได้มีส่วนร่วมไม่ใช่ส่วนร่วมในการออกกฎหมายแต่ส่วนร่วมในการค้านไม่ให้ออกกฎหมาย น้องจอยคงจำได้ตอนนั้นพี่ก็เป็นกรรมการตลาดหลักทรัพย์เป็น CEO พี่ก็บอกเขาว่ากฎหมายยิ่งมาเร็วไปเนี่ยมันทำให้อุตสาหกรรมใหม่ๆมันจะแท้งก่อนที่จะไปเดทกันนะยังไม่ทันเดทกันยังไม่ทันจับมือเลยพาไปทำแท้งแล้วนะเพราะฉะนั้นการที่ออกพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งเห็นใจกลต.ครับสำนักงานกลต.ไม่ได้อยากจะรีบออกแต่ถูกเร่งให้รีบออกโดยหน่วยงานบางหน่วยงานคงขอมีบางอาจติชมตรงนี้เพราะว่าหลายท่านที่ฟังบล็อกเชนไทยแลนด์มา4 ปีซ้อนคงรู้ว่าพี่ปรินพูดถึงใครนะครับแต่การที่ภาครัฐใช้กอไก่กฎหมายมากกว่าสร้างองค์ความรู้ที่ถูกต้องให้กับประชาชนอันนั้นคือปัญหาใหญ่ที่เดี๋ยวเราคงพูดคุยกันได้แต่พี่ดีใจที่เห็นการเดินทางในตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมานี้นะครับแล้วหลายคนในห้องนี้เคยเจอตอนนั้นที่เราไปงาน Beyond Blocks ด้วยกันไปงาน Tokenomics ที่ Yellow จัดหลายงานที่จัดมาเนี่ยมันก็พิสูจน์ว่าตอนช่วงนั้นถ้าใครจำได้นะครับบิตคอยอยู่ที่ 20,000 กว่าเหรียญสหรัฐตอนที่จัดงาน Tokenomics Yellow ซึ่งเป็นงานใหญ่สุดงานหนึ่งแล้ว อย่า Beyond พูดให้ Blocks เสียดายค่ะคุณปรินอย่าพูดให้เสียดาย ลง ค่ะ จาก ไม่เอาค่ะ 21,000 ลงมาเหลือ 2,000 นี่ทุกคนร้องไห้งานเงียบเชียบเลยไม่เหมือนวันนี้ซึ่งคนร่วมทั้งบ้านรวมถึงร่วมในออเดียนทุกอย่างเนี่ยผมว่าเป็นหลายหลักพันหลายพันคน แต่วันนั้นคนเป็น10 กว่าคน 2,000 เหรียญสหรัฐคนไม่อยากซื้อมาวันนี้ขึ้นไป 60,000 กว่าลงมาเหลือ 50,000 วันนี้ก็น่าสนใจครับว่าเป็นการเดินทางที่เชื่อว่าอนาคตจะไม่ใช่แค่การลงทุนหรือเล่นเหรียญหรือได้กำไรเท่านั้นแต่เป็นการที่เราจะเปลี่ยนเศรษฐกิจยุคใหม่การที่เราจะเปลี่ยนการบริหารจัดการประเทศให้โปร่งใสมากขึ้นการที่เราจะให้โอกาสคนที่เป็นสตาร์ทอัพเป็น SME ได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ถูกและเป็นธรรมโอกาสที่สร้างงานยุคใหม่ให้กับคนในวงกว้างมากขึ้นครับโอเคขอบคุณคุณปรินมากเลยค่ะก็การเดินทาง 4-5 ปีก็ปีนี้มีคนมาคุยกับคุณปรินแล้วนะคะก็ขอเชิญสปีกเกอร์ท่านถัดไปนะคุณธนาธรนะคะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนิดนึงนะคะครับขอบคุณครับทางวิทยากรทางทั้ง3ท่านนะครับแล้วก็ผู้เข้าชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับขอแสดงความยินดีกับทาง Blockchain Thailand นะครับที่จัดงานประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเวลา4 ปีจริงๆแล้วผมต้องบอกว่าเรากำลังจะอยู่ในยุคที่น่าตื่นเต้นทางเทคโนโลยีมากเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยนะครับมีศักยภาพที่จะทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินทั้งในระดับประเทศและในระดับโลกนะครับอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนดังนั้นในฐานะคนที่สนใจการพัฒนาของสังคมในฐานะคนที่สนใจนะครับอนาคตของประเทศแล้วก็อนาคตของโลกเนี่ยนะครับมันปฏิเสธไม่ได้ที่เราจะต้องให้ความสนใจกับเรื่องนี้นะครับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นMetaverse นะครับที่เป็นทีมใหญ่ของปีนี้ใช่ไหมครับผมคิดว่ามันมีศักยภาพซึ่งแน่นอนที่สุดเราต้องบอกว่าอนาคตเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะไปได้ถึงไหนแต่เรารู้ว่ามันมีศักยภาพที่อาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานของการเงินการธนาคารแล้วก็ของการใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับต้องบอกว่าเวลาเราพูดถึง finance หรือว่าการเงินเนี่ยมันก็ต้องกลับมาพูดถึงตัวเงินเนาะเงินมันมีหน้าที่อะไรในระบบเศรษฐกิจเงินมันมีหน้าที่ที่เป็นหน่วยวัดทางบัญชีมันมีหน้าที่เป็นตัวเก็บความมั่งคั่งแล้วมันก็มีหน้าที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการผมคิดว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเราดูจากหน้าที่ของเงินแล้วมาดูการทำงานของมันไม่ว่าจะเป็นการออมการกู้นะครับการซื้อขายการทำประกันนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปหมด
ซึ่งมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ค่อยเป็นค่อยไปหรือ evolution กับการเปลี่ยนแปลงในลักษณะถอนรากถอนโคนคือ disruption นะครับในลักษณะ evolution เนี่ยผมคิดว่า financial innovation หรือว่านวัตกรรมทางการเงินเนี่ยมันได้เกิดขึ้นในครั้งนี้ครั้งแรกเนาะในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเนี่ยมันก็เกิดมาครั้งแล้วครั้งเล่าเหรียญในสมัยหนึ่งก็เคยเป็นนวัตกรรมธนบัตรสมัยหนึ่งก็เคยเป็นนวัตกรรมเอาระดับใกล้ตัวหน่อยคือตู้กด ATM เนี่ยก็เป็นนวัตกรรมแต่ตู้กด ในยุคหนึ่ ATM งใช่ไหมคะ ในยุคหนึ่งเป็นนวัตกรรมแต่เป็นนวัตกรรมที่สร้างอยู่บนโครงสร้างเดิมสร้างอยู่บนระบบธนาคารเดิมแต่ก็เป็นนวัตกรรมมันไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างมันสร้างอยู่บนพื้นฐานเดิมนะครับกลับมาอีกหน่อยที่มันมีลักษณะที่ท้าทายโครงสร้างเดิมหน่อยเนี่ยผมคิดว่ายกตัวอย่างใกล้ๆเนี่ยก็คือพวก peer to peer lending หรือว่าพวกออนไลน์ fundraising เรากำลังพูดถึงยกตัวอย่างอย่างเช่นพวก lending club เรากำลังพูดถึงอย่างพวกแอปที่ใช้ระดมทุนพวก Kickstarter อะไรพวกเนี้ยพวกนี้มันสำคัญยังไงพวกนี้มันสำคัญก็คือมัน bypass ระบบธนาคารมันจับผู้มีเงินออมผู้ที่ต้องการลงทุนเข้ากับผู้ที่ต้องการใช้เงินเข้าด้วยกันถ้าคุณอยากลงทุนคุณมีเงินออมอีกฝั่งหนึ่งมีโปรเจกต์มีความฝันต้องการใช้ เป็ เงิ น น กรรมเทพ มันจับมารวมกันได้ โดยไม่ต้องผ่านระบบธนาคารปกติจากเดิมถ้าคุณต้องการระดมทุนเนี่ยคุณไปกู้ที่ธนาคารหรือว่าคุณต้องจ้าง investment banking อย่างคุณปรินเนี่ยก็ไปหาลูกค้าให้เนาะไปหาระดมทุนให้ตอนนี้ถ้ามี peer to peer lending หรือว่า fundraising เนี่ยคุณสามารถ raise fund ได้โดยตรงในระหว่างผู้ออมผู้ลงทุนกับผู้ที่มีโปรเจกต์ผู้ที่มีความฝันได้เลยอันนี้มัน bypass ระบบธนาคารแต่อย่างไรก็ตามมันยังตั้งอยู่บนพื้นฐานของระบบการเงินเดิมแต่ถ้าเรามาพูดถึง Metaverse เนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงอันนี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนระบบการเงินอะไรเดิมเลยนะ Metaverse คืออะไรถ้าใครเคยเล่นเกมคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเนี่ยมันก็จะมีปุ่ม A S D W เนาะเดินหน้าถอยหลังเดินซ้ายขวา มันมีปุ่มลูกศรแล้วนะคะ แล้วก็กด Space Bar นี่กระโดดเนาะกด โอ้ Space ใช่ Bar ค่ะ นี่ใช้กระโดด กระโด เนาะ ด นะฮะคุณก็มีอวตารซึ่งคุณเลือกหน้าได้คุณจะเป็นหน้าการ์ตูนหน้าหมาหน้าแมวคุณเลือกอวตารคุณเลือกตัวตนของคุณได้เข้าไปในโลกเสมือนหรือว่า Metaverse ด้วยอวตารของคุณนะครับแล้วคุณทำกิจกรรมต่างๆได้ใกล้เคียงกับโลกแห่งความเป็นจริงคุณสามารถจัดคอนเสิร์ตในนั้นได้นะครับคุณสามารถทำงานในนั้นได้เหมือนอย่างที่ ดูอีเวนต์ Gather นี้ Town ใช่ไหมครับ เหมือนอย่างที่ Gather Town ทำนะครับข้างในอาจจะมีร้านค้านะครับซึ่งคุณซื้อขายกันด้วยระบบเหรียญที่เป็นคริปโตที่ไม่เกี่ยวข้องกับระบบธนาคารไม่เกี่ยวข้องกับธนาคารใด ๆเลยได้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่า ATM มันยังตั้งอยู่บนโครงสร้างพื้นฐานของการเงินเก่านะครับคุณจะเห็นว่า peer to peer lending มันไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นฐานเก่ามากมายอะไรแต่ว่ามันสร้างการเชื่อมโยงใหม่แต่มันก็ยังใช้เงินอยู่ยังเป็น US ดอลลาร์ยังเป็นไทยบาทอยู่แต่พอมาเป็น Metaverse เนี่ยมันทำลายทุกอย่างเลยมันไม่ได้ข้องเกี่ยวกับระบบโครงสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ในปัจจุบันในโลกการเงินเลยซึ่งมันกำลังจะย้อนกลับเข้ามาในโลกชีวิตจริงเรื่อยๆคุณอาจจะไปซื้อที่ดินจริงโดยเอาที่ดินในโลกเสมือนมาค้ำไว้นึกออกไหมมันเป็นไปได้แล้วมันก็เริ่มเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับดังนั้นผมคิดว่าในฐานะคนที่สนใจการพัฒนาการของสังคมการพัฒนาการของทุนนิยมโลกเนี่ยการไม่สนใจเรื่องนี้มันเป็นไปไม่ได้เพราะมันอาจจะมีศักยภาพที่จะ disrupt หรือว่าทำลายโครงสร้างพื้นฐานเดิมของการเงินทั้งในระดับชาติและในระดับโลกด้วยนะครับรอบแรกเอาไว้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากเลยค่ะโหรอบแรกก็จัดเต็มกันทุกท่านเลยนะคะ ก็เมื่อกี้บอกว่าเราควรจะสนใจสิ่งนี้นะคะ มีคนหนึ่งที่สนใจมากเลยนะคะ ก็คือทางregulator ของเรานะคะ เราจะไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกันนะคะ ก็เรียกว่าภาครัฐโดยรวมนะคะ ก็ต้องออกมาดูแลเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ทั้งธุรกิจแล้วก็ดูแลนักลงทุนด้วยนะคะ เมื่อกี้คุณปรินทิ้งประเด็นเอาไว้เดี๋ยวจะอยากให้รอบนี้คุณปรินเริ่มก่อนนะคะว่าตัวพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลนะคะหรือว่าตัวกฎหมายต่างๆในเมืองไทยเนี่ยที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเรียกว่าเป็นประเทศแรกๆในโลกด้วยนะคะที่มีพรก.สินทรัพย์นี้นะคะแล้วก็หลังจากมาปัจจุบันเราก็ใช้มาประมาณ3 ปีแล้วนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงในรายละเอียดมาต่อมาเรื่อยๆนะคะทีนี้อยากจะทราบทัศนะของแต่ละท่านนะคะว่าตัวพรก.สินทรัพย์หรือว่ากฎหมายหรือการทำงานของ regulator นะคะมันช่วยทำให้เกิดโอกาสหรือว่า disrupt วงการธุรกิจหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างถ้า regulator ขยับแบบนี้นะคะขอเชิญคุณปรินก่อนนะคะกฎหมายเนี่ยนะครับยิ่งมีมากเกินไปเนี่ยไม่ได้นำมาซึ่งความยุติธรรมเสมอไปและบางทีตรงกันข้ามมันจะนำมาซึ่งความอยุติธรรมนะครับรวมถึง
โอกาสที่เราจะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันก็เป็นอุปสรรคนะครับเพราะว่ากฎหมายกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยมีมากเกินไปพรุงพรังมากเกินไปโดยเฉพาะบทบาทของผู้ควบคุมกำกับดูแล regulator อย่างที่คุณจอยพูดเนี่ยนะครับถ้าไปทำตัวเป็นคุณพ่อแสนรู้ตลอดเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ใช่หมวกหรือไม่ใช่ความคิด mindset ที่ผู้กำกับควบคุมกฎยุคใหม่ควรจะทำไม่มีทางหรอกครับที่กฎหมายในแต่ละประเทศจะวิ่งตามทันเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างที่เราพูดคุยกันเนี่ยครับจะเป็นเรื่อง Metaverse จะเป็นเรื่องปัญญาประดิษฐ์ AI เรื่อง Blockchain เรื่อง Quantum Computing Internet of Things 5G สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าบางทีกฎหมายมันต้องเปิดโอกาสให้เทคโนโลยีมันได้วิ่งไปก่อนผู้คนได้เริ่มลองใช้นะครับลองผิดลองถูกลองล้มบ้างนะครับแต่สิ่งที่ผู้ควบคุมกำกับดูแลควรทำนะครับคือการที่สร้างองค์ความรู้ที่ถูกต้องให้กับพี่น้องประชาชนในวงกว้างเพราะว่าบางทีเราพูดคำหรูๆภาษาฝรั่งนะ financial literacy หรือการสร้างองค์ความรู้ทางการเงินที่ถูกต้องหลายหน่วยงานพยายามทำครับแล้วก็ชื่นชมไม่ว่าจะเป็นกระทรวงคลังแบงก์ชาติตลาดหลักทรัพย์กลต.หน่วยงานของบริษัทหลักทรัพย์หรือหลายบริษัทพยายามทำอยู่เนี่ยนะครับแต่ถ้าภาครัฐจะคิดถึงมิติของการออกกฎหมายเหล่านี้มาออกจนหยุมหยิมละเอียดมากเกินไปเราต้องระวังเพราะว่าในโลกของ Metaverse ในโลกของจะเป็นโลกเสมือนจริงที่เขาเรียกว่า virtual reality VR นะครับอนาคตมี augmented reality โลกที่ทำงานเสมือนจริงเนี่ยมันไม่มีพรมแดนมันข้ามประเทศได้แล้วคนเก่งๆในประเทศไทยก็ไประดมทุนต่างประเทศสตาร์ทอัพเก่งๆต้องมาเสียภาษีในประเทศไทยเสียภาษีนิติบุคคล 20% น้ำตาจะไหลแล้วนะคะน้ำตาจะไหลออกมา มูลค่า แล้วค่ะ เพิ่ม 7% นะครับไม่ใช่ทุกคนจะยอมเสียอย่างนี้เหมือนอย่างที่คุณตุ้มอดิศักดิ์สุขุมวิทยาเจมาร์ทออกเหรียญเจฟินคอยน์นะครับยอมเสีย 27% ภาษีแต่ว่าคนอื่นหลายคนครับก็ไประดมทุนต่างประเทศเหรียญโอมิเซโก OMG ของคุณจุนกับคุณดอนนี่ฮารินสุดก็ไประดมทุนจากต่างประเทศ OMG ก็ยังลิสต์ยังเทรดเพราะฉะนั้นเราจะต้องสูญเสียโอกาสที่ให้สตาร์ทอัพนะครับได้เติบโตเนอร์เชอร์ในประเทศไทยเหล่านี้เราไม่อยากเสียสมองไหลออกไปอันที่สองนะครับโอกาสที่เราจะสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในบ้านเราศิลปินยุคนี้บางคนบอกทำมาค้าขายลำบากนะครับไม่นับไอ้เรื่องสถานบันเทิงปิดหรือนับเรื่องขายสินค้าที่เป็นศิลปะเป็นอะไรที่มันอาร์ตเนี่ยช่วงโควิดก็ยากอยู่แล้วเนี่ยตัว NFT หรือ non fungible token เป็นโอกาสที่ให้ศิลปินได้นำผลงานเข้ามาขายหรือแม้กระทั่งเรื่องเกมอย่างที่ทางคุณเอกธนาธรพูดเนี่ยยุคนี้หลายคนเล่นเกมไม่ใช่แค่เด็กๆเล่นนะผู้ใหญ่ก็เอามามียุทธศาสตร์ด้านเกมด้าน gamification ซึ่งการใช้เกมที่มันเป็นทั้งความสนุกความที่เป็นยุทธศาสตร์ในการที่เข้าถึงจิตใจคนได้เนี่ยกฎเกณฑ์กฎหมายที่เกี่ยวกับ NFT รวมถึงจะมาตีว่าอะไรคือสินทรัพย์อะไรคือหลักทรัพย์ผมคิดว่าความไม่แน่นอนตรงนี้ครับเพราะว่ากฎหมายตอนแรกออกมาเนี่ยพูดอย่างแต่พอเอามาปฏิบัติจริงตอนนี้มี hearing ใหม่กำลังจะทำอีกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยกฎหมายไม่ต้องมาเร็วเกินไปครับพยายามโฟกัสเรื่องการสร้างองค์ความรู้ที่ดีในวงกว้างนะครับให้พี่น้องประชาชนในวงกว้างได้ตระหนักรู้ว่าอะไรเป็นแชร์ลูกโซ่อะไรเป็นโกงอะไรมาหลอกมันมีนะครับใช่ไหมครับหลอกในเรื่อง farming DeFi NFT เกมมันมีออกมาหลอกเยอะมากสร้างองค์ความรู้ให้เขาติดอาวุธทางความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนอันนั้นคือสิ่งที่ผู้ควบคุมกำกับดูแลกฎหมายควรจะทำไม่ใช่เอาไม้เรียวมาเคี่ยนสไตล์คุณพ่อแสนรู้ครับโอเคก็ฝากบอกว่าไม่เป็นคุณพ่อแสนรู้นะคะแล้วก็ดูแลพวกเขาในขั้นแรกก่อนให้ล้มลุกคลุกคลานนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวจอยขอส่งไมค์ให้ทางคุณหญิงสุดารัตน์เลยค่ะสำหรับกฎหมายและกฎเกณฑ์ในเมืองไทยค่ะคือจริงๆแล้วที่บอกว่าเรามีกฎหมายก่อนเป็นประเทศแรกๆเนี่ยดูเหมือนก็น่าภาคภูมิใจนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าการออกกฎหมายเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ควรที่จะมองในมุมเดียวนะคะแน่นอนว่า regulator ก็จะพยายามคือมันต้องเปลี่ยน mindset น่ะก็จะต้องพยายามที่จะกำกับควบคุมเพื่อดูแลความเสียหายของผู้ลงทุนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกนะคะแต่มันก็ไม่ใช่มองเหรียญในด้านเดียวในเมื่อวันนี้เนี่ยตัวเทคโนโลยีเองนะคะมันก็เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เห็นว่ามันคือการ decentralize มันทำให้เกิดอะไรล่ะพื้นฐานของเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมันคือการสร้าง trust นะคะแล้วก็สามารถที่จะโปร่งใสตรวจสอบกันได้ดังนั้นวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ติติงนะคะในสิ่งที่ภาครัฐพยายามจะห่วงผู้ลงทุนแต่กฎหมายไทยเราเนี่ยที่ออกไปแล้วเนี่ยมันเป็นกฎหมายด้านเดียว
คือกลตออกในด้านของการควบคุมของการกำกับนะคะเพียงด้านเดียวซึ่งมันต้องเข้าใจพื้นฐานของเทคโนโลยีว่าเทคโนโลยีมันคือการดีเซนทรัลไลซ์ซึ่งมันคือโอกาสของคนตัวเล็กดังนั้นถ้าเราไปกำกับควบคุมซะในมุมเดียวเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเสียโอกาสนะคะเราจะเห็นว่าบริษัทสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยต้องไปจดทะเบียนในต่างประเทศโดยเฉพาะสิงคโปร์มันเป็นการปิดโอกาสSME หรือสตาร์ทอัพหรือคนรุ่นใหม่ที่เขาจะสามารถที่จะมีใช้เทคโนโลยีเนี่ยแล้วก็ไปเลสฟันในต่างประเทศได้นะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยการมองกฎหมายของการควบคุมอย่างด้านเดียวเนี่ยก็เป็นปัญหาอันที่สองก็คือเรื่องของกฎหมายด้านภาษีซึ่งก็เป็นการสำหรับตัวเองห้ามขายของใช่ไหมไม่ได้ขายของนะคะหมายถึงว่าก็ไม่พลาดพิงแล้วกันจริงๆตัวเองเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยก็สนใจทั้งลงทุนในบล็อกเชนของครอบครัวนะคะของลูกเนี่ยแล้วก็เมตาเวิร์สนะคะซึ่งวันนี้เราเห็นโอกาสมากมายเลยแต่ว่าภาษีเนี่ยมันเหมือนกับซ้ำซ้อนหลายอย่างมันเป็นทั้งอุปสรรคของผู้ลงทุนรายบุคคลและตัวธุรกิจเองที่จะอย่างเมื่อกี้ที่คุณปรินบอกว่าที่จะออกไปเลสวันในเมืองนอกด้วยนะคะเราต้องเสีย VAT เราต้องเสียอะไรอีกหักหน้าที่จ่ายเราต้องเสีย capital gain ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องเสียภาษีนิดบุคคลธรรมดานะคะดังนั้นในส่วนที่พรรคไทยสร้างไทยคิดเนี่ยเราคิดว่าวันนี้ในเรื่องภาษีเนี่ยก็ควรที่จะอย่าง capital gain เนี่ยศูนย์เลยได้ไหมนะคะ ศูนย์เลยเหรอคะ ศูนย์เลยได้ไหมนะศูนย์เลยได้ไหมเดี๋ยวมีวิธีนะคะ มี regulator แอบดูอยู่นะคะ ขอโทษนะคะพอดีไม่ได้เกี่ยวข้องมากนะจะเป็นผู้ที่จะเป็นผู้ทำนโยบายเราไม่ได้ว่า regulator เราเข้าใจเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วหรือเรื่องของภาษีบุคคลนะคะลดหย่อนได้ไหมลดหย่อนภาษีบุคคลเหมือนกับ IMF เหมือนกับ ลง SSF ทุนในคริปโตลดหย่อนภาษี ใช่คือลงทุนในสินทรัพย์ถือว่าเป็นสินทรัพย์แล้วเราต้องยอมรับว่าต่อไปนี้เนี่ยดิจิทัลแอสเซทคือสินทรัพย์ที่มีความสำคัญและจะโตขึ้นเรื่อยๆอย่างที่เมื่อกี้ในรอบแรกได้พูดถึงความเติบโตให้เห็นในเมื่อมันมีความเติบโตแบบนี้เราจะทำยังไงที่จะคว้าโอกาสจากเทคโนโลยีนี้ให้มันเป็นโอกาสของคนไทยโดยเฉพาะคนตัวเล็กนั้นการลงทุนในสินทรัพย์มันก็ควรจะนับเหมือนกับ IFS หรือ SFS นะคะที่จะมีการลดหย่อนภาษีได้อันนี้ก็มองในแง่นั้นแล้วก็สุดท้ายก็คือว่าเรายังไม่มีภาษีเราขอโทษค่ะเรายังไม่มีกฎหมายในการส่งเสริมอย่างจริงจังเลยเราควรที่จะดูไหมว่าเราควรจะมีกฎหมายในการส่งเสริมนะคะแล้วก็สนับสนุนเพื่อเปิดโอกาสให้คนตัวเล็กของเราสตาร์ทอัพ SME ของเราเนี่ยได้มีโอกาสไปเลสฟันนะคะโดยใช้เทคโนโลยีของคริปโตเนี่ยนะคะบล็อกเชนต่างๆเนี่ยไปเลสฟันในต่างประเทศได้ก็มองว่าเทคเนี่ยที่มีในวันนี้เนี่ยมันเอื้ออำนวยให้กับคนตัวเล็กและอีกประการหนึ่งก็คือว่านอกจากจะเป็นการเปิดโอกาสให้คนไทยแล้วเนี่ยจะทำยังไงให้ประเทศไทยเนี่ยมันเป็นศูนย์กลางของการลงทุนในด้านนี้ไม่ใช่ว่าวันนี้คนไทยต้องหนีไปสตาร์ทอัพไทยต้องหนีไปจดทะเบียนหรือไปลิสต์ที่สิงคโปร์แต่ทำยังไงที่เราต้องแก้กฎหมายนะคะซึ่งก็คือประมวลแพ่งพาณิชย์เนี่ยก็แก้ไม่ยากลงทุน0 บาทเราก็จะสามารถเป็นศูนย์กลางของเทคของสตาร์ทอัพนะคะเก่งๆในทุกด้านที่จะมาลงทุนในประเทศไทยแล้วก็เราก็จะดึงคนเก่งดึงเศรษฐีเข้ามาลงทุนสามารถ work from Thailand ได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ภาครัฐต้องเข้าใจจริงๆว่าเทคโนโลยีมันคืออะไรและเทคโนโลยีนี้มันไม่ใช่สิ่งที่มาทำร้ายคนไทยโดยเฉพาะคนตัวเล็กแต่มันคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ถ้าภาครัฐเข้าใจแล้วก็ไม่ออกกฎหมายในเชิงของการกำกับควบคุมซะอย่างเดียวแต่ออกกฎหมายในเชิงเสริมสร้างนะคะสนับสนุนเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วก็จะทำให้เกิดโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้กับคนตัวเล็กก็อยากจะถ้าไม่แน่ใจนะอยากจะแนะนำว่าลองทำแบบไหหนานหรือดูไบที่เขาทำแซนด์บ็อกซ์นะคะเป็น
เรียกว่าเป็นฟรีเทรดโซนนะคะในการที่จะลองกฎหมายเหล่านี้เช่นบอกว่าเราจะเสนอบอกว่าcapital gain เหลือศูนย์หรือว่าจะส่งเสริมเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยลดหย่อนภาษีได้เนี่ย ค่ะ เราก็ลองทำสักพื้นที่ไหมนะคะแล้วก็ลองดูนะซึ่งก็จีนเองขนาดประเทศจีนก็ยังเอาไหหนานมาทำหรือดูไบก็ยังทำก็ยังสามารถทำได้นะคะก็เป็นความเห็นว่าอย่ามองด้านเดียวค่ะเรื่องกฎหมาย เรากำกับด้วยควบคุมพอประมาณนะคะแต่สำคัญที่สุดคือต้องส่งเสริมค่ะ โอเค ก็ใช้กฎหมายเพื่อสร้างโอกาสแล้วก็ ใช่ค่ะ ส่งเสริม ใช่ค่ะ ในอนาคตนะคะ ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวขอส่งไมค์ต่อไปนะคะ ประเด็นนี้ที่คุณธนาธรนะคะ เดี๋ยวจอยขอแอดประเด็นเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ นอกเหนือจากพรกสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วเนี่ยมองว่าตัวกฎหมายเนี่ยจะมา disrupt หรือสร้างโอกาสอย่างไรได้บ้างนะคะ ทั้งที่เทคโนโลยีเนี่ยออกห่างจากรัฐมากขึ้นนะคะเชิญคุณธนาธรได้เลยค่ะทุกคนมีปัญหากับไมค์นะคะ ขออภัยนะคะทุกท่าน มันจะงงตรงนี้เหมือนกัน มันจะอยู่ข้างล่างนะคะ เสียงเข้าอยู่ค่ะ เสียงเข้าอยู่ นะครับบทบาทของภาครัฐนะครับจริงๆผมเห็นด้วยกับทางวิทยากรทั้งสองท่านผมเห็นด้วยกับทางคุณสุดารัตน์และทางคุณปรินนะครับว่าในช่วงต้นของการพัฒนาเทคโนโลยีเนี่ยนะครับภาครัฐไม่ควรจะเลกูเลตหรือตั้งกฎในการควบคุมอย่างเข้มงวดมากนักนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเราไปตั้งกฎควบคุมอย่างเข้มงวดในตอนนี้นะครับรวมถึงตั้งใจจะรีดภาษีจากธุรกิจนี้ตั้งแต่วันนี้นะครับธุรกิจมันจะไม่เกิดแล้วถ้าธุรกิจไม่เกิดเราจะตามหลังในการพัฒนาเทคโนโลยีกับโลกกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับดังนั้นผมเห็นด้วยว่าในช่วงนี้มันไม่ควรจะเลกูเลตเยอะอะมันควรจะปล่อยให้ลองผิดลองถูกอย่างเช่นผมยกตัวอย่างผมเข้าใจไปดีคือพอมันมีเทคโนโลยีใหม่เนี่ยคุณต้องเลือกว่าคุณจะ glorify มันหรือคุณจะ crucify มันคือคุณจะสนับสนุนให้มันเติบโตอย่างเกรียงไกรหรือคุณจะแขวนคอมันหรือคุณจะแขวนคอมันถูกไหมถ้าคุณจะแขวนคอมันคุณก็ต้องคือถ้าคุณจะแขวนคอมันอย่างที่รัฐคิดอยู่แบบนี้คือมันหมายความว่าไอ้ financial innovation หรือนวัตกรรมอย่างนี้มันเป็นภัยคุกคามต่อระบบดั้งเดิมต่อระบบการเงินดั้งเดิมดังนั้นคุณต้องหยุดมันคุณต้องอย่าให้มันเติบโตเกินไปเดี๋ยวประชาชนจะสูญเสียประโยชน์เดี๋ยวจะมีคนโกงเดี๋ยวจะมีพวกมิจฉาชีพมาใช้ไอ้พวกดิจิทัลแอสเซทเป็นช่องว่างในการฟอกเงินในการหลอกลวงประชาชนใช่ไหมครับคุณก็จะคิดแบบนี้ถ้าคุณคิดแบบนี้ปุ๊บคุณจะเลกูเลตมันคุณจะตั้งกฎอย่างเข้มงวดกับอีกแบบหนึ่งวิธีคิดอีกแบบหนึ่งคือคุณ glorify มันคือพยายามสนับสนุนให้มันเติบโตและแข่งขันกับโลกได้เป็นโอกาสที่เราจะสามารถ leap forward ไม่ต้องเดินตามแต่เดินไปอย่างเท่าเทียมหรือเดินแซงหน้าประเทศเพื่อนบ้านด้วยการอาศัยจังหวะของการ disruption ทางเทคโนโลยีนะครับดังนั้นผมคิดว่ามันต้องมี balance มันต้องมีสมดุลผมเข้าใจภาครัฐในแง่หนึ่งว่าคุณต้องการปกป้องนักลงทุนตัวเล็กตัวน้อยที่ไม่ให้ที่จะโดนโกงจากมิจฉาชีพใช่ไหม ความ ครับ ปลอดภัยของพวก นะ เขา ความปลอดภัยของนักลงทุนรายเล็กรายน้อยโอเคตรงนี้ผมเข้าใจแต่วิธีก็คือคุณต้องไปจับโจรไม่ใช่มาปิดตลาด นะครับ จับโจรนะคะ คุณต้องไปจับโจรคุณต้องไปปิดมิจฉาชีพไปจับมิจฉาชีพพวกนั้นนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองมันมีวิธีอื่นอีกเยอะผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณกลัวมันมี default ในระบบหรือว่าการผิดชำระเงินกันในระบบ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะครับคุณสนับสนุนให้เอกชนออกคริปโตอินชัวแรนซ์สิ การเบี้ยวการจ่ายเงินของซัพพลายเชนตรงนี้คุณไปออกคริปโตอินชัวแรนซ์สิมาประกันไม่ให้ไอ้สัญญาแต่ละทอดมันเบี้ยวกันได้ ยกตัวอย่างแทนที่จะไปปิดตลาดมันใช่ไหมครับซึ่งจริงๆหลายประเทศก็ออกแล้วมันมีอินชัวแรนซ์ที่ออกมาสำหรับไอ้คริปโตเทรดดิ้งเนี่ยเยอะแยะไปหมดถูกไหมฮะคุณก็ไปสนับสนุนตลาดอินชัวแรนซ์สำหรับคริปโตเทรดดิ้งได้นะครับประเด็นต่อไปก็คือนอกจากคุณต้องปล่อยมันแล้วอย่าไปเลกูเลตมากเกินไปแล้วเนี่ยบทบาทที่ควรจะเป็นคือการสนับสนุนมันนะครับผมเห็นด้วยว่าการสนับสนุนเนี่ยมันจำเป็นต่ออุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมทารกที่กำลังตั้งไข่แบบ อุตสาห นี้ กรรมทารก นะ นะ ครั คะ บกำลังตั้งไข่อยู่มันจะไปรอดไม่รอดบทบาทรัฐมีอิทธิพลมากว่าอุตสาหกรรมนี้จะไปรอดไม่รอดนะครับทีนี้พอพูดถึงอุตสาหกรรมแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่จะทำให้มันเกิดได้จริงๆคือการทำให้ทรัพย์สินที่อยู่ในโลกเสมือนเนี่ยมัน penetrate หรือเข้ามาใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงได้เมื่อ2 โลกเข้าด้วยกัน เอา2 โลกเนี่ยคือทรัพย์สินที่คุณถืออยู่ในโลกดิจิทัลที่มันมีมูลค่าเฉพาะในโลกของมันเองทำให้มันมาใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงได้อันนี้จะทำให้มันเติบโตได้อย่างรวดเร็วและมั่นคงมากขึ้นทำได้อย่างไรบ้างผมยกตัวอย่างไอ้ภาษีประเภทตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ
จ่ายด้วยคริปโตเคอเรนซีได้ปะ จ่ายภาษีด้วยคริปโตไปเล ใช่ ย จ่ายภาษีด้วยคริปโตไปเลยสิคุณจะโปรโมทการใช้แล้วใครจ่ายภาษีด้วยคริปโตเนี่ยคุณลดภาษีให้ 3% 5%นึกออกไหมคุณสามารถลดภาษีจูงใจให้คนมาจ่ายภาษีด้วยคริปโตได้ไม่ต้องเอาตัวใหญ่ เริ่มจากตัวเล็กตัวน้อย เริ่มจากภาษีที่มันอาจจะไม่ใช่ภาษีตัวใหญ่ก่อนที่ไม่กระทบก่อนยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับค่าใช้จ่ายธรรมเนียมภาครัฐต่างๆ จ่ายเป็นคริปโตสิจ่ายเป็นคริปโต ค่าเอ ที่ ก มัน สารภาครัฐ ใช่ เป็นคริปโต ใช่ เป็นคริปโตที่เป็นคริปโตระดับโลก และเป็นคริปโตที่ออริจินเนตโดยคนไทยด้วย เพื่อให้มันมีความหลากหลาย ผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยนี่เป็นสิ่งที่ภาครัฐสามารถทำได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าต้องเร่งทำนะครับผมคิดว่าไอ้ตัวCentral Bank ไอ้ตัว Central Bank Digital Currency เนี่ยนะครับ Central Bank Digital Currency เนี่ยควรต้องรีบทำตัวอย่างออกมา คือทำโปรโตไทป์แล้วก็ launch pilot project ออกมา หลายประเทศเขา launch pilot project ไปแล้วตัวนี้มันทำงานยังไง basically คือโดยพื้นฐานก็คือ Central Bank เนี่ยออกe-bart ออกมาเป็นไทยบาทเป็น currency ใหม่ซึ่งอ้างอิงกับไทยบาทใช่ไหมครับออกมาเสร็จเนี่ยขาย wholesale คือขายยกหลอดไปให้ธนาคารพาณิชย์แล้วให้ธนาคารพาณิชย์ขายรีเทลไปกับผู้บริโภค ลูกค้าของเขาแล้วก็สร้างระบบตัวนี้ขึ้นมาว่ามันใช้จ่ายอะไรได้บ้างแล้วหลังจากนั้นศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคศึกษาผลกระทบทางการเงินและทางสังคมทางเศรษฐกิจดูว่ามันเป็นยังไงบ้างเอาครั้งแรกไม่ต้องเยอะอาจจะเรากำลังพูดถึงอาจจะยกตัวอย่างออกมาสัก100 ล้าน200 ล้านบาทอะไรแบบนี้นะครับแล้วศึกษาไอ้อีโคซิสเต็มของมันยิ่งศึกษาเร็วเท่าไหร่เราจะยิ่งออกกฎได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเท่านั้นนี่คือแซนด์บ็อกซ์คุณไม่ใช่ออกกฎก่อนแล้วทำไพลอตที่หลังคุณต้องทำไพลอตก่อนแล้วค่อยไปออกกฎซึ่งไพลอตอย่างเนี้ยไอ้ Central Bank Digital Currency เนี่ยควรจะออกมาตั้งนานแล้วผมยกตัวอย่างประเทศที่ กำลังทำค่ะกำลังทำ ใช่กำลังทำแต่มันช้าไปคุณออกกฎมาก่อนใช่ไหม ใช่ แล้วคุณ ค่ะ ค่อยมาศึกษาสำหรับผมเนี่ย process มันกลับกัน สิ่งที่คุณจะทำก่อนก็คือคุณต้องออกไอ้ digital currency ในจำนวนเล็กในวงจำกัดออกมาก่อน ในกิจกรรมที่มันใช้ได้ในวงจำกัดออกมาก่อน แล้วคุณค่อยเอาไว้ paper ตัวเนี้ยการศึกษาตัวเนี้ยไปต่อเป็นกฎใช่คุณควร process มันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วผมคิดว่าตัวอย่างต่างประเทศมันมีเยอะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นสวีเดนที่เป็นประเทศแรกๆที่ทำหรือว่าแม้แต่จีนใช่ไหมครับECNY นะครับ E Krona นะครับหรือแม้แต่ในอุรุกวัยเนี่ยก็มี E Peso ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยประเทศเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวอย่างให้เราได้ว่าเขาออก Pilot Digital Currency ยังไงนะครับสุดท้ายเมื่อกี้ผมอยากจะเพิ่มเติมนิดเดียวเมื่อกี้คุณปรินพูดถึงไอ้ Financial Literacy หรือความรู้ด้านการเงินนะครับพอผมรู้ว่าผมจะต้องมาสัมมนานี้สิ่งหนึ่งที่ผมเอกใจมากๆคือความรู้เราสอนเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเราเรื่องความรู้ด้านการเงินยังไงนะครับผมให้ทีมของผมไปศึกษาพันธ์เลยครับ เจออะไร ไป บ้าง ซื้อห คะ นังสือเรียนมาหนังสือเรียนชั้นมปลาย ใช่ค่ะ เพื่อไปดูว่า financial literacy ในประเทศไทยสอนอะไรกันบ้าง เปิดมานะครับไม่มีสอนเรื่องการลงทุนการออมจะเกษียณอย่างไร ให้มีเงินเพียงพอใช้ จากลงทุนอย่างไรการออมมีกี่รูปแบบตลาดหุ้นคืออะไรทรัพย์สินที่ลงทุนได้มีอะไรลงทุนในที่ดินผลตอบแทนเป็นยังไงบอนเป็นยังไงสต็อกเป็นยังไงดิจิทัลแอสเซทเป็นยังไงไม่มีอยู่ในหนังสือเรียนไม่มีนะครับ ไม่มี นี่ ค่ะ ผมเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานนี้เองไปดูหนังสือเรียนชั้นมปลายเนี่ยไม่มี มปลาย สอนแต่นี่ครับสหกรณ์สอนแต่เศรษฐกิจพอเพียงอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันไม่ตอบโจทย์กับดิจิทัลแอสเซทอ่ะมันไม่ตอบโจทย์กับโลกใบใหม่อ่ะนะครับดังนั้นถ้าพูดถึง financial literacy เนี่ยผมเปรียบเทียบกับ A level คุณปรินน่าจะพอรู้ A level ถ้าเป็นเรื่องนี้เนี่ยคุณต้องเรียน saving คุณต้องคำนวณดอกเบี้ยนะครับปีหนึ่งนะครับฝากเงินธนาคารได้ดอกเบี้ยคงที่ปีละ 5% ฝากไป 3 ปีเงินจะกลายเป็นเท่าไหร่อย่างเงี้ยเด็กๆมันต้องคิดเป็นว่า return คืออะไรใช่ไหมฮะซึ่งใน A level ในต่างประเทศเนี่ยคุณต้องคิดเรื่องพวกนี้เป็นอ่ะซึ่งต่างกับสิ่งที่อยู่ในแบบเรียนของเมืองไทยโดยสิ้นเชิงผมใช้คำว่าโดยสิ้นเชิงนะครับลองไปดูดีๆคุณจะเห็นความแตกต่างกันมากดังนั้นคุณจะพูดได้ยังไงว่าคุณอยากจะสนับสนุนให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ของเราตามโลกตามโลกาภิวัตน์ได้ทันตราบใดที่การเรียนการสอนคุณเนี่ยยังผมใช้คำว่าล้าหลังแบบเนี้ยนะ เรื่องการเรียนการสอน ใช่ แม่ ใช่ แม่ยกไม้แล้ว กระเสริมนิดนึงค่ะ เห็นด้วยอย่างยิ่งเลย ขณะที่สิงคโปร์เองใกล้ๆบ้านเรานะคะหรือว่าไปที่อเมริกาเขาสอนวิชาเหล่านี้หมดแล้วเอาแค่ว่าอ่านโคดดิ้งยังไม่ต้องเขียนเป็นนะอ่านโคดดิ้งเป็นเราก็ สอ ยั น ง ทั้งโคด เรา ดิ้ง ก็ ส ยั อนทั้งไฟแนนซ์ด้วย ใช่แล้วก็เรื่องของการลงทุนเนี่ยอย่างเขามีวิชาคริปโตกันหมดแล้วนะคะให้เด็กเรียนแล้วก็รู้วิธีการที่จะลงทุน เพราะว่ายังไงเด็กก็เข้าไปเรียนเองลงทุนเอง
ตอนนี้ในโลกเสมือนจริงใน Metaverse หรือว่าในบล็อกเชนเองเนี่ยก็คนรุ่นใหม่เท่านั้นนะคะแล้วเขาก็ต้องไปศึกษาเองนั้นเห็นด้วยเลยค่ะว่าการจะสอนบล็อกเชนการจะสอนคริปโตนะแม้แต่ว่าเราเมืองไทยยังพูดแค่เรื่องโคดดิ้งมาประมาณ5 ปีแล้วก็ยังไม่ไปถึงไหนเอาแค่ว่าให้ยังไม่ต้องเขียนเป็นแต่ว่าถ้าจะอยู่ในตรงนี้อ่านให้เป็นนะคะ รู้บ้าง และ รู้ รู้ บ้าง อ่านให้เป็นนะคะแล้วก็วิชาที่สำคัญเนี่ยในการลงทุนในโลกยุคใหม่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นบล็อกเชนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคริปโตเนี่ยก็ต้องสอนแต่วันนี้ตัวอย่างที่เราได้รับร้องเรียนมาเนี่ยที่ทางพรรคได้รับร้องเรียนมาเนี่ยมีน้องนักเรียนม.ปลายทำการขายของออนไลน์แล้วก็ครูจับได้ถูกลงโทษคือมัน เป็นงั้นไปอีก มันกลายเป็นการศึกษาไทยมันล้าหลังไปเยอะก็ขอเสริมเรื่องการศึกษาพอดีมันตรงใจ การศึกษาเหมือนทุกท่านจะมีประเด็นนะคะเชิญคุณปรินเลยค่ะ จริงๆ ดีใจครับปีนี้เป็นปีแรกที่ผมไม่ต้องพูดติชม regulator มากนะ มีคนช่วยพูดเต็มที่นะครับก็จริงๆ อาจจะขอพูดในอีกมุมหนึ่งเผอิญทุกปีก็จะติชม regulator อย่าง friendly ฉันมิตรกันแต่ว่า รักกัน ในปีนี้ ค่ะ อาจจะพูดอัปเดตให้ฟังนิดนึงว่าสิ่งดีๆที่บางอย่างที่ผมคิดว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยแบงก์ชาติทำหลังบ้านเนี่ยนะครับอันนี้อาจจะเป็นเรื่องการสื่อสารด้วยซึ่งเขาเองก็อาจจะไม่ได้สื่อสารมาให้คนภายนอกรับทราบมากพอนะครับเพราะจริงๆแล้วการทำกระบะทรายที่เกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับหรือว่าเงินสกุลบาทดิจิทัลบาทอย่างที่คุณเอกพูดแล้วเราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ Central Bank Digital Currency CBDC ที่เป็นเงินบาทที่เป็นตัวดิจิทัลเนี่ยได้มีการทำหลังบ้านมาค่อนข้างจะปี2 ปีแต่ว่าการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยผมว่าอันนี้สำคัญว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นปีแรกที่ธนาคารแห่งประเทศไทยพร้อมที่จะเปิดเผยรายละเอียดข้อมูล เขา ของ จะมาเล่าให้เราฟังใช่ไหม ของ คะ กระบะทรายจริงๆเขาเริ่มเล่ามาเรื่อยๆนะครับถ้าลองไปดู Facebook Page ของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาเริ่มเปิดเผยมาเรื่อยๆบ้างใน1 ปีที่ผ่านมาแต่รายละเอียดของผลสำเร็จในการทดลองเพราะเขาทำกับธนาคารกลางของฮ่องกงและของจีนนะครับอย่างที่เราทราบนะครับที่ความท้าทายที่น่าสนใจก็คือว่าจีนเนี่ยทำ Central Bank Digital Currency ที่เขาเรียกดิจิทัลหยวนเพราะว่าบริษัทอย่างอาลีบาบามี Alipay นะครับ Tencent ก็มี WeChat Pay จีนถึงรู้ว่าเฮ้ยเขาจะสูญเสียอำนาจทางการคุมสภาพคล่องการเงิน M2 Money Supply เขาเลยทำแล้วเขาก็มาจับคู่กับประเทศที่เฟรนลี่กับเขาที่ทำการทดสอบสิ่งต่างๆเหล่านี้ประเทศไทยหน้าที่ของ regulator ที่เป็นธนาคารแห่งประเทศไทยกลต.แบงก์ชาติออกมาหึ่มว่าไม่อยากเห็นคนที่ไปทำเหมือนไทยบาท stable coin ซึ่งมีหลายเจ้าพยายามทำนะครับ แอบทำไม่ให้รู้ แอบทำอยู่ เพราะฉะนั้นที่น่าสนใจ ทั้งที่เป็นคน ครับ ทำ อันนี้ครับที่เป็นประเด็นน่าสนใจว่า regulator จะวางบทบาทยังไงว่า คุณจะเป็นคนที่ควบคุมกำกับดูแล หรือคุณจะลงมาเล่นเป็น operator แล้วออกเหรียญดิจิตอล จะมา บาท เล่น แล้วคุณจะห้ามนวัตกรรมใหม่ๆ ของคนไทยที่ทำอยู่แล้วมี stable coin บาทอยู่แล้วเนี่ยนะที่ใช้แล้วคุณจะบอกผิด เล่น กฎ เอง ห เล มาย ไหมเอาเลยไหม อันนี้จะเป็นเรื่องที่ผมว่าจะ ใช่ เป็นประเด็น เห็นด้วยเลยตรงนี้ มีคนยกมือเยอะมากเลยนะคะป ผ ระ ม เด็น ถาม นี้ นิดเดียว นะคะ ผมอยากถามคุณปินฮะคุณปินอาจจะใกล้ชิดมากกว่าผมกับการทำงานของแบงก์ชาตินะครับ ผมถามนิดเดียวไอ้ที่ทำกับจีนนี่มันคือโฮเซลถูกไหมฮะใช่ไหมครับ ตอนอย่างนี้ครับ แต่ว่า ตอนนี้ ผมอยากรู้ว่าไอ้รีเทลอ่ะ ครับ คือรีเทลดิจิทัลเคอเรนซีเนี่ยมันมีไพลอตโปรเจกต์ออกมาหรือยัง แล้วมูลค่าเท่าไหร่ ดิจิตอลหย แล้ว วน ไม่ดิจิทัลบาทนะครับ ดิจิตอลบาท นะครับ ะ คือ ของ ที่คุณ เมืง ปริน ไทย บอกว่าแบงก์ชาติทำไปแล้วเราบอกว่าเขาไปเชื่อมกับจีนเนี่ยดังนั้นถ้ามันไปเชื่อมแบบนี้ผมก็จะว่ามันน่าจะเป็นโฮเซลมากกว่านะครับแต่รีเทลเนี่ยรีเทลของดิจิทัลเคอเรนซีเนี่ยมีหรือยังขนาดเท่าไหร่ แล้วใช้ในธุรกรรมอะไรได้บ้าง อันนี้พอ upcoming project ค่ะ แต่เดี๋ยวคุณปรีจะอัปเดตให้ฟัง สั้นๆนิดเดียวครับคือโปรเจกต์ที่แบงก์ชาติทำที่เป็นโฮเซลเนี่ยนะครับโปรเจกต์ชื่ออินทนนท์เนี่ยทำโฮเซลกันเองภายในประเทศเป็น interbank settlement ระหว่างธนาคารกัน ระหว่าง ก็เฉพาะใน แบงก์พาณิชย์ ประเทศเราเอง ค่ะ ระหว่างแบงก์พาณิชย์แบงก์ชาติอันนั้นเป็นโฮเซลเป็นระบบ ในวงกว้างเป็นระบบในองค์กร แต่ระบบที่เป็นรีเทลหรือรายย่อยเนี่ยนะครับที่ทำร่วมกับทางจีนและธนาคารกลางของฮ่องกงเนี่ยอันนี้คือทำหลังบ้านมาได้ปีกว่าแต่เขายังไม่เปิดเผยชื่อโปรเจกต์ กำลังมา แล้วเขาทำกระ กำลั บะ ง ทราย มา หลังบ้านเขาเอง แต่เขายังไม่ได้ลองใช้กับประชาชนทั่วไปอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นมันอยู่ในกระบะทรายที่เขาจะต้องเปิดใช้กับประชาชนทั่วไปในอนาคต ซึ่งอันนี้จะไปเชื่อมกับโปรเจกต์ของดรคณิตแสงสุพรรณที่พูดถึงเรื่องกฎหมายที่เป็นแซนด์บ็อกซ์ที่คุณหญิงพูดว่าจะมีพื้นที่อย่างเขตพัฒนาพิเศษตะวันออก EEC ที่จะลองทำโปรเจกต์เหล่านี้ซึ่งแบงก์ชาติน่าจะมาไพลอตตรงนี้อาจจะใน EEC แต่เดี๋ยวรอให้แบงก์ชาติแถลงเรื่องนี้ดีกว่า เดี๋ยว จะไป พูดแทนเขาไม่ได้ เดี๋ยวพูดแทนเขา แทนเขาเยอะ เดี๋ยวมีแอบงอน โอเค ด้วยคิดว่าผู้ฟังทุกท่านเนี่ยอยากจะฟังทุกท่านเพิ่มเติมแล้วก็เยอะกว่านี้แน่นอนนะคะ แต่ด้วยเวลาที่จำกัดนะคะต้องขออภัยนะคะ ก็เดี๋ยวเซสชั่นรอบสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวขอเชิญคุณเอกคุณปรินแล้วก็คุณหญิงโทดารัตน์เนี่ย
ฝากนะคะว่ากลุ่มทางคณะก้าวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็พรรคไทยสร้างไทยเนี่ยมีนโยบายหรือว่ามีแนวทางในการสนับสนุนเมื่อกี้บอกว่าพูดถึงโอกาสนโยบายแอบแพรมๆออกมาแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะหรือว่ามีอะไรที่อยากจะทำเพิ่มเติมในวงการสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่าดิจิทัลแอสเซทอีกบ้างนะคะเดี๋ยวขอเริ่มที่คุณธนาธรได้เลยนะคะ คือในระดับนโยบายเนี่ยก็คงต้องฝากพรรคก้าวไกลนะครับแต่ผมว่าเอาระดับส่วนตัวก่อนนะครับก็ภายในอ อัน นา นี้ คต ขายของ ใกล้ ได้นะคะ รับ ขาย น่าจะ ของ ไตรมา ขาย ส ข ห อง นึ่ง ได้ ในปีหน้านะครับผมก็จะมี NFT นะครับหรือ Digital Art ของตัวเองออกมานะครับซึ่งก็รายได้ทั้งหมดที่ได้จาก Digital Art เนี่ยนะครับไอ้ NFT ตัวนี้นะครับก็จะเอาไปบริจาคให้กับมูลนิธิตั้งใจไว้ว่าคงเป็นมูลนิธิที่ทำงานเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย ในอนาคตระยะกลางระยะยาวเนี่ยอยากจะซื้อที่ดินในโลกเสมือนไว้สักผืนหนึ่งแล้วผมอยากจะทำแกลเลอรี่ซึ่งเป็นผลงานดิจิทัลอาร์ต NFT ของตัวเอง มีแกลเลอรี่ด้วย แกลเลอรี่โลกเสมือนของตัวเองนะครับก็คิดไว้อยู่นะฮะแต่เดี๋ยวต้องซื้อที่ดินก่อน จะซื้อต่อก็ได้นะคะ ซื้อที่ดินเดี๋ยวซื้อที่ รอ ดินต่อ ซื้อ จาก รอ คุณหญิง ซื้อ นะ เดี๋ยวพี่หน่อยรอซื้อแล้วค่ะ นะครับก็เดี๋ยว ว่า ตั้งใจว่าจะซื้อที่ดินแล้วก็จะทำไอ้ virtual gallery แล้วก็นำเสนอดิจิทัลอาร์ตของตัวเองนะครับ อ่า เล็กๆไว้ในอนาคต ได้ค่ะ แต่โลกไหนเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ได้ นะครับ ค่ะ นั่นก็เป็นโปรเจกต์ที่ริเริ่มขึ้นมาเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วนะครับแล้วก็หวังว่าถ้าเกิดว่าตัว NFT ของผมออกมาก็ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจไปประมูลก็ช่วยด้วยนะครับขอบคุณครับ ช่วยด้วยนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะเชิญคุณปรินเลยค่ะ เสริมอะไรก่อนไหมคะ คุณปินเลยค่ะคุณปินเลยค่ะ แม่หน่อยบอกว่ารอซื้อค่ะ รอซื้อ คุณปรินเลยค่ะขายที่ จริงๆ ทางพรรคประชาธิปัตย์เองนะครับได้ลงมือทำในเรื่องนี้จากการที่เราใช้ระบบบล็อกเชนมาในการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับแต่ท่านจำได้ตอนเราใช้ระบบบล็อกเชนมาเป็น e-voting ภายในพรรคนะครับเลือกตั้งในพรรคประชาธิปัตย์คือทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ลงสมัคร ทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงที่เป็นสมาชิกพรรคนะครับเราก็ได้ใช้ระบบบล็อกเชนเนี่ยมาใช้เรียบร้อยแล้วในการเลือกตั้งตอนนั้นสตางค์โปรคุณหนึ่งปรมินทร์อินโสเป็นคนมาเซตระบบให้แล้วก็ได้ใช้ไปแล้วนะครับได้ลงมือทำไปแล้ว ในระดับกระทรวงพาณิชย์ได้ใช้ระบบบล็อกเชนมาขับเคลื่อนในการทำ traceability คือการตรวจสอบคุณภาพสินค้าเกษตรอินทรีย์ ย้อนหลังที่แปลงที่นครปฐมที่สุรินทร์นะครับดูว่าคุณภาพข้าวเริ่มจากสินค้าข้าวก่อนว่าข้าวนี้ trace กลับไปได้ที่ไหนอย่างไรมาจากชาวนากลุ่มไหนพื้นที่ตรงไหนนี่ท่านรองนายกจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ท่านก็ค่อนข้างโปรเรื่องนี้และกำลังศึกษาต่อว่าจากการศึกษาเรื่องการตรวจสอบย้อนหลังเนี่ยจะเอาไปทำเรื่องการค้าระหว่างประเทศยังไงได้บ้างเรื่อง international trade finance นะครับเรื่องการค้ายุคใหม่ผมคิดว่าเราชัดเจนเรื่องนโยบายการคลังเรื่องนี้นะครับผมได้พูดออกสื่อไปหลายครั้งและพูดที่งานนี้หลายรอบว่าถ้าเราเป็นเรียกว่าคุมกระทรวงคลังได้เนี่ยผมเชื่อว่าการยกเว้นภาษีรายได้ส่วนบุคคลภาษีนิติบุคคลต้องเกิดขึ้นไม่ใช่เพราะเราไม่อยากจะจัดเก็บภาษีนะครับจริงๆการจัดเก็บภาษีสำคัญในระดับหนึ่งแต่ว่ารายได้ที่สูญเสียมันไม่คุ้มหรอกครับกับการที่เราจะต้องมาเสียโอกาสกับการสร้างวัฏจักรของระบบนิเวศที่ผมเชื่ออุตสาหกรรมยุคใหม่ในการเงินเนี่ยจะเปิดพื้นที่ให้คนตัวเล็กให้สตาร์ทอัพได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ถูกและเป็นธรรมและไม่ต้องเสียสมองไหลไปต่างประเทศอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าภาษีกับแค่ว่าจะ 27% ซึ่งมันยอดคนก็มีทางออกมีแอบไปออกเหรียญต่างประเทศเราก็พูดกันหลายครั้งแล้วนะครับมีคนไประดมทุนผู้ประกอบการดีๆต้องออกไปต่างประเทศนักลงทุนก็เทรดผ่านแพลตฟอร์มต่างประเทศ ต่างประเทศเหมือนกัน เยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นถึงแม้เราอยากสนับสนุนยูนิคอร์นในบ้านเราแต่เราก็ต้องเปิดโอกาสนะครับให้เกิดการแข่งขันให้เป็นธรรมให้คนตัวเล็กๆได้มีโอกาสที่แข่งขันด้วยได้การสร้างองค์ความรู้นะครับผมคิดว่านักยุทธศาสตร์ตรงนี้ต้องทำหลายกระทรวงรวมกันเพราะว่ากระทรวงศึกษานะครับจะบอกว่าต้องเรียกว่าสร้างองค์ความรู้แล้วสร้างเครือข่ายที่ให้คนพอรู้แล้วเนี่ยนะครับการออมการลงทุนภาครัฐเองครับเรามีเงินสำรองเยอะนะครับอนาคตเงินทุนสำรองจะมาลงทุนไม่ใช่แค่ในทองคำหรือว่าเงินสกุลดอลลาร์ทำไมเงินทุนสำรองจะไม่ลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลบ้างอันนี้เป็นนโยบายใหญ่ที่ผมคิดว่าทำได้นะครับแล้วก็ทำให้เพิ่มโอกาสที่จะไปดูแลสนับสนุนสังคมสูงวัยในอนาคตที่เราต้องหารายได้มาด้วยนะครับนโยบายสุดท้ายที่ผมฝากไว้เป็นเรื่องความปลอดภัยในยุคไซเบอร์เพราะว่าทุกท่านหลายคนทราบครับถูกแฮ็กถูกขโมยถูกหลอกถูกปลอมถูกโกงไซเบอร์ซิเคียวริตี้หรือความปลอดภัยในยุคไซเบอร์สำคัญนะครับแล้วมันลิงก์กับเรื่องความเหลื่อมล้ำความเสมอภาคในเชิงเพศนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเพราะเป็นใกล้ๆกับวันที่เรารณรงค์เรื่องการต่อต้านความรุนแรงต่อสตรีนะครับแต่ว่าทุกท่านทราบดีว่าความคิดสร้างสรรค์โลดแล่นได้ในยุคดิจิทัลถ้าเรามีความหลากหลายในเชิงเพศนะครับจะเป็นเลสเบี้ยนเกย์ทรานส์ควียร์นโยบายที่เราจะสนับสนุนให้มีทรัพยากรมนุษย์เข้ามาในประเทศเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้มากขึ้น
ทำยังไงที่โคดดิ้งไม่ใช่งานของผู้ชายอย่างเดียว ตอนนี้ผู้ชายอย่างเดียว จริงๆ เราขาดคนด้วยครับ มีผู้หญิงอยู่บ้างค่ะมีผู้หญิง ยังมีอยู่บ้างแต่น้อยมากครับที่เป็นโคเดอร์ น้อยค่ะ แล้ว Cyber Security ความปลอดภัยไซเบอร์เราขาดคนมาก ๆ ทำไงที่เราจะเปิดกว้างนะครับ e-visa เราบอก work from anywhere in the world คนเก่ง ๆ ที่เป็นโคเดอร์ คนที่สร้างความมั่นคงในยุคไซเบอร์ ดึงเข้ามาอยู่ประเทศไทยมาทำงานกับประเทศไทยครับ หรือมาเชื่อมโยงกับประเทศไทย เพราะฉะนั้นพาสปอร์ตหรือวีซ่าที่เราต้องเปิดให้คนเก่ง ๆ ดึงดูดให้นักลงทุนทรัพยากรคนโคเดอร์หรือคนที่ทำพวก Cyber Security เก่งๆมาเมืองไทยนะครับจริง ๆ มีนะครับ Nomads ที่ภูเก็ตที่เชียงใหม่เยอะมาก แต่เข้ามาผิดกฎหมายก็เยอะเขาเข้าออกเพราะกลัวเรื่อง3 เดือนต้องออกไปปั๊มทีอันนี้ครับอุปสรรคของกฎหมายนะครับเหรียญมี2 ด้านเสมอนะครับโอกาสมหาศาลก็มีอุปสรรคก็มีผมก็หวังว่าทางภาครัฐจะใช้กฎหมายให้เป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งอนาคตมากกว่าใช้กฎหมายมาเคี่ยนมาตี เป็นคุณพ่อรู้ดีนะคะเหมือนที่คุณปรินบอกนะคะขอบคุณคุณปรินมากนะคะก็ท่านสุดท้ายนะคะ คุณหญิงสุดารัตน์เลยค่ะ ค่ะก็ก่อนขายของพักนะคะ ขออนุญาตขายของคุณธนาธรก่อนแล้วกันนะคะ ว่าถ้าสนใจที่ดินใน Metaverse นะคะตอนนี้เปิดขาย ซื้อต่อ แล้ว ได้แล้วนะคะไม่ ไปซื้อไว้แล้วนะคะ ซื้อต่อแล้ว เผื่ออาจจะมาเปิดร้านด้วยกันได้นะคะ เปิดร้าน เอา ค่ะ NFT ผมไปแล้วกัน ได้เดี๋ยวที่ดินแรกกับ NFT เลย ได้เลยก็เรามีที่ดินนะเราเปิดร้านได้เลยนะคะค่ะก็สำหรับนโยบายของพรรคเนี่ยเรามองอย่างนี้ค่ะว่าในคือจริง ๆ แล้วสนใจนะคะในเรื่องของการที่จะบริหารจัดการรัฐให้มันโปร่งใสเนี่ยด้วยระบบบล็อกเชนนะคะตอนนี้เนี่ยพรรคไทยสร้างไทยเนี่ยค่ะเรามีโครงการหนึ่งที่เราทำมาประมาณสักตั้งแต่เปิดพรรควันที่ 4 กรกฎาคมก็คือโครงการฟังเสียงสร้างไทยนะคะโครงการฟังเสียงสร้างไทยเนี่ยเราก็มีวัตถุประสงค์ในการที่จะทำให้เสียงของประชาชนหรือว่าเพนพอยต์ของประชาชนเนี่ยได้ยินไปถึงผู้มีอำนาจแล้วก็ได้รับการแก้ไขตอนนี้เรากำลังทำโครงการฟังเสียงสร้างไทยเนี่ยค่ะเข้าระบบบล็อกเชนซึ่งกำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้ดร.เรบินเป็นผู้รับผิดชอบนะคะก็วัตถุประสงค์จะมี3 ด้าน3 อย่างก็คือในระหว่างที่เรายังไม่ได้เป็นสสยังเข้าสภาไม่ได้หรือไม่ได้เป็นรัฐบาลเนี่ยเราก็จะใช้บล็อกเชนในการฟังเสียงสร้างไทยเนี่ยนะคะในการที่จะฟังเพนพอยต์ว่าประชาชนมีปัญหาตรงไหนที่จะต้องไปแก้อย่างที่ลงไปทำที่ในเรื่องข้าวนะคะก็คงจะคล้ายๆกับที่คุณปิ่นพูดไปแล้วก็คงไม่ต้องพูดซ้ำนะคะก็จะทำคล้ายกันได้ทำคล้ายกันอันที่2ก็คือเป็นเรื่องที่ให้ประชาชนเนี่ยก่อนการเลือกตั้งเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมคิดนโยบายเป็นนโยบายที่เป็นของประชาชนที่จะร่วมคิดนะคะเพราะมันเป็นระบบของการกระจายอำนาจประชาชนมาร่วมคิดมาร่วมสร้างนโยบายด้วยกันแต่ถ้าหลังเลือกตั้งได้เข้าสภาหรือว่าได้ไปเป็นรัฐบาลเนี่ยนะคะเราจะใช้ระบบนี้เนี่ยนะคะฟังเสียงสร้างไทยในระบบบล็อกเชนเนี่ยในการโหวตต่างๆเนี่ยเราจะฟังเสียงประชาชนว่าประชาชนเห็นในประเด็นนี้อย่างไรบอกข้อดีข้อเสียทั้งหมดแล้วเราก็จะโหวตตามสิ่งที่ประชาชนต้องการเพราะว่าบล็อกเชนเนี่ยมันคือเทคโนโลยีที่คนเป็นล้านๆคนจะสามารถโหวตได้ในเวลาแป๊บเดียวเลยถูกไหมคะเราไม่ต้องไปเสียค่าอะไรนะประชามติเป็น 2-3 พันล้านนะคะแล้วหน้าที่ที่3ก็คือว่าต่อนโยบายนะคะนอกจากให้ประชาชนร่วมคิดนโยบายร่วมโหวตนโยบายร่วมโหวตในสภาด้วยกันนะคะนโยบายที่มันเป็นนโยบายที่อาจจะกระทบอย่างเช่นขณะนี้ที่สภากำลังพิจารณาเรื่องของคาสิโนนะคะอาจจะมีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเราก็จะใช้ระบบบล็อกเชนเนี่ยที่พรรคไทยสร้างไทยสร้างขึ้นเนี่ยนะคะเป็น political tech เนี่ยในการที่จะฟังเสียงว่าประชาชนเห็นด้วยไหมกับนโยบายนี้หรือนโยบายนั้นนะคะก็นี่เป็นเรื่องแรกที่เราทำแล้วกำลังทำอยู่นะคะส่วนต่อไปเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าเราสนใจในเรื่องของก็เราเข้าใจว่า regulator ก็คงจะมีความเข้าใจมากขึ้นในหลายๆปีนะคะดังนั้นเนี่ยการที่จะออกกฎหมายในการส่งเสริมนะคะให้มีการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนี้เพื่อโอกาสของประชาชนคนไทยหรือคนตัวเล็กๆเนี่ยไม่ใช่เซ็นเตอร์ไลท์ในดีเซ็นเตอร์ไลท์คือพวกปลาใหญ่กินหมด
มันต้องให้คนตัวเล็กๆได้ด้วยนะคะด้วยระบบของมันคือเอื้อคนตัวเล็กอยู่แล้ว เราก็จะมามองในเรื่องของกฎหมายนะคะซึ่งอย่างที่ทั้งเรื่องภาษีเราอาจจะลองทำได้ถ้าเราเป็นรัฐบาลก็ทำแซนด์บ็อกซ์ได้ว่าถ้าcapital gain 0หรือว่าจะให้ภาษีบุคคลนะคะลดหย่อนภาษีบุคคลเหมือนกับเราลงทุนในกองทุนอื่นๆในกองทุนของ Digital Asset เราก็สามารถที่จะได้ลดหย่อนภาษีด้วยนะคะมันก็จะสนับสนุนให้เกิดโอกาสการขยายตัวการลงทุนแล้วก็การสร้างเศรษฐกิจใหม่ในระบบโลกยุคใหม่นะคะแล้วก็สุดท้ายก็คงจะมามองดูเรื่องของการพัฒนาคนมันมีความสำคัญนะคะการพัฒนาคนที่จะทำให้แรงงานไทยเนี่ยเป็นต้องเรียกว่าเป็น global workforce นะคะได้นะคะเป็น global workforce ได้แล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องแก้กฎหมายซึ่งลงทุน0 บาทนะคะไม่ว่าจะประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์การแก้กฎหมายต่างๆเนี่ยลงทุน0 บาทเลยแต่จะทำยังไงให้เราเป็นสวรรค์ของนักลงทุนด้านเทคเหมือนกับสิงคโปร์ที่เขาทำแล้วก็ดึงพวกDigital Nomad เข้ามาทำงานมา Work from Thailand แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนนะคะองค์ความรู้ซึ่งจะทำให้คนไทยก็เก่งขึ้นด้วยก็อาจจะเป็นคร่าวๆประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะก็เซสชันนี้นะคะโอกาสของประเทศไทยนะคะในสังเวียน Digital Asset นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะสปิเกอร์ทั้ง3ท่านนะคะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะคุณปรินทร์ พนิชภักดิ์แล้วก็คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะวันนี้มอดเรเตอร์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็เมื่อกี้สปิเกอร์ทั้ง3ท่านเนี่ยทิ้งไว้แล้วนะคะว่าทักษะแล้วก็ความรู้ไม่ว่าจะเรื่อง financial literacy หรือว่าเรื่องเทคโนโลยีก็ตามเนี่ยสำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆนะคะยังไงก็ฝากให้ทุกท่านเนี่ยติดตามแล้วก็รับความรู้นะคะพัฒนาทักษะไปด้วยกันในงานอีเวนต์ Blockchain Thailand Genesis 2021ตลอดทั้งวันนี้จนถึงประมาณ1 ทุ่มครึ่งเลยนะคะ 19:30 นาทีนะคะก็ขอบคุณแล้วก็ขอส่งไมค์คืนให้กับทางพิธีกรของเราค่ะขอบคุณค่ะ เอาละค่ะจบลงไปแล้วค่ะกับเซสชั่นแรกของเรานะคะขอบคุณคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะคะคุณปรินทร์ พนิชภักดิ์คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและโมเดเรเตอร์ของเรานะคะคุณจิตเจริญอัศวศรีพงษ์ธรนะคะก่อนที่เราจะจบกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตทั้ง4ท่านนะคะอยู่บนเวทีก่อนนะคะถ่ายรูปนะคะเป็นที่ระลึกกันนิดนึงนะคะไม่ว่างานเราจะเป็นดิจิทัลจะเป็น Metaverse นะคะการถ่ายรูปเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ Digital Asset ค่ะไม่ใช่แค่เทรนด์ชั่วคราวของไทยนะคะแต่เป็นระดับโลกค่ะที่จะมาเปลี่ยนโครงสร้างการเงินในอนาคตนะคะไม่เพียงแค่การลงทุนเท่านั้นแต่จะสร้างงานสร้างเศรษฐกิจและสร้างให้เกิดความโปร่งใสด้วยนะคะภาครัฐในฐานะ regulator ก็มีส่วนสำคัญมากนะคะในการเพิ่มขีดความสามารถของเทคโนโลยีใหม่แบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการกำกับควบคุมส่งเสริมค่ะขอบคุณวันนี้ขอบคุณทั้ง4ท่านมากๆค่ะ เราพูดถึงเทรนด์ในส่วนของภาครัฐไปแล้วนะคะว่า regulator เองมีผลอย่างมากนะคะในการเติบโตของเทคโนโลยีและนวัตกรรมเราควบคุมเรากำกับแล้วเราต้องส่งเสริมในขณะเดียวกันต้องมาใน timing ที่ถูกต้องนะคะตอนนี้เราเห็นเทรนด์ของ Digital Asset แล้วอย่างที่คุณธนาธรกล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะว่ามีโอกาสมากที่จะมาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างการเงินไม่ใช่แค่ของไทยแต่ของ global หรือว่าของโลกเลยทีเดียวค่ะวันนี้ค่ะถ้าพูดถึงแอปพลิเคชันของ Blockchain พูดถึง Digital Asset ชื่อแรกที่เราคิดถึงคงไม่พ้นชื่อของ Bitcoin ใช่ไหมคะวันนี้ค่ะเราจะมาดูถึงโอกาสการพัฒนาของเหรียญตัวนี้ค่ะของ Bitcoin ว่ามีโอกาสในการพัฒนาไปแค่ไหนกับเซสชันต่อไปค่ะกับเซสชัน Bitcoin กับโอกาสที่เงินดิจิทัลจะกลายเป็นมาตรฐานการเงินของโลกค่ะโดยสปีกเกอร์ของเรานะคะทั้ง2ท่านค่ะจะโฟนอินเข้ามานะคะท่านแรกค่ะ Please welcome our speaker Mr. Safruddin Ahmad Assistant Professor of Economics at the Lebanese American University and another speaker of ours คุณพิริยะสัมพันธรักษ์กรรมการบริหารบริษัท Kloak.com จำกัดค่ะ Please welcome our speakers ขอเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เจอกันไม่ใช่รายการสดนะฮะ อันนี้ไม่ได้ไลฟ์แต่ว่าเป็นวิดีโอบันทึกพิเศษนะครับ ผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์นักเขียนนะฮะที่หลายๆ คนรู้จักกันเป็นนักเขียนที่ผมเคารพมากๆ ผู้เขียนหนังสือ The Bitcoin Standard นะครับซึ่งกำลังจะออกมาเป็นภาษาไทยเร็วๆนี้เข้าใจว่าในงานวันนี้เนี่ยก็จะมีเปิดให้พรีออเดอร์ได้ทางเว็บไซต์ด้วยเช่นกันนะครับดร. เซฟดีน อามูสไปฟังกันเลยครับ All right. Good morning. I think it's morning or is it in the afternoon? Good afternoon. Thank you for coming into this special, very special interview. This is my first time interviewing other people. Probably not the best choice to start with someone I admire so much, but I worked on your book. I translated your book into the Thai version, which is coming out very soon. So the topic today, we just want to talk about Bitcoin. We want to talk about your book, The Bitcoin Standard, and we want to talk a little bit about your second book, The Fiat Standard. So for the first question, and this is something that a lot of people has asked me, I don't know why they're asking me, but they were asking me to ask you, why and what made you decide to write The Bitcoin Standard in the first place? The short answer is a little bit funny. What inspired me to write it was I was one of the people who spends a lot of time arguing on the internet, and then I got married and my wife told me, you know, you spend way too much time arguing with people on the internet. You should stop spending all that time writing on the internet or on Facebook, arguing with people who people who just want to be right, and instead do something productive with that time. And I realized, yep, that's a great idea. And also I was extremely obsessed with Bitcoin at that time. And I had a daughter born, and I decided, you know, I need to write something for her in case something happens to me. She needs to understand what her daddy used to think. And all of these things led me to just focus and decide that I needed to spend a lot of time writing. I needed to write something on Bitcoin. And I sat down and I put my ideas down on a piece of paper. And it was astonishing how quickly I wrote the book, because once I decided that I needed to write this, I was doing about 1,000 words a day, and I did it for about 2 months and a half, and the bulk of the book was done. And then I took a few more months for editing and getting other people to read it and give me feedback and for me to go over it. But yeah, that was it. That's very interesting. It hits a little closer to home than I would imagine. That is kind of what happens to me when I start doing all these YouTube and stuff too. When I got your book the first time, I look in the back to see who wrote it. It says that Dr. Seferdin Ammous. You used to work as a professor, as a university professor. If I understand correctly, you have now resigned from that position and you have started your own academy. I'm really curious, what made you reach that decision to stop? Well, I mean, I already had a lot of problems with academia because I don't like the way that it is run. I think it's very inefficient, and it's part of the topic of my next book, The Fiat Standard, which was just published this week in English, is the influence of fiat money. And I think academia is a great place to see that influence, where because it's not the consumer who pays, it's the government that pays. That means that the producer, the university, is not interested in the well-being of the student. It's not optimized for the well-being of the student. It's optimized rather for the well-being of it's optimized rather for meeting the demands of the finance that comes from above, so from the government. And so that results in the business of education being removed from market discipline. You're not spending your time teaching kids what is useful for them. You're instead spending your time teaching people how to, you're spending your time basically meeting the demands of Exactly. Funders and university, and so it becomes very political, and it becomes very bureaucratic, and it's all about jumping through hoops. So academic publication is the best example of this. You know, people spend endless hours trying to get publications into academic journals that nobody reads, nobody cares about. It's the academics themselves who are just using them as a measuring stick against each other,
where you need to spend 18 months basically going through a process of applying for a journal, one journal after another, one journal after another, and at the end of the day, you have a lot of reviewers and a lot of details and a lot of nitpicking, but the end result is that you produce something that nobody really cares about. During that time, these are very smart people usually, and they're very conscientious people. They work hard, they work, and they spend a lot of time. These people, if they dedicate that energy and time toward doing something productive for society, something that the rest of society values, I think they would be able to produce a lot more value. And I'd always had these ideas, but I never had the courage to act on them until I published a book and the book became popular. And in retrospect, I think I would have probably published more and better books earlier and achieved much more if I had had the courage to leave my university job earlier. Wow, that's I think a lot of people are starting to think that way. I have a lot of friends who are also university professors, teachers, lecturers, and they're thinking along the same lines, trying to find answer to what they're doing. But let's get back to the topic of Bitcoin, which I think it's all related if you think about it. But let's talk about sound money. I have always been taught by my father to save in sound money, not to put money in banks, but save in sound money and sound asset. So before Bitcoin, I've been using gold and real estate, lands as a store of value. But since a few years back, when I got into Bitcoin, I started questioning all these other sound assets. If they are really still sound assets, if gold can still be a good store of value, if real estate, if land can be a good store of value. Yeah, before I got into Bitcoin, I was also very much into gold, and even several years into getting into Bitcoin, I was still a gold bug, and I still thought gold made a lot of sense, and I still thought you should have a big part of your portfolio in gold. But I have to say the last year and the last 2 years in particular have really changed that for me. And I now think gold is being demonetized and it's losing its monetary role. It's still a monetary asset for now, but I think it's quickly losing the monetary role. And I think, the case for gold is very strong. And I don't think you'll find a better case for gold than my book, The Bitcoin Standard. If you read the first 7 chapters, you will think this is a book about gold. It's all about how great the gold standard was, why gold is the natural choice of money in the market. I explained that in depth, why it has the highest stock to flow ratio or the lowest supply growth rate, and why that inevitably means that it becomes the monetary asset. And with time, I think what has happened now after a century of governments basically banning gold from moving around because they've banned gold banking and they've forced banks in their countries to always only use their own national currency. Because of that, gold is no longer mobile. You can't move gold around. And then because you can't really move gold around, it becomes really expensive to be able to gold becomes very bad at holding its value as you move it across time, and therefore if you move it across space, and therefore if you're moving it across space, it's very bad for holding its value, and that just means people can't store as much value in gold. And even though a lot of people still hold money in gold, you can't just use it as your money because you need something that you can send. So if you're a business, you're likely importing and exporting things. And that requires you to have a form of money that you can send abroad and receive internationally without having to lose a lot of value every time that you send and receive it. And so this means that you have to hold gold for holding value across time. So into the future, if you want to save money, you want to hold value across time. But if you want to save money into space, if you want to send money across space, you need to hold government money and use government banks. And so that has lessened the monetary role of gold over time. And we see
that gold continues to start getting used more and more in industry rather than as money. And I think that's a mark of gold losing its monetary premium, because then you can think about, as I argue in the book, what makes gold money is the fact that the stockpile of or the total supply of gold that is in existence is very large compared to annual production. That's really the key point. So annual production every year is a small addition to the liquid supply of gold that is on the market. But then when you start taking, so that means that gold holds on to its value because producers can't just make new gold and dump it on the market and increase the supply and bring the price down. So then when you move to a world in which gold doesn't hold on to its value a lot, and so it doesn't rise in value a lot because people are instead using other monetary assets, in that world it becomes feasible to use gold in increasing industrial uses, and so then gold's stockpile is reduced. It's effectively like you're taking the mined gold and putting it underground every year. And so that means that annual production every year becomes a bigger fraction of existing gold. And so the stock to flow ratio declines, or the annual supply growth rate increases. And so that then strengthens the process of demonetization. It starts becoming more like an industrial metal. So we saw this happen with silver before, we saw this happen with copper before, we saw this happen with iron throughout history. And these things now are industrial metals, they're not monetary metals. And I think something similar is happening with gold at this point. Mm-hmm. So I don't really see the point for holding gold. I know a lot of cultures and traditions, basically all cultures and traditions around the world generally have an attachment to gold. But I think it's becoming clearer and clearer that people are moving away from this. And I think Bitcoin is basically putting gold out of its misery by taking all the smart money, all the tech-savvy money, all the young money, all the money of now we see, tech corporations, they're beginning to understand this value proposition, and instead of wanting to hold on to physical gold, they're choosing to hold on to Bitcoin. Mm-hmm. So you think that the demonetization of gold was already happening even before Bitcoin, right? I think so, yes. Mm-hmm. But I think, before Bitcoin, it was, it would still hold on to its value because it was still very, it was still the hardest element, the hardest metal on the market. It was still the hardest money. And so all the people looking for hard money would still want to go to gold. But now there's an alternative. I've always been under the impression that we might have Bitcoin and gold, but after studying it for a few years, I've also been thinking that maybe gold will be replaced. Right. I think so. Mm-hmm. Okay, so the next question comes from a friend. He asked, explaining Bitcoin is hard. Explaining Bitcoin to people who still does not understand that money can just be money and it doesn't have to be backed by any government or anything is really difficult. Do you have any way to go about this? What is the most efficient way to explain what? I think history is very clear about the fact that governments don't decide what money is. Government have to work with the market choice for money and then build on that and then use that as money. And when governments try to decide what money is, the result is always the same. They end up with something that is easy to produce, and then the supply increases very quickly, and then the price crashes, and then you get a destruction of the monetary system, and it ends in disaster. Historically, nobody decided to make gold money. Gold became money, and governments needed to make gold into money in order to be able to make their money usable. They had to accept gold as money, because otherwise they wouldn't be able to have money. So if you wanted to make your coins accepted as money, you needed to accept the market choice. Obviously, governments would have preferred to make their money historically out of something that was easier for them to produce. But if they did that, then it would just fall apart. Mm-hmm. And that's also what happened to me also as well. I mean, when talking about Bitcoin, I almost always go
into the history of money, but then people kind of get bored. People expect that I would go that route, and they just don't want to listen. Yeah, one secret I think is it's very difficult to try and convince people who don't want to be convinced. And generally, I've as I was saying earlier, being able to write this book was about just not wasting my time talking to idiots on Facebook who just want to be right and don't want to learn, and instead writing a book and fighting the people all over the world who want to open their mind, who want to listen, who want to learn. They don't necessarily have to agree, but I think there's a difference between people who just get ideas from government and from school, and then they spend their life looking to confirm those ideas, and then people who like to think. It's a big difference. Right. It's funny. I've also come to the same conclusion, and I start doing YouTube videos instead of arguing with people. The next question is something I always get asked a lot, and it has to do with the limited supply of Bitcoin. People would ask how would something as inelastic as Bitcoin can work for something as elastic as the economy. Well, if we look at the history of money is always tends to be the thing with the least elastic supply. People are always looking for the thing that is the least elastic in its supply. That's the whole point behind money, because you want the thing that is the most resistant to inflation. So what they're suggesting is that somehow, historically, we've always wanted money as say, silver or gold, because they were the hardest thing to increase, the least elastic supply. But somehow, when we find something that's even more inelastic, then it's unworkable as money. And I think that's just a misunderstanding of economics that comes from inflationist propaganda, from Keynesian propaganda, which wants to convince people that we need to increase the money supply because that's how we get economic growth. And it's just ridiculous, because we don't need more money in order for the economy to grow. In order for an economy to grow, the growth happens through the production of more goods. We get more cars, more homes, more apples, more beef, more everything. We need to produce more of those things. And if we produce more of those things, you don't need more money in order for people to have more of those things. In order for cows to grow, you don't need to increase the money supply. You just need somebody to have a cow farm and to take care of the cows and to feed them and to maintain them and make sure that they're eating and being healthy, and the cows will grow. And the same is true for any kind of production. So in order for an economy to grow, you need economic production, you need real goods and services. You don't need the money supply to grow. And in fact, if the money supply stays constant, all that happens is that the prices of things decline, which is a very good thing. Prices declining means that people can buy more over time. And so if you hold on to your money, next year you'll get more. And that allows people to be better off by holding on to money into the future. And it provides people with something to look forward to into the future. It gives them the perspective to try and think long-term about life rather than focus on the short term. And, I think that the final answer is it's just like imagining that you need to expand the inch in order for you to grow taller. You don't. Babies grow taller and the inch stays constant. The child will go from being 50 centimeters tall to 1 meter and 80 centimeters tall in the course of 18 years. And the centimeter stays the same. You don't need the centimeter to grow. And it's the same thing with money. The units of money stay constant in their supply, but the value of the money increases. And that's how things were under the gold standard. And that's, if you look at the world in the period of 1870 to 1914, it was an international gold standard at that period where the whole world was on the gold standard. And the whole world was trading with gold, and everything was fine. Prices went down every year, so people were getting wealthier, and people were investing, and economic growth was increasing. I've got Keynesian economists all around me freaking out about these deflationary properties of Bitcoin, that it wouldn't work, it would cause all kind of troubles. But yeah, that's really what happens, isn't it? When money doesn't lose
its value, people can have hope, people can start saving and start thinking for the future. I remember you did this survey once on Twitter about the time preference of money, and maybe you want to talk about that. Yeah, I mean, I just asked people what percentage of their income did they put into savings and investments before they got into Bitcoin, and then what percentage of their income they put into savings or investments after they got into Bitcoin for more than 1 year after being into Bitcoin. And the results were absolutely amazing. I mean, most people, I think, were doing something like under 10% was something like 40% of the population, 40% of people responding to the survey before Bitcoin. And that's a situation for most of us. You know, most of us before Bitcoin, in our generation, people just don't see the value of saving much. You spend all the money that you have, and then when you have a major expense, you get into debt for it, and then you keep spending more and more from debt. And then instead of saving, you're just paying off debt. And then after Bitcoin, it's like a switch is flipped in people's minds. And now the majority of people are saving significantly higher amounts. So basically the majority was under 20% or under 25% before Bitcoin. And then the majority was over 25%. The shift was quite drastic in the Twitter poll. I don't have the numbers on me right now, but yeah, the shift is pretty drastic. And I think this is something that I've noticed enormously with Bitcoin. Since my book came out, I've had thousands of people literally in person, over email, over Twitter, over social media, messaging me and telling me, you know, I read your book and it fixed my life because I started thinking about the future. I started saving more. I started investing more, and I started spending less. I cut down on drinking because I started thinking about the future. And it's something that happens also, I should say, it's not just my book. It's something that has happened to people independently, regardless of Bitcoin, regardless of my book. It's happened to people because of Bitcoin. And you see it with a lot of people, you know, before Bitcoin, investing is difficult. It's hard. You don't know how to invest. You don't know where to put your money. There's always risks, and there are heavy fees involved with investment. And, you know, you're generally not going to do as well as the people that are in, you know, the big banks that are handling these things. And so you don't really stand much of a chance in a competitive game against large banks and financial institutions that have incredible computing power and incredible brain power behind their trading decisions. And they have a lot of capital, which they use, you know, their own capital and the market's capital with which they trade. So you don't really have a chance against all of those people. And most people don't really see the value of investing. But with Bitcoin, you get back to the basic idea of saving. You know, you just put the money that you want in the market, and you put the money that you want in Bitcoin, and you can see it appreciate. And then you start thinking about the opportunity cost. You start thinking about how expensive it is for you to be spending money on things that you don't really need, when you can just hold that money in Bitcoin and watch it appreciate over time. Yeah, I agree that that is something that has probably happened to most of us, or if not all. I run this YouTube channel where I talk exclusively about Bitcoin. I've been doing it for a few years. I get lots of comments from people saying that they have started saving. They have a renewed interest in savings for the futures, and I think that's a good thing. In your book, in the Bitcoin Standard, you mentioned that in the end, governments, central banks will have to start buying into Bitcoin. The sooner they do it, the better. So what do you think about what's happening now that we see countries like El Salvador adopting Bitcoin as legal tender? We see a lot of other countries also raising their support for Bitcoin. Is it going faster than you expected? Is it going in the way that you expected to happen? Or have your opinion changed in any way after the book? I should say I'm not really sure about the idea that central banks will buy Bitcoin. I think it's entirely plausible that central banks don't buy Bitcoin, and that Bitcoin continues to grow as an alternative to central banking. And that's, you know, the subtitle of my book.
So I'm not entirely sure that central banks will get into the game, particularly the major central banks that have the ability to print currency that is used internationally, that is used abroad, and that is exported abroad, because that currency is a very valuable thing for the country, for the US in particular. Basically, the main export of the US economy is dollars. The US just manufactures dollars and sends them abroad. And the rest of the world needs to buy those dollars in order to run its monetary system, and in order to trade with the rest of the world, and in order to use the SWIFT payment network. So it's not very simple to imagine whether central banks will do it or not. But yes, I think I was absolutely astonished that El Salvador did this. I did not expect them to do it. In such a way, too. Yeah, and so quickly and so decisively. And I was still, even after it happened, I did not believe that it could work out properly. I thought there must be major problems. I'm very pleasantly surprised at how well things have worked out. I did not think that they would work this well, but they have. I mean, the majority of people in El Salvador have used the Bitcoin wallet. They've used it seamlessly. Many have decided to sell their Bitcoin, which I think is it's their choice, but they got the ability to send and receive Bitcoin. They saw that it works, and they saw that they could cash out, which I think is a massive demonstration of the fact that this is not a scam. It's not like it's not like you have to get into this network and you have to keep paying it, which is what many of the many of the pump and dump schemes in altcoins will do, which is you have to tie up your money and keep it in the network, and you can't send it. But that's really the but with Bitcoin we see it working out pretty well. And at this point, people in El Salvador who kept that money have done very well for themselves. They've appreciated their Bitcoin by 30, 40, 50% or so, which is very good. Yeah, and it's super interesting that they are using Lightning at such a large scale, a massive scale too. I mean, Lightning is something so new to Bitcoin. A few years is relatively new. We have never seen it used this way before, and it just works most of the time. So moving on to the other spectrum of things, some other government, especially more powerful governments like the US, have started waking up to the realities of Bitcoin. Well, essentially declaring war on Bitcoin, right? Hillary Clinton just announced that Bitcoin is a threat to I think it was a threat to the security of the dollar systems. So we might be, I think we're going to see more resistance from government. We've seen with the latest infrastructure bill that people who has more than $10,000 worth, people who owns more than $10,000 worth of digital asset will now have to report that to the government. Thailand has also come close to passing a law in the same manner, but that was that was rejected by the people. Do you think this will hinder the use and growth of Bitcoin in some of these countries, and how do you think this will play out, essentially? Yeah, it's very difficult to tell, but I think in general, economic reality doesn't function by law. Laws don't just determine what economic reality is. So in my mind, I think if governments are going to play hard against Bitcoin, they are basically advertising Bitcoin's value proposition. If your government won't let you hold on to your own money, and they'll tell you, no, you can't spend your money on Bitcoin, that's telling you that your government is your government controls your money is not yours, and that's an advertisement for you to go and get into Bitcoin. So it's a tricky game. I think I've argued before that I think the most effective way that governments can stop Bitcoin, or that maybe not stop it, but at least slow it down, the most effective way to do that for governments would be to actually improve their monetary policy rather than fight Bitcoin. So it's, passing a law that says you can't use this is not going to work, because people can still go around these laws and still use Bitcoin. But
taking away the economic incentive for using Bitcoin. I think that is a much better deal, because you take away the economic incentive that people have to use Bitcoin by giving people financial freedom, by giving people hard money. You undermine the desire to use Bitcoin, and that can be more dangerous for Bitcoin, or that can slow down its growth a lot. And they can like turn around at any time after that. And that would be bad. But then people can just, come back to Bitcoin also after that. So let's talk about something else. I really want to talk about food. I've just finished reading your latest book, the Fiat Standard, and one of the chapter that jumps out to me the most was the one on Fiat food. I don't really have a question. I mean, in a system that is basically rotten to the core, it feels a bit hopeless. Maybe my question was just, do you see any hope for the future? Yes, definitely. I think, the problem is that I argue in the book that a big part of the spread of industrial food and the spread of the use of industrial waste as a substitute for food has been inflation. Inflation causes the prices of food to rise very quickly. Prices of food rising is very politically unpopular, so governments want to do something about it. Obviously, governments will do anything except stop the inflation, because stopping the inflation is a very impossible thing for governments to do. It's very, very difficult for them to stop inflation. And so instead of stopping inflation, instead of not printing, what they do instead is they blame all kinds of other factors. And what they've done with food is to try and promote the industrialization and the heavy commercialization of, well, not commercialization, but the heavy industrialization and scaling of food production. So in the 1970s, there was deliberate government policy to move away from small-scale farming toward large-scale farming, toward the use of large combine harvesters, to heavily overexploit land, and to apply a lot of fertilizer, and to use a lot of chemicals to support this process. And the result has been the complete destruction of the soil, depletion of soil, because you're not tilling the soil in a way that is healthy for the long term. Historically and traditionally all over the world, people maintain their soils for generation by rotating the growing of crops with the grazing of cattle. So you'll grow a land for a few years, and then the crops will take away the nutrients from the land. So then you stop growing crops in that land, and you bring cattle to graze on that land, and then they replenish the soil and it regenerates it. And then a few years later, you go back to planting crops in that land. And so you're moving the crops, you're rotating the crops and the cattle. But with industrialization, you're just using the same plot of land over and over and over again. And instead of having the soil have the nutrients, you're applying the nutrients from above by just adding in fertilizer, artificial fertilizer. And the result is food that is far less nutritious, but that is cheap. So they've managed to hide the inflation basically by reducing the quality of the food and turning it into heavily toxic industrial waste. And the result of this has been devastating for people's health. I think you can't ignore the correlation between the move toward fiat money and the incredible increase in the incidence of heart disease and diabetes and all kinds of other, and obesity and all kinds of other problems. And cancer, yeah. And I think this is just the inevitable result of trying to think that you can get a free lunch. That, hey, if we just have the government print money, then the government will finance the best food growing technology, and then that will allow us to keep food prices down. Well, no, you're just cheating yourself out of real food and feeding yourself industrial garbage. So I think the result has been devastating. And then now, in terms of hope, I think there is hope. And the hope is that basically people are waking up to this, and people are able to snap out of using the government's monetary system and to use their own money. And I think
it's very interesting how within the Bitcoin world, there's a growing trend of people who are interested in regenerative grazing and regenerative farming, and how these things are going together, because both are naturally attractive to people who want to think about the long term. Once Bitcoin starts allowing you to think of the long term, you'll start becoming interested in healthy farming practices. Or if you're interested in healthy farming practices, you'll find yourself naturally drawn to Bitcoin. So since we're really running out of time, I'll have just one last question. Do we have time for that? Sure, yeah, absolutely. Great. All right. I stole this one from your podcast, though. I think it was the one with Jack Mallers. If you have one orange pill, who would you give it to, and why? I think Mohamed Salah, Liverpool football player. Why? Because he's extremely popular in Africa, in the Arab world, and the Muslim world, and that's a very large percent of the population of the world. And that's a percent of the population of the world that has, I think, been extremely behind on Bitcoin because of religious reasons. They are inclined to see in Bitcoin something that is forbidden religiously, because it is it just seems like it's gambling, because it's very volatile. But I think if you really looked into it, and I argue this in I had a podcast with Haris Irfan, and we discussed this extensively. I agree with him entirely that I think Bitcoin is the most Islamic form of money ever, and I think it's a very natural fit with the Islamic world, and I think the Islamic world would benefit enormously from Bitcoin, and I think Bitcoin would benefit enormously from mass adoption of Muslims. And so I think Mohamed Salah is the most well-known, most popular, most respected Muslim in the world, and if he were to get into Bitcoin, I think everybody in the world, everybody in the Muslim world would really pay attention, and not just the Muslim world. Obviously, he's very popular all over the world. He's probably the best football player in the world right now. So I'd really like him to take the orange pill and help spread this message. I think it would be enormously important. You know, he's likely going to win the Ballon d'Or this year for best player in the world. So people in Africa and people in the Muslim world would pay a lot of attention if he were to put the laser eyes on Twitter. So hopefully we can pull that off somehow. Hopefully. And also because I'm a Liverpool fan. Hopefully. Right, so I think that's it. I have like a million questions to ask you. We're just running out of time. Maybe we can do this again sometime. I mean, yeah, I hope so. Okay, so thank you for coming on to this special interview. I think that's it. All right. Well, thank you for having me. Take care. Okay. Bye-bye. Bye-bye. โอเคนะฮะก็จบไปแล้วสำหรับการสัมภาษณ์ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเป็นการสัมภาษณ์มนุษย์คนอื่นเป็นครั้งแรกในชีวิตผมนะครับก็ปกติเราจะเป็นคนโดนถามคำถามแล้วเราก็จะตอบเพราะฉะนั้นเวลาเราฟังเราก็จะพยายามฟังเพื่อที่จะหาว่าเราจะตอบยังไงแต่ว่าการที่จะฟังเพื่อที่จะคิดว่าต้องถามยังไงต่อต้องบอกว่าเป็นสกิลที่แปลกใหม่มากๆนะฮะการประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้ผมมีความเรียกว่าเคารพทุกคนที่เคยสัมภาษณ์ผมมากขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะถ้าในอนาคตมีโอกาสก็อาจจะได้ทำสัมภาษณ์ในลักษณะแบบนี้อีกกับคนอื่นๆอีกที่เราอยากจะไปแคะไปแกะไปเกาไปลองดูความคิดต่างๆของเขาในด้านต่างๆนะครับก็หวังว่าเป็นประโยชน์นั่นแหละนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะยังไงก็สวัสดีทุกคนแล้วขอให้สนุกกับอีเวนต์ต่างๆในวันนี้นะครับไม่แน่ใจว่าใครจะได้พบปะพูดคุยกันนะฮะเราจะได้พบเจอกันหรือเปล่าเพราะวันนี้เราจัดงานกันในรูปแบบ virtual นะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับเอาละค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะขอบคุณคุณซาฟดินอามัส Assistant Professor of Economics at the Lebanese American University และคุณพิริยะสัมพันธรักษ์กรรมการบริหารบริษัทฉลก .com จำกัดนะคะก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆนะคะนาราฟังอยู่ก็ตื่นเต้นไปด้วยเรียกได้ว่าความหวังหรือว่าโฮปเนี่ยอยู่กับทุกคนแล้วในการมองการไกลนะคะแล้วก็มีความตระหนักรู้ในเรื่องของการเงินส่วนตัวแล้วก็เศรษฐกิจระดับประเทศและระดับโลกนั่นเองค่ะก่อนที่เราจะไปพบกับเซสชันถัดไปนะคะยังไม่บอกนะคะว่าคือเซสชันอะไรต้องรอดูแต่ก่อนที่จะไปเซสชันถัดไปค่ะอย่างที่บอกทีมงานวันนี้ของเราคือเรื่องของ Metaverse หรือว่าโลกเสมือนนั่นเอง
วันนี้นะคะงานของเราไม่ได้อยู่แค่ใน Facebook Live แต่พิเศษอย่างที่บอกอยู่ใน Gather Town ด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันดีกว่านะคะว่าในโลก Metaverse ตอนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงอีเวนต์เป็นยังไงกันอยู่นะคะเดี๋ยวนาราขอส่งไมค์ต่อนะคะให้กับ MC ภาค Metaverse ของเราค่ะคุณณัฐฐามารยาทนะคะขอเรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ MC ภาค Metaverse นะคะหรือเรียกสั้นๆว่ามุกก็ได้นะคะ วันนี้มุกจะพาทุกคนนะคะเดินชม Diamond Sponsor ค่ะ เป็นกิจกรรมที่จัดเต็มเลยนะคะ จากผู้สนับสนุนระดับ Diamond ค่ะ ที่มาออกบูธให้ความรู้แนะนำแบรนด์กันแบบไม่มีกักกันเลย อย่าพลาดเยี่ยมชมทุกบูธนะคะ และกด X เพื่อรับชมข้อมูลกันด้วย เราจะมาเริ่มที่บูธแรกนะคะบูธ Inspect ค่ะ Inspect เนี่ยเป็นบริษัท Security Audit ในวงการ Blockchain นะคะสปอนเซอร์ท่านต่อไปของเราค่ะ KBTG ค่ะ หรือมาในนาม Cubic นะคะ ผู้ให้บริการการลงทุนเริ่มที่บูธแรกนะคะบูธ Inspect ค่ะ Inspect เนี่ยเป็นบริษัท Security Audit ในวงการ Blockchain นะคะค่ะต่อไปของเราค่ะ KBTG ค่ะ หรือมาในนาม Cubic นะคะ ผู้ให้บริการการเริ่มที่บูธแรกนะคะบูธ Inspect ค่ะ Inspect เนี่ยเป็นบริษัท Security Audit ในวงการ Blockchain นะคะค่ะต่อไปของเราค่ะ KBTG ค่ะหรือค่ะอีกครั้งนะคะ Cubic by KBTG ค่ะผู้ให้บริการการลงทุนผ่านโทเค็นดิจิทัลค่ะบูธต่อไปค่ะใครที่อยากเยี่ยมชมงานตรงนี้ไปพร้อมๆกับมุกนะคะสามารถกด follow มุกมาได้เลยนะคะจอกระตุกค่ะเดินไม่ไปค่ะโดนลุมค่ะแซวตัวเองได้นะโดนลุมอยู่บูธต่อไปนะคะเป็นบูธบิทาซ่านะคะบิทาซ่าจะเป็นแพลตฟอร์มเพื่อการบริหารจัดการทรัพย์สินดิจิทัลนะคะที่มีรากฐานตั้งมั่นอยู่ในภูมิภาคเอเชียนะคะใครสนใจก็ลองเข้าไปกด X แล้วก็สอบถามสตาฟในที่นั้นได้นะคะบูธต่อไปนะคะเป็นจาก Zipmex ค่ะ Zipmex เป็นแพลตฟอร์มซื้อขายเงินดิจิทัลแห่งประเทศไทยนะคะที่มีสโลแกนว่าลงทุนได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะใครสนใจหรือใช้ Zipmex อยู่มีข้อสอบถามอะไรสามารถเดินเข้าไปถามในบูธได้เลยค่ะอย่าขวาง MC ค่ะทุกคนขอเดินหน่อยค่ะค่ะขอบคุณค่ะบูธสุดท้ายนะคะเป็นถึงแล้วค่ะบูธสุดท้ายนะคะเป็น 100x ค่ะ 100x อุ้ยเดินไม่ได้อีกแล้วค่ะเดินไม่ได้อีกแล้วค่ะทุกคนใจเย็นๆนะคะทุกคนใจเย็นๆค่ะอย่าล้อมค่ะอย่าล้อมเราเหลือเจ้าสุดท้ายที่เราต้องไปค่ะทุกคนหลบมุกหน่อยค่ะขออนุญาตวางไมค์เพื่อกด G สักครู่นะคะโอ๊ยไม่ได้กด G ยังไม่ผ่านเลยอะเดินไม่ได้แล้วโอเคค่ะในฐานะที่เดินไม่ได้นะคะบูธสุดท้ายนะคะ Baker McKenzie Thailand บริษัทกฎหมายชั้นนำระดับโลกนะคะที่มีที่ตั้งอยู่ในประเทศไทยด้วยค่ะยังไงทุกคนก็ลองเดินชมกันดูแล้วก็สามารถดูรายละเอียดได้ด้วยการกด X หรือว่าเข้าไปคุยกับสตาฟในบูธนั้นๆนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวต่อไปขอคืนไมค์ให้กับคุณนารานะคะโอเคค่ะได้เห็นบรรยากาศของใน Gather Town กันแล้วนะคะขอรบกวนทุกท่านที่อยู่ใน Gather Town นะคะอย่าขวาง MC นะคะเพราะว่า MC ต้องเดินนะคะก็ต้องเดินถ้าเห็น MC นะคะใส่ชุดสีม่วงๆก็สามารถพูดคุยได้นะคะแต่ว่าอย่าขวางทาง MC เนาะนะคะก็สามารถเข้าเยี่ยมชมบูธต่างๆนะคะของสปอนเซอร์แล้วก็พาร์ทเนอร์ของเราได้เลยค่ะก่อนที่จะไปพบกับเซสชั่นต่อไปสุดท้ายแล้วจริงๆนะคะหลายๆคนที่ลงทะเบียนมานะคะ Novest Ticket นะคะที่รับชมอยู่ผ่านทาง Facebook Live นะคะก็อย่างที่บอกเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ
เรามี Mystery Gift Box นะคะที่จะให้ทุกคนค่ะ วันนี้ค่ะ 20 รางวัลแรกนะคะ 20 รายชื่อแรกที่เราจะขึ้นมาสุ่มกันบนเวทีเลยเพื่อความโปร่งใสเนาะไหนๆเราจะเป็นงานบล็อกเชนเราต้องโปร่งใสนะคะเราจะมาขึ้นมาสุ่มบนเวทีนี้เลยนะคะหลังจากนั้นนะคะจะมีการประกาศผลในเพจ Blockchain Thailand นะคะแล้วก็แอดมินค่ะจะส่งของนะคะตัว Gift Box ไปให้ตามที่อยู่ที่ลงทะเบียนมาเลยค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปสุ่มชื่อกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวนาราขอแอบไปข้างๆชื่อแรกจะเป็นใครนะคะคุณธวัชชัยสุนารัตน์นะคะถ้าเกิดดูอยู่นะคะสามารถคอมเมนต์มาได้นะคะว่าดีใจมากอยากได้มากนะคะหรือว่าคิดว่าคืออะไรคุณสุทธิเกียรตินะคะสองรายชื่อแล้วนะคะคนที่3ค่ะไปต่อเลยค่ะไปต่อเลยค่ะทีมงานท่านที่4นะคะคุณชานินนะคะ5แล้วค่ะคุณรัฐพงศ์นะคะอย่างที่บอกนะคะท่านไหนดูอยู่นะคะสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าเป็นชื่อเราแล้วนะคะแสดงตัวนิดนึงแอดมินจะได้ทักไปถูกนะคะคุณสุภาวีค่ะคุณกฤตตินนะคะอันนี้7แล้วใช่ไหมคะทีมงานเนาะโอเคค่ะท่านที่8ค่ะคุณเรืองกิจนะคะคุณณภักนะคะคุณพันชนิดค่ะไปต่อเลยค่ะคุณอภิสรานะคะกี่รายชื่อแล้วคะทีมงานโอเคคุณอัธวีนะคะถ้าครบแล้วรบกวนทีมงานบอกนิดนึงนะคะว่าครบ20ชื่อแล้วนะคะโอเคคุณพงเทพนะคะคุณอินทนินนะคะสุพรรณีค่ะถ้าเห็นชื่อตัวเองแล้วสามารถคอมเมนต์มาบอกนะคะหรือว่าทักมาหลังไมค์ที่เพจ Blockchain Thailand ได้เลยนะคะและชื่อก่อนสุดท้ายค่ะชื่อก่อนสุดท้ายคุณชนะชัยนะคะโอ้โหชื่อนี้ก็ชนะแล้วนะคะท่านสุดท้ายค่ะท่านสุดท้ายในรอบแรกนี้นะคะในรางวัล Lucky Draw ของเราค่ะคุณกันตินันค่ะโอเคค่ะรอบแรกก็จบกันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ Mystery Gift Box ค่ะแต่ว่าไม่ใช่แค่นี้แน่นอนนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะตลอดทั้งงานของเราเนี่ยก็จะมี Lucky Draw อยู่เรื่อยๆนะคะก็รอชมชื่อของตัวเองได้เลยนะคะนอกจากเซสชันแล้วเราก็ยังมี Gift Box ให้ด้วยนะคะเอาละค่ะเข้าสู่ช่วงของเซสชันต่อไปกันดีกว่านะคะหลายคนค่ะตั้งแต่เช้ามาเราคุยเรื่อง Digital Asset เนาะพูดถึง Digital Asset อย่างแรกที่เราคิดถึงคงเป็น Cryptocurrency นะคะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum หรือพูดถึง DeFi หรือ Yield Farming ต่างๆนะคะแต่ในโลกของ Digital Assetและ Bitcoin เนี่ยมีอะไรอีกมากมายนะคะนั่นก็คือเรื่องของ Asset Backed Token นั่นเองคืออะไรจะมีโอกาสอะไรที่รอเราอยู่บ้างนะคะทั้งในภาคบุคคลภาครัฐและภาคเอกชนอย่างที่บอกไปนะคะขอเชิญทุกท่านพบกับเซสชันถัดไปเลยค่ะกับ Panel Discussion ในหัวข้อ Asset Backed Token สินทรัพย์ดิจิทัลจากโลกจริงสปีกเกอร์ของเราทั้งสองท่านนะคะคุณชวีวรรณลิขิตวัฒนชัยเกียรติดุริยกุลกรรมการและทนายความหุ้นส่วนบริษัท Baker and McKinsey จำกัดค่ะท่านที่2นะคะคุณภาคอรัญญวัฒน์ Head of Product and Business Development จาก Cubic Digital Asset ค่ะขอเรียนเชิญค่ะแล้วก็ Moderator ของเรานะคะคุณทัปนันท์ศรีบัณฑิตเจ้าของเพจ Lady Crypto ค่ะขอเรียนเชิญเลยค่ะก็ได้ยินไหมคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็โมนะคะทัพพนันศรีบัณฑิตนะคะ เจ้าของเพจ Lady Crypto นะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากนะคะ ที่ได้มานั่งพูดคุยกับทั้งสองท่านนะคะ ที่พูดในหัวข้อเรื่องสินทรัพย์ดิจิตอลแอสเซทนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ถือว่าเราจะได้ฟังเรื่องราวของสินทรัพย์ดิจิตอลทั้งหมดที่มี asset back อยู่เบื้องหลังนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ ก็อาจจะให้พี่หมีนะคะพูดก่อนนะคะว่านิยามของดิจิตอลแอสเซทจริงๆแล้วมันคืออะไรก่อนเนาะค่ะ อันนี้เราต้องขอโทษนิดนึงค่ะ โอเคค่ะเราจะมาคุยกันเรื่อง asset back token ถูกไหมคะแนวความคิดของเขาเป็นยังไง ก็สำหรับ asset back tokens เนี่ยหลายๆท่านคงทราบอยู่แล้วว่า tokens มีหลายประเภท asset back token เนี่ยอยากให้นึกว่ามันเป็นการนำเทคโนโลยีเนี่ยมา distribute wealth หรือ cash flow อีกวิธีหนึ่งซึ่งการที่มี asset back เนี่ยอาจจะต่างกับ conventional หลักทรัพย์ต่างๆที่เราเคยใช้เคยลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือตราสารหนี้ต่างๆซึ่งอาจจะ based on balance sheet ของผู้ออกอันเนี้ยก็จะมีตัว asset เนี่ยเป็นหลักนอกจากนี้เนี่ยความน่าสนใจมันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็สามารถ add feature ต่างๆเข้าไปได้นอกเหนือจากการลงทุนโดย based on ตัว asset ที่มา back อยู่อาจจะมีการใส่ฟีเจอร์หรือ utility ต่างๆเข้ามาได้ความน่าสนใจของมันนอกจากนี้ก็จะมีว่ามันสามารถ settlement ออกหรือเทรดได้ real time แล้วก็สามารถมีเพิ่มอะไรหลายอย่างที่ conventional หลักทรัพย์หรือต่างเนี่ยอาจจะทำไม่ได้เพราะว่าอาจจะต้องมีต้องมาเทรดตอนเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์ปิดเสาร์อาทิตย์ทำไม่ได้หรืออะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นเริ่มต้นก่อนนะคะครับ ติดเหมือนกันฮัลโหลครับโอเคครับอาจจะเสริมในมุมที่ว่าส่วนหนึ่งก็คือมองว่ามันอาจจะเป็นตัวที่เข้ามาเชื่อมโลกฟิสิกอลปัจจุบันเนาะกับโลกดิจิทัลแอสเซทเข้าด้วยกันคือถ้าเราคุ้นเคยในมุมคริปโตเคอเรนซีนะครับเราก็จะมี stable coin เนาะซึ่งถ้าเรามองว่า stable coin เนี่ยจริงมันก็คือตัวแทนของเงินเฟียสจากโลกปัจจุบันที่ทำให้เราใช้ชีวิตบนโลกสินทรัพย์ดิจิทัลโลกดิจิทัลแอสเซทได้ง่ายขึ้นเนาะลองนึกภาพว่าถ้าเราไม่มี stable coin เราจะแลกเปลี่ยนตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะลำบากทีนี้ปัจจุบันมันก็ค่อนข้างลิมิตอยู่ที่ stable coin ก็คือ fiat เนาะasset back token มันน่าจะเป็นตัวที่เข้ามาช่วยให้เวลาเราจะ manage wealth ของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ติดอยู่แค่ stable coin กับคริปโตเคอเรนซีละแต่ว่ามันมี asset อีกประเภทหนึ่งซึ่งมันอ้างอิงมูลค่ามาจากสินทรัพย์ในโลกฟิสิกอลทำให้เวลาเรามองพอร์ตโฟลิโอของเราเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ fiat กับคริปโตเคอเรนซีแต่มันคือ fiat บวก asset back บวก bond light บวก equity light investment ที่ดึงมาผูกกับคริปโตเคอเรนซีได้แล้วอย่างเคสตัวอย่างอะค่ะ asset back ในประเทศไทยเนาะก็อยากจะทราบว่าตอนนี้นอกจากสิริฮับแล้วยังมีตัวอื่นอีกไหมหรือว่าตัวสิริฮับที่ออกมาตอนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างอยากจะลองให้เล่าพี่มีอาจจะลองเล่าตรงนี้โอเคค่ะก็คือจริงๆแล้วเข้าใจว่าหลายๆท่านทั้งคุณภาคทั้งเบเกอร์เองเนี่ยก็คงมีโปรเจกต์หลายๆอันอยู่ในไพป์ไลน์ที่เรากำลังเวิร์กอยู่ซึ่งบางอันอาจจะยังขออนุญาตบอกไม่ได้เพราะเนื่องจากเดี๋ยวผิดกฎแต่ว่าขออนุญาตเล่าถึง Siri Hub Token ละกันที่เป็นที่ฮือฮากันไปก่อนหน้านี้ก็อาจจะอธิบายแล้วฟังง่ายหน่อยก็ต้องยอมรับว่าอันเนี้ยเป็นดีลที่จริงๆแล้วครบทุกอย่างในสิ่งที่การออกโทเค็นควรจะเป็นนะคะแล้วก็มีก็มองว่ามันก็เทียบได้เท่ากับระดับ global เลยเพราะอะไรเพราะสาเหตุเนี่ยทางเราเนี่ยมองว่ามันครบทุกอย่างเพราะอะไรอันที่หนึ่งเนี่ยมันออกโดยมีกฎหมายเฉพาะรองรับนะคะในประเทศไทยเนี่ยอย่างที่เราทราบกันเรามี Digital Asset Law มาแล้ว2ปีนะคะตั้งแต่2019ใช่ไหมใช่ค่ะก็คือมันออกโดยมีกฎหมายเฉพาะมารองรับถ้าเทียบกับหลายๆประเทศเนี่ยจริงๆแล้วเขาอาจจะออกตามกฎหมายทั่วไปคือเอากฎหมายหลักทรัพย์มาจับหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นการออกแบบจัดเต็มเป็นการออก full public offering เลยไม่ใช่ private placement ด้วยมี approval อย่างเต็มที่นะคะอันที่น่าสนใจของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นการที่พอเขาออกเนี่ยเขาจะออกผ่าน ICO portal แล้วก็มีการเทรดใน exchange เนี่ย real time เลยแล้วก็ immediately เลยเป็น paperless แท้ๆใช้ blockchain เทคโนโลยีมาจับแท้ๆตรงเนี้ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมี impact มากใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าสังเกตเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่ามันก็เป็นการเอา asset real property มา back เหมือนที่เราเคยเห็นในอดีตใน REIT หรืออะไรเงี้ยแต่จริง
ไปดูเนี่ยมันก็มีฟีเจอร์อะไรหลายอย่างที่traditional world อาจจะทำไม่ได้แล้วก็มีสามารถเทรดได้ตลอดเวลาแล้วก็นักลงทุนมีทั้งรายย่อยจริงๆหรือกับที่เป็นรายใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็มองว่ามันมีทางเลือกเยอะแล้วก็มันก็เป็น real asset ด้วยซึ่งก็ investor เนี่ยก็จะมี protection ตามที่ควรจะต้องมีตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งก็มองว่าอันเนี้ยก็เป็นอะไรที่ครบจริงๆแล้วก็เป็นสำหรับคนไทยเนี่ยเราก็น่าจะภูมิใจว่าเราเอาไปคุยทั่วโลกได้เลยว่าของไทยเนี่ยเรา full blown จริงๆค่ะครับเสริมในมุมที่คิดว่าในตลาดบ้านเราในปีหน้าน่าจะสนุกเนาะอย่างที่เราเห็นก็มีหลายเจ้าที่กำลังยื่นขอใบอนุญาตแล้วก็ได้รับใบอนุญาตแล้วรอประกอบธุรกิจนะครับซึ่งเราเอง Cubix นะครับแล้วก็เป็นบริษัทที่กำลังรอรับใบอนุญาตประกอบธุรกิจ ICO Portal นะครับซึ่ง ICO Portal คืออะไรอาจจะขอเล่าเร็วๆนะครับก็คือเป็นเหมือนเป็นบริษัทตัวกลางนะครับ Cubix จะเป็นตัวกลางที่คอยเชื่อมคอยคุยกับผู้ประกอบการธุรกิจนะครับบริษัทที่อยากระดมทุนผ่านการออกสินทรัพย์ดิจิทัลเนาะโดยเฉพาะในส่วนของ asset backed token นะครับเราก็จะเป็นตัวกลางในการทำดีลดูว่าการลงทุนนี้มันควรจะหน้าตาเป็นยังไงจะมีการลงทุนที่เท่าไหร่นักลงทุนควรจะได้อะไรบ้างนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเป็นคนที่ทำการเสนอขายตัวสินทรัพย์ดิจิทัลตัวนี้นะครับทีนี้ในมุมนี้ที่บอกว่าน่าสนใจนะครับอย่างที่พี่หมีเล่าให้ฟังเมื่อกี้จะขอemphasize อีกนิดนึงนะครับก็คือว่าตัว flexibility หรือว่าความยืดหยุ่นของผลตอบแทนของตัวโทเค็นเนี่ยไม่จำกัดคือต้องเรียกว่ามันเปิดให้เราเองหรือว่าผู้ประกอบการเองหรือว่านักลงทุนเองเนี่ยครับเข้าถึงผลตอบแทนในรูปแบบที่แตกต่างไปจาก traditional investment ในปัจจุบันเนาะยกตัวอย่างเช่นถ้าปัจจุบันเนี่ยเราลงใน REIT หรือลงในกองทุนเนี่ยครับหลักๆก็คือเราก็จะได้เป็นผลตอบแทนเป็นตัวเงินนะครับในรูปแบบของ Digital Asset เองเนี่ยสิ่งที่ Cubix เรามองว่ามีความสำคัญแล้วก็อยากจะนำเสนอให้กับตลาดให้กับนักลงทุนทุกท่านเนี่ยครับก็คือการนำส่วนของ Utility Token เข้ามาผูกเอา Utility หรือว่าผูกเอาการใช้ชีวิตผูกเอาไลฟ์สไตล์ของนักลงทุนเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของผลตอบแทนที่นักลงทุนจะได้รับแปลว่าอะไรแปลว่าแทนที่เราจะลงทุน100 บาทแล้วจบปีเราได้คืนเป็น104 บาทได้กำไร 4% นะครับอันนี้เราอาจจะได้การใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ๆได้เข้าถึงอีเวนท์ที่ Exclusive สำหรับนักลงทุนในตัวสินทรัพย์ดิจิทัลเท่านั้นนะครับซึ่งตรงนี้เรามองมันคือการ bridge เอาโลกปัจจุบันเนี่ยครับโลก investment ในปัจจุบันการลงทุนในปัจจุบันเนาะเข้ากับโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลซึ่งเขาเรียกว่าอะไรจุดขายตรงนี้ค่อนข้างเป็นตัวที่โดดเด่นแล้วก็เป็นอะไรที่ใหม่ถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบันซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะไปได้ครับผมเมื่อกี้เห็นพี่ภาคพูดเรื่อง utility อะค่ะเพราะว่าโมเข้าใจว่าบางคนที่เป็นมือใหม่เนาะเขาอาจจะยังแยกประเภทตรงนี้ไม่ได้มันก็จะมีโทเค็นอยู่2ประเภทใช่ไหมคะที่จะต้องพูดถึงกันมากณตอนนี้ก็จะเป็น investment token แล้วก็utility ตรงนี้สามารถแบ่งยังไงได้บ้างคะถ้าในมุมได้ครับเดี๋ยวในมุมเขาเรียกว่าอะไรดีในมุมที่ผู้ประกอบการเนาะผู้ประกอบธุรกิจเข้าใจก่อนในมุมกฎหมายเดี๋ยวฝากพี่หมีต่อนะครับในมุมเราเนี่ยครับเรามองว่าตัว investment token เนาะเอาง่ายๆคือเราซื้อเพราะเรา expect เราอยากได้ผลตอบแทนกลับมาเป็นรูปตัวเงินนะครับส่วนใหญ่เราลง100เพราะว่าเราอยากได้105 บาทกลับมาอันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า investment token เอาแบบคร่าวๆนะครับส่วน utility เนี่ยครับคือเราได้ประโยชน์เป็นอย่างอื่นเช่นเราถือโทเค็นนี้เพื่อให้เราไปรับสิทธิ์อะไรบางอย่างขึ้นมาถ้าดูในโลกปัจจุบันถ้าเอาให้ใกล้เคียงครับจะเป็นพวก gift voucher ก็ดีเป็นพวก loyalty point หรือว่าเป็นแต้มเป็นสแตมป์ต่างๆพวกนี้ครับคือเราสะสมมาเพื่อที่เราไปแลกสินค้ารับสินค้าและบริการพิเศษเนาะอันเนี้ยก็จะเป็น definition ที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาสำหรับสิ่งที่เรียกว่า utility token ถ้ามองในโลกดิจิทัลเราจะบอกว่าการถือสิ่งนี้เราเอาไปโชว์ใน metaverse ได้อันเนี้ยส่วนตัวนะครับไม่แน่ใจในมุมกฎหมายจะตีความยังไงแต่ว่าส่วนตัวเราก็มองเนี่ยก็คือ utility token เหมือนกันเพราะว่า utility หรือว่าอรรถประโยชน์สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยมันเพื่อการเอาไปโชว์หรือไปแสดงเหมือนเป็นของสะสมครับแล้วในมุมของกฎหมายอาจจะให้พี่หมีพูดเนาะทั้ง2ประเภทเลยจริงๆคุณภาคแยกพี่หมีพูดไปหมดแล้วค่ะแหมเวลาเขาให้เวลาน้อยจริงๆแล้วถ้าพูดกันอาจจะยาวเลยค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่คุณภาคบอกอะค่ะ investment token ก็คือโทเค็นที่เราออกเพื่อผู้ถือเนี่ยไปร่วมลงทุนในโครงการ1
ซึ่งก็จะบอกไว้ใน white paper ต่างๆถูกไหมคะในส่วนของ utility token เนี่ยก็คือโทเค็นที่ผู้ถือเนี่ยสามารถจะใช้สิทธิประโยชน์หรือutility ต่างๆได้จากเฉพาะต้องเป็นผู้ถือโทเค็นเฉพาะเจาะจงจากการเป็นผู้ถือโทเค็นเท่านั้นซึ่งก็ utility ก็ถ้าจะแบ่งลึกไปก็จะมีแบบพร้อมใช้กับไม่พร้อมใช้ซึ่งอันนี้อาจจะเดี๋ยวละเอียดเกินไปแต่ว่าหลักๆก็จะมี2ประเภทนี้ถ้าย้อนกลับมาเรื่อง asset back token ที่เราคุยกันเนี่ย mostly เนี่ยก็จะไปตัดอยู่ในภาพของฝั่ง investment token ก็คือถ้าเทียบกับกฎหมายในประเทศไทยก็คือ investment token ก็คือว่าเอา asset เนี่ยจากโครงการใดโครงการหนึ่งหรืออาจจะหลายโครงการก็เดี๋ยวเราดูรายละเอียดกันแต่ว่ามา back ตัวการออกโทเค็นเพื่อให้ผู้ลงทุนเนี่ยเข้ามาลงทุนโดย based on asset ประเภทเหล่านั้นนะคะอันนี้น่าจะเป็นแบบย่นย่อแล้วมันมีสินทรัพย์ประเภทไหนบ้างคะที่นอกจากเป็นตัวอสังหาที่เขาเอามาโทเค็นไนซ์แตกเป็นหน่วยย่อยเนาะมันมีสินทรัพย์อะไรอีกที่สามารถแตกออกมาเป็นตรงนี้แล้วสามารถลงทุนได้เป็น investment token ที่คนสามารถเทรดหรือว่าจับจองได้อย่างเงี้ยค่ะมีตัวอย่างไหมคะได้ทั้งคู่เลยค่ะขอบคุณมากค่ะเขาให้ lady first ตลอดเลยนะค่ะอย่างนี้ค่ะคือจริงๆแล้วอยากให้มองว่าต้องขออนุญาตอยากจะรีเฟรชคำถามมากกว่าว่ามีอะไรบ้างที่เอามาแบ็กได้ในการออกโทเค็นอยากให้มองว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสามารถออกมาแบ็กออกโทเค็นได้อยากให้มองว่าธุรกิจต่างๆเนี่ยมาดูในพอร์ตโฟลิโอหรือทรัพย์สินหรือแอสเซทที่เรามีอยู่เนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนจากสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมาออกเป็น investment token โดยเอามา back ได้ซึ่งแต่ละโปรเจกต์แต่ละ business เนี่ยมันก็มีต่างกันมากอันเนี้ยต้องขอบอกว่ามันเป็นอะไรที่ creative มากว่ามันไปได้ตามจินตนาการแล้วก็สามารถเอา asset ที่มีอยู่กับutility แล้วก็หลายๆอย่างที่มีอยู่ในพอร์ตโฟลิโอของเราเนี่ยมาทำได้ก็คือสามารถเทิร์นจากลูกค้ามาเป็น investor ก็ได้เทิร์นจาก investor กลับมาเป็นลูกค้าของเราก็ได้ถ้าจะบอกว่ายกตัวอย่างเนี่ยมีหลายอย่างมากอย่างทุกวันนี้อาจจะมีนอกจากมี real estate แล้วเราอาจจะมีอย่างอื่นที่อยู่ในบริษัทของเราเช่นเราอาจจะมีกระแสรายได้อย่างอื่นจากการทำโปรเจกต์หรือการทำธุรกิจซึ่งอาจจะไม่ใช่ real estate project ก็ได้ก็อาจจะสามารถเอามาทำเป็น investment token ได้เหมือนกันแล้วก็อรรถประโยชน์หรือสิ่งที่เรามีอยู่ในพอร์ตโฟลิโอของเราก็อาจจะมาผูกเป็นutility ให้กับลูกค้าได้เหมือนกันก็คือมันเป็นจินตนาการที่ unlimited มากเลยแต่ว่าก็ต้องเอาจับมาแล้วมันทำให้มัน materialize ได้แล้วก็คิดออกมาให้มันเข้ากันแล้วก็เหมาะกับความต้องการของ investor ว่ามองสิ่งนี้ให้ value ได้หรือเปล่าอันนี้ในมุมมองพี่หมีนะคะครับซึ่งในจุดนี้เราเห็นด้วยหมดเลยเนาะแล้วก็ถ้าในเชิงว่าเรา ICO Portal เองเนี่ยมองภาพประมาณเมื่อกี้ครับยังไงชอบที่พี่หมีบอกว่าเราเปลี่ยนนักลงทุนเนาะมาเป็นลูกค้าแล้วก็เปลี่ยนลูกค้าเป็นนักลงทุนได้คือความสัมพันธ์ตรงนี้ก่อนหน้านี้เนาะถ้าเรามองมาที่ตลาดหุ้นละกันเราซื้อหุ้นเราก็ใช่เราได้ปันผลนะครับเราก็บอกว่าเฮ้ยเราอาจจะอยากไปช้อปปิ้งที่ห้างนี้เป็นพิเศษนะเพราะว่าสุดท้ายเราจะได้ปันผลแต่ถามว่าจริงๆถ้าเราเข้าไปกินข้าวทุกอาทิตย์เลยที่ร้านหนึ่งเนี่ยสุดท้ายมันวิ่งมาเป็นปันผลให้เราเท่าไหร่มันคงนิดเดียวมากๆเนาะครับที่การจะเป็นซื้อข้าวเรามันจะเปลี่ยนมาเป็นปันผลเราอะเพราะฉะนั้น relationship ตรงนี้มันบางมากนะครับแต่การเข้ามาของสินทรัพย์ดิจิทัลที่เป็น asset back ก็ดีเนี่ยมันทำให้เราสามารถดึงเอา cash flow หรือดึงเอาธุรกิจในโลกฟิสิกอลเปลี่ยน ownership ให้มันมาอยู่ในโลกดิจิทัลแล้วเราจ่ายผลตอบแทนผ่านไปทาง utility token ได้ทำให้การสมมติว่าถ้าเราถือ investment token โปรเจกต์หนึ่งที่มี asset back อยู่ไม่ว่าจะเป็น real estate เป็นโปรเจกต์เป็นสาขาเป็นร้านเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตราบใดที่มันมี cash flow มีกระแสเงินสดเข้ามาที่ตรงนั้นมันเป็นธุรกิจที่ดีนะครับเราสามารถ1ปันผลได้2เราบอกว่าคุณสามารถมาทานเราได้ส่วนลดพิเศษได้แล้วทุกอย่างครับมันอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันมันอยู่บนเทคโนโลยีเดียวกันคือบล็อกเชนมันทำให้ในมุมยูเซอร์เองครับไม่ได้ต้องแบบเราลงทุนกับสิ่งนี้แล้วเดี๋ยวเราก็รอรับจดหมายเป็นคูปองมาทำหายคูปองมาไม่รู้ใช้ไม่เป็นคือมันอ้อมมากเลยการที่เราเอาทุกอย่างมาอยู่บนแพลตฟอร์มเดียวกันนะครับสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นโลกลงทุนเนาะหรือว่าโลกการใช้สิทธิประโยชน์ในชีวิตประจำวันเรายังไงซะเรายังต้องออกไปกินข้าวเดินเล่นช้อปปิ้งอยู่มันอยู่บนที่เดียวกันแล้วมันง่ายขึ้นสำหรับลูกค้าทุกคนคือโมมีคำถามอีกอย่างหนึ่งค่ะคือนักลงทุนรายย่อยอะค่ะที่เขาอยากจะลงทุน
ในประเภท investment token ถ้าสมมติว่าอย่างเมื่อก่อนใช่ไหมคะเราจะซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์โมเชื่อว่ามันอาจจะยากกว่าทีนี้พอมันมี investment ประเภทนี้ขึ้นมาแล้วนักลงทุนรายย่อยหรือว่าคนที่เขาแบบอยากจะลงทุนในสินทรัพย์ตรงนี้มันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นไหมในมุมมองแล้วคิดว่ามันเป็นผลดีหรือเปล่าอยากให้พวกพี่ลองแชร์ตรงนี้ได้ครับจริงๆตรงนี้ส่วนตัวอาจจะมองเป็น2 ส่วนถามว่าเข้าถึงง่ายไหมเนี่ยครับสุดท้ายเราต้องกลับมาดูว่าการยืนยันตัวตนของกฎหมายในประเทศนั้นๆเนี่ยมันว่ายังไงบ้างเนาะครับการยืนยันตัวตนตามมาด้วยอะไรเรานึกถึงเวลาเราเปิดบัญชีธนาคารนะครับเราต้องไปยืนยันตัวตนที่สาขาหรือเดี๋ยวนี้ช่วงปี2 ปีมาหลังเราเปิดออนไลน์ได้นะครับแต่เราจึงเห็นว่าการที่เราจะเปิดมีบัญชีเนี่ยเรายังต้องไปตามกับกฎหมายการฟอกเงินกฎหมายอื่นๆที่ถ้าพูดตรงก็คือว่ามันอาจจะยังเลี่ยงไม่ได้นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าโอเคการยืนยันตัวตนการเปิดบัญชีการเข้าถึงเป็นนักลงทุนเนี่ยมันก็ยังจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างแหละเนื่องด้วยกฎหมายอื่นๆที่มันไม่ได้แปลว่าพอเป็น Digital Asset แล้วมันจะไม่มีอะไรตามเรามาเนาะครับเพราะฉะนั้นส่วนเนี้ยยังมีประเด็นอยู่ที่ต้องค่อยๆพัฒนากันไปทั้งในเชิงของฝั่งธุรกิจเองหรือว่าภาครัฐที่จะมีเทคโนโลยีหรือมีช่องทางใหม่ๆในการจัดการเรื่องพวกนี้ให้ง่ายขึ้นครับแต่ในมุมกลับกันเนี่ยเราก็เชื่อว่าพอมันเข้ามาตรงนี้แล้วว่าเทคโนโลยีอื่นมันตามมาแล้วมันไม่ใช่มีแค่บล็อกเชนที่วิ่งเนาะการยืนยันตัวตน AI facial recognition นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันตามเรามากันหมดเพราะฉะนั้นทุกอย่างแหละครับมันก็จะง่ายขึ้นในแบบของมันแล้วอย่างของพี่หมีอะค่ะมีความคิดเห็นยังไงตรงนี้สำหรับนักลงทุนรายย่อย ใช่ใช่ ใช่ไหม นักลง คะ ทุน ก็คือ ใช่ จริงๆมองว่าการมี asset back token เนี่ยมันเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนรายย่อยด้วยสังเกตถ้าสมัยก่อนเนี่ยมีแค่ conventional หลักทรัพย์อย่างเดียวเนี่ยคนที่จะไปเปิดพอร์ตกับอะไรอะกับบริษัทโบรกเกอร์หรือแม้กระทั่งเราจะไปซื้อบอลที่ออกเนี่ยมันก็ต้องมีมินิมัมอเมลอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะแต่กลับกันเนี่ยตอนนี้มี asset back tokens เนี่ยหรือว่า even ก่อนหน้านี้ถ้าเห็นตัวบอลที่ทางปตท.ออกแล้วก็มินิมัมซับสไครป์เนี่ยเล็กลงไปเยอะโดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการดิสทริบิวเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นการเปิดโอกาสให้นักลงทุนรายย่อยเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมและมีทางเลือกในการ invest มากขึ้นเพราะว่ามองว่าอยากให้มองว่าการลงทุนเนี่ยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของทุกคนที่มีเงินไม่ใช่ว่าต้องมีเงินเยอะหรือเงินน้อยเท่านั้นแล้วก็เป็นทางเลือกด้วยว่าบางคนอาจจะไม่ถนัดไม่อยากไปอ่านบาลานซ์ชีทไม่อยากไปอ่าน 56.1 ของบางบริษัทแต่ถนัดอยากจะมองเป็นโปรเจกต์เบสหรือบางคนอยากจะลงทุนในโทเค็นที่เป็น utility token ด้วยความว่าอรรถประโยชน์เป็นสิ่งที่ serve purpose ของเขาก็คิดว่ามันเป็นทางเลือกที่ดีที่ทำให้เปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการมาลงทุนและให้ผู้ประกอบการหรือคนที่มี asset ที่ดีหรือ utility ที่ดีเนี่ยสามารถ offer value พวกนั้นเนี่ยมาให้กับ investor ได้โดยตรงแล้วก็มัน serve purpose ทั้งผู้ลงทุนและผู้ระดมทุนเนี่ยเขาสามารถมาเจอกันใน marketplace ที่เราเรียกว่า tokens นะเสริมนิดนึงครับก็คือที่มีว่ามองเป็นโปรเจกต์เบสไม่ต้องไปอ่านบาลานซ์ชีทอันนี้เห็นด้วยเลยเพราะว่าในมุมของบริษัทในมุมของ issuer เองครับแทนที่เขาจะต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์เนาะแล้วก็เอาไปทั้งบริษัทเลยซึ่งทั้งบริษัทมี business model อยู่50อย่างมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเนาะเราสามารถตัดแค่บางส่วนบางชิ้นตัดแค่ business model 1 ชิ้นหรือว่าโปรเจกต์บางโปรเจกต์ของเขาเนี่ยครับออกมาระดมทุนในมุมนักลงทุนเองเนี่ยก็ไม่ได้ต้องไปอ่านบาลานซ์ชีทอ่านว่าแบบบริษัทนี้มันเป็นยังไงบ้างก็ดูแค่ว่าไอ้โปรเจกต์เนี้ยมันดีจริงเขาชอบนะแล้วมันเข้าถึงง่ายกว่าเนาะเราตัดมาแค่ยกตัวอย่างสมมติเราตัดแฟรนไชส์ร้านอาหารแถวบ้านมาเรารู้สาขาเนี้ยเราขับรถผ่านไปกลับทุกวันเรารู้ว่าคนเต็มตลอดต่อแถวตลอดเราอยากลงทุนแค่อันนี้แหละเราไม่ได้อยากลงทุนทั้งเครือเขาอะไรเงี้ยครับตัวเนี้ยมันน่าจะมันก็จะเข้ามาเสริมให้มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆครับทั้งในมุมของผู้ประกอบการเนาะที่อยากตัดบางส่วนออกมาหรือว่านักลงทุนที่อยากเลือกแค่ asset หรือโปรเจกต์บางอันแล้วในฐานะผู้ประกอบการโมอยากถามตรงนี้ว่าข้อบังคับหรือข้อกฎหมายณปัจจุบันมันจำกัดไหมคะในการที่เราจะทำโปรเจกต์ออกมาแล้วมีการระดมทุนตรงนี้ค่ะอยากจะลองให้พวกพี่ช่วยแชร์ให้ฟังหน่อยว่ามันมีข้อจำกัดอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ครับพักไปก่อนสลับกันครับ ก็ต้องบอกว่ามีนะครับก็เอาอย่างแรกถามมีไหมมีแน่นอนนะครับแต่จริงๆก็มีทั้งมุมดีแล้วก็มุมไม่ดีเนาะการที่เรามีประเทศบ้านเราประเทศไทยนะครับเรามีเกณฑ์ที่ชัดเจนมีข้อจำกัดมีข้อเขาเรียกอะไรนะกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนเนาะมันก็มีข้อดีให้เราสามารถรู้ได้ว่าถ้าเราทำตามนี้เราก็จะทำถูก
นะครับรู้ว่าสนามการเล่นตรงนี้มันตีกรอบไว้ยังไงบ้างพวกนี้มันก็ช่วยเฟรมให้เราสามารถทำธุรกิจแล้วก็ไปได้รับความน่าเชื่อถือนักลงทุนก็เห็นโอเคมีregulator คอยดูแลอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นข้อดีของมันแต่ในมุมที่มันมีเกณฑ์เนี่ยในมุมกลับกันมันก็มีข้อเสียตามมาแน่นอนนะครับเช่นว่าเราก็จะมีข้อจำกัดในการประกอบธุรกิจเราอยากทำ1 2 3 4 5 6 7 8เราอาจจะทำได้แค่5อย่างอีก3อย่างเราอาจจะยังไม่ได้รับอนุญาตให้ทำในทันทีอันนี้ส่วนตัวก็มองว่ามันก็เป็นช่วงแรกแหละครับที่ในมุมอินดัสทรีเองในมุมบริษัทเนาะก็ต้องทำงานร่วมกับregulator ในการที่จะช่วยออกแบบสนามการเล่นตรงนี้ให้มันเหมาะสมทั้งกับตัวผู้ประกอบการนะครับแล้วก็กับนักลงทุนก็ปลอดภัยทีนี้ในมุมหนึ่งที่อาจจะอยากฝากเพิ่มนะครับก็คือว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยครับเราก็รู้แหละว่าสุดท้ายแล้วมันน่าจะไปทางนี้เราอยากไปอย่างนั้นแต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยครับมันก็อาจจะมีมุมที่ว่าเอ้ยทำไมมันออกมาแล้วแบบนี้จริงเหรออะไรเงี้ยคือในมุมนี้เราในฐานะของผู้ประกอบการนะครับเราก็ต้องบาลานซ์ระหว่างว่าเราอยากไปเร็วหรือเราอยากไปภาพที่แบบในฝันของเราพอเราต้องเลือกที่จะบาลานซ์ตรงนี้มันก็ต้องค่อยๆไปนะครับอินดัสทรีเองก็ต้องค่อยๆโตไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆเข้าไปในมุมที่มันเหมาะสมกับทั้งผู้ประกอบการนักลงทุนแล้วก็ regulator ครับงั้นขอเสริมในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งแล้วกันค่ะเพราะจริงๆสิ่งที่คุณภาคพูดก็จริงๆ you tell already tell my mind แต่ว่าก็ขอมองในมุมมองอื่นบ้างเช่นในมุมมองของกฎหมายเนี่ยว่าปัจจุบันมันเอื้อหรือไม่เอื้ออย่างไรเนี่ยคือในส่วนตัวคิดว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยmarket แล้วก็ player ต่างๆลงถึงผู้ลงทุนก็เริ่มจะปรับตัวเข้ากับกฎหมายที่เรามีอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องอย่างที่บอกมันทุกอย่างมันใหม่หมดทั้ง regulator ก็มันเป็นเรื่องใหม่ของโลกนี้ทุกอย่างต้องเรียนรู้กันไปปรับกันไปแต่บางอย่างเนี่ยถ้ามันเรามองว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาในเคสที่ทำเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่ถ้าได้ปรับได้ให้มันมี flexibility ได้หรือว่าช่วยเสริมหรือเอื้อได้เนี่ยมันจะทำให้ไปได้เร็วขึ้นแล้วก็จริงๆแล้วอาจจะปลอดภัยด้วยยกตัวอย่างเช่นสมมติเราถ้าเราพูดถึง asset back token เนี่ยหลายคนก็จะนึกถึงภาพว่า asset back token ประเภทที่มันเป็น real estate เพราะว่ามันจะมีกฎหมายที่ออกมาละเอียดค่อนข้างรองรับเช่นเรื่อง trustee อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งก็มาถือทรัพย์สินแทนเพื่อประโยชน์ของผู้ถือหน่วยอะไรเงี้ยก็ผู้ถือโทเค็นซึ่งจริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ว่าอาจจะมีทางในส่วนตัวมองว่าเนื่องจากกฎมันบอกว่าต้องเป็นpassive trustee เท่านั้น inactive คือทำอะไรไม่ได้เลยถืออย่างเดียวซึ่งก็อาจก็เข้าใจในมุมมองว่าอาจจะมองว่าลักษณะว่าอยากจะ manage ไม่ให้มี conflict of interest ต่างๆแต่ว่าในมุมมองนั้นก็ดีแต่จริงๆแล้วเนื่องจากว่า trustee เนี่ยจริงๆเขาก็นอกจากถือ asset แทนตัว token holder คือเพื่อประโยชน์แล้วเนี่ยจริงๆมันน่าจะมีความสามารถอะไรบางอย่างที่ทำเพื่อ protect investor ได้มากกว่าการ just ถือเฉยๆเช่นว่าสมมติreal estate อาจจะง่ายเรามี trustee ที่เป็น license ที่เป็นสถาบันการเงินแต่จริงๆถ้ามันแนวดาวมาเป็น asset อื่นๆที่มันไม่ใช่ real estate แล้วล่ะเช่นเป็น art object เป็น commodity เป็นทองเป็น agriculture ต่างๆซึ่งเราอาจจะ need specialized trustee ที่มีความรู้ความสามารถมากกว่านั้นแล้วมาช่วยได้บางส่วนที่เป็นการช่วยนอกจากถือแล้วอาจจะเป็นการให้พอมันช่วยปุ๊บมันน่าจะเสริม protection ให้กับ investor ได้ด้วยในฐานะว่าเขามาดูแลแล้วเขาเข้าใจไม่ได้เป็นแค่ just ถือเฉยๆนะคะซึ่งก็ในมุมมองนี้มองว่าแล้วแต่ว่า asset มันคืออะไรซึ่งก็ไม่อยากให้มีว่า one size fit all คือ trustee ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีอยากจะให้มองว่า trustee ควรจะมีมาตรฐานขั้นต่ำว่าอยู่ต้องมี qualification แบบนี้แล้วก็อาจจะต้องมีspecialist บางอย่างสำหรับบาง asset ที่จะเอามา tokenize นะคะอันนี้เป็นต้นอีกมุมมองหนึ่งที่คิดว่าอย่างที่บอกว่าถ้าจะเอื้อให้มันไปได้เร็วไปได้ไกลแล้วก็กระตุ้นตรงภาคส่วนนี้อีกอันนึงก็อาจจะไม่แน่ใจ sensitive อาจจะอยากฝากทางผู้ใหญ่ทุกคนเนี่ยช่วยดูเรื่องภาษีนิดนึงเพราะว่า investment token เนี่ยคือทาง auditor ทาง lawyer ทางผู้ประกอบการหรือ issuer เนี่ยเรามองว่าจริงๆมันหลายครั้งเนี่ยมันคล้ายๆ dead likeใช่ไหมคะแต่พอมันเป็นในรูปของโทเค็นปุ๊บซึ่งไม่ได้อยู่ใต้พรบหลักทรัพย์ไม่ได้อยู่เทรดในตลาดหลักทรัพย์อะไรต่างๆเนี่ยหรือไม่ใช่เป็นบอนด์ทางหน่วยงานราชการเนี่ยก็ทางสรรพากรก็อาจจะมองว่าอันเนี้ยก็เข้าใจเนเจอร์นะแต่มันยังไม่มีกล่องไหนที่จะไปให้ลงต้องอาจจะถือว่าเป็นขายของก่อนหรือเปล่าเพราะมันก็จะตามมาละเรื่อง VAT เรื่อง
ภาษี corporate income tax เวลาออกอะไรเงี้ยก็อาจจะอยากฝากทางผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยลองช่วยกันดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการเก็บจากสิ่งนี้จริงหรือเปล่าหรือจริงๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวบทกฎหมายมันเป๊ะอย่างนี้ต้องมีการปรับอะไรด้วยหรือเปล่าเพื่อถ้าเราต้องการจะกระตุ้นให้ประเทศไทยเราเนี่ยเข้าไปสู่สังคมที่มันสามารถผันแอสเซทหลายๆอย่างเนี่ยมาเป็นโทเค็นก็ได้บางคนอาจจะไม่เหมาะกับ traditional market แบบออกบอนด์ออกหุ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะอยากฝากทุกคนช่วยกันดูช่วยกันลองศึกษาดูนะคะมันก็เหลือเวลา2 นาทีเนาะก็อยากจะให้พวกพี่ทั้ง2 คนนะคะพูดถึงตัว asset back ที่อาจจะมีเกิดขึ้นในอนาคตและคิดว่าทางผู้ประกอบการของทั้ง2 บริษัทเนี่ยมีแพลนว่าจะทำมันจะเป็นยังไงอันนี้อาจจะให้ปิดท้ายในเรื่องนี้แล้วกันนะคะค่ะได้ครับก็asset back เนาะอย่างที่เราคุ้นเคยแล้วก็คุยกันมาตลอด 20-30 นาทีตรงนี้ก็คือ real estate back token นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็แน่นอนปีหน้าเราจะได้เห็นไม่ว่าจะออกมาจากทาง Qubix เองหรือว่าออกมาทางผู้ประกอบการรายอื่นนะครับก็น่าจะมีโอกาสได้เห็นมากๆละกันส่วนอื่นอาจจะเป็นในแนวของ project back นะครับคือโทเค็นเนี่ยเรามองว่าตราบใดที่มันมีสิ่งที่น่าเชื่อถือมากพอแล้วก็มีความสามารถในการสร้างกระแสเงินสดได้มันถูกเอามา back token ได้ทั้งหมดอย่างที่บอกว่าจริงๆส่วนตัวมองว่า asset back หรือ something back token เนี่ยมันคือการ bridge เอาโลก physical เนอะเข้ามาอยู่ในโลกคริปโตซึ่งมันอาจจะเป็นโลก metaverse ก็ได้เรามีเงินมาแล้วเงิน fiat เข้ามานานแล้ว USDT USDC fiat back ทั้งหมดนะครับเวฟถัดมาเนี่ยมันน่าจะเป็น something back token แล้วคนก็จะสามารถ utilize สิ่งที่เขาก็อยากลงทุนเนี้ยในโลก physical นี่แหละแต่ว่าเฮ้ยเขาก็มีชีวิตอยู่ในโลกคริปโตเหมือนกันมีเงินมีพอร์ตโฟลิโอในฝั่งนี้เหมือนกันทำยังไงเขาจะ manage มันได้ efficient ที่สุดสำหรับเขานะครับนั่นคือการที่เราหมุนกลับมาแล้วในมุมของ asset back เนี่ยมุมหนึ่งที่เราคิดว่าจะเกิดขึ้นก็คือการเอา return หรือ benefit ของนักลงทุนที่ได้นะครับกลับมาที่โลก physical คือเป็นการเชื่อมโยง2โลกเข้าด้วยกันเนาะแล้วก็เปลี่ยนไม่เรียกว่าเปลี่ยนเรียกว่าสร้างความสัมพันธ์ระหว่างนักลงทุนกับลูกค้ากับนักลงทุนสร้างเขาเรียกว่าอะไรbenefit สร้าง return กลับไปให้ผู้ประกอบการธุรกิจที่อยากมาระดมทุนผ่าน vehicle นี้ครับแล้วของทางพี่หมีอาจจะเสริมลึกลงไปนิดนึงว่าการที่จะตอบว่าเอา asset ไหนมา back หรือมา tokenize ดีเนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่เกริ่นไปทั้งต้นว่าจริงๆแล้วมันเป็น unlimited imagination เลยจริงๆแต่ว่าไม่ได้ว่าฟุ้งนะคะก็คืออะไรที่จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถมีมูลค่าในโลกจริงสามารถ monetize ได้เนี่ยเราหยิบมาดูว่าแต่ละธุรกิจเนี่ยจริงๆไม่ได้บอกว่าทุกอย่างต้อง tokenize หมดนะคะบางธุรกิจหรือบางasset เนี่ยถ้ามันมีแค่นั้นจริงๆเนี่ยไป traditional world จะเหมาะกว่าเพราะการ tokenize มันก็มีค่าใช้จ่ายของมันมีความ complicate ของมันในบางอย่างทั้งเรื่องเทคโนโลยีเรื่องค่าใช้จ่ายบางอย่างซึ่งก็อาจจะไม่เหมือนกับโลก traditional ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมามองกว่าว่าใน portfolio ของเราในบริษัทเราเนี่ยมี asset อะไรบ้างที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่มี value สามารถ monetize ได้แล้วก็เรามีอรรถประโยชน์อย่างอื่นในบริษัทเราที่เราสามารถ offer ให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนได้หรือผู้ถือโทเค็นได้โดยว่ามันเหมาะและเป็นสิ่งที่คนรับเนี่ยอยากจะได้รับแล้วมันเป็นสิทธิประโยชน์จริงเราหยิบมาเราต้องกลับมาดู due diligence asset ของเราเองหรือธุรกิจของเราเองหรือโปรเจกต์ที่เรามีอยู่เองเช่นพี่อาจจะมีอะไรพี่อาจจะทำบริษัทท่องเที่ยวบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นครบวงจรมีทั้งพาไปเที่ยวขายตั๋วเครื่องบินมีทัวร์ไกด์หรือจองโรงแรมก็ได้หรือจะขายเป็นแพ็กเกจก็ได้เราก็จะสามารถหยิบจับสิ่งพวกนั้นมาดูแล้วก็หลายคนเขาบอกว่าถ้าบอกนี่จะออก utility token หรือว่าจริงๆก็ไม่เชิงนะคะมันทำได้หลายอย่างมากเช่นสมมติปีหน้าเนี่ยพี่อาจจะอันนี้คิดขำๆนะคะปีหน้าเปิดประเทศพี่อาจจะทำแคมเปญไทยเที่ยวไทยทุกคนมาเที่ยวเมืองไทยทั้งไทยทั้งเทศพี่อาจจะเอาโปรเจกต์เนี้ยซึ่งพี่ forecast ว่าจะทำนู่นทำนี่ได้มีรายได้เยอะแค่นี้เนี่ยมาทำเป็น investment token ก็ได้และคนที่มาถือเนี่ยอาจจะได้สิทธิประโยชน์ utility บางอย่างจากการเป็น token holder นี้ก็ได้แล้วถ้าจะถืออย่างเดียวก็ได้จะถือแล้วจะโอนให้คนอื่นก็ได้หรือมันไปได้ไกลมากอย่างที่บอกว่าอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างอันนึงแล้วก็อยากให้วันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยจุดประกายให้กับผู้ประกอบการหรือ issuer หลายๆท่านว่าเรากลับมาดูว่าของที่เรามีอยู่เนี่ยที่เราคิดว่ามันมีคุณค่าเนี่ย
แล้วคนยังไม่สามารถ appreciate คุณค่าของที่เรามีอยู่ได้ เราใช้จินตนาการเราเข้าใจหรือปรึกษาที่ปรึกษาหรือ advisor professional หรือ even ICO portal อย่างเงี้ยมาดูว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันเหมาะกับจะไปทางเลือกไหนทางเลือก A จะไป IPO ทางเลือก B จะไปออกบอนด์ทางเลือก C อาจจะออกโทเค็นก็ได้แล้วมาดูกันว่าอันไหนเหมาะที่สุดสำหรับเราอาจจะไม่ได้มีคำตอบเดียวแต่ว่าต้องกลับมาคิดตัวเองแล้วก็เปิดโลกทัศน์เปิดใจว่าตอนนี้แนวการraise fund การลงทุนอะไรเงี้ยมันมีหลากหลายมากแล้วมันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะ โอเคค่ะก็วันนี้โมก็ได้ประโยชน์จากที่พวกพี่สองท่านแชร์เนาะแล้วก็ถ้าใครที่เป็นผู้ประกอบการแล้วสนใจอยากจะทำโทเค็นไนซ์อาจจะติดต่อพวกพี่เขาทั้งสองคนได้เลยนะคะทั้งพี่หมีแล้วก็พี่ภาคนะคะเขาดูแลในส่วนนี้อยู่ ค่ะปีหน้าเราอาจจะได้เห็นอุตสาหกรรมไทยหลายตัวถูกโทเค็นไนซ์ออกมาแล้วก็ทำให้เราได้ลงทุนกันมากขึ้นเนาะค่ะยังไงก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนมากนะคะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะกับเซสชัน Asset Back Token สินทรัพย์ดิจิทัลจากโลกจริงนะคะ ขอขอบคุณคุณชวีวรรณลิขิตวัฒนชัยเกียรติดุริยกุล คุณภาคอรัญญวัฒน์และคุณทัปนันท์ศรีบัณฑิตนะคะอ่ะก่อนที่จะไปเซสชันต่อไปอาจจะขอรบกวนถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะคะ3ท่านเลยนะคะ เรียกได้ว่าก็เป็นอีก use case หนึ่งนะคะของบล็อกเชนที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ ก็อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นเพียง tools เท่านั้นเราก็ต้องมาดูที่ความต้องการของเรานะคะ ว่าสามารถตอบโจทย์ได้มากแค่ไหน เดี๋ยวขออีกช็อตหนึ่งเป็นวิทยากรทั้งสองท่านนะคะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณคุณทัปนันท์ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านค่ะ โอเคค่ะ นอกเหนือจากเรื่องของการลงทุนแล้วนะคะ วันนี้เราขอกลับมาที่เรื่องของ Digital Asset อีกนิดนึงนะคะ ขอซูมเอาท์วันนี้เราจะซูมเอาท์ออกมาแล้วก็ซูมอินนิดนึงนะคะ ทั้งในเรื่องของ global และก็ local landscape ค่ะ กับเซสชัน global to local digital asset landscape ฉากทัศน์และอนาคตของสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ โดยสปีกเกอร์ของเราทั้งสองท่านนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณสัญชัยปอปลี CSO จาก CryptoMine และท่านที่2นะคะ คุณกสินพจน์เตชาหัวสิง CEO จากบริษัท CryptoMine เช่นเดียวกันค่ะ และ Moderator ของเรานะคะ คุณศิรัทยาอิสระภักดี ผู้ก่อตั้ง Wealth Me Up ค่ะ ขอเชิญพบกับเซสชันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเฟิร์นศิรัทยาอิสระภักดีนะคะ ตอนนี้เราก็จะพบกับ2ชายหนุ่มนะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกันในเซสชั่นตัดไปนะคะคุณสันเจเชิญค่ะแล้วก็คุณกฤษด้วยนะคะทั้ง2ท่านก็จะมาร่วมพูดคุยนะคะเชิญนั่งได้เลยค่ะโอเคเรามีเวลาประมาณ30นาทีนะคะพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของเทรนด์นะคะแล้วก็แนวโน้มนะคะที่เราน่าจะได้เห็นสำหรับตัว Digital Asset นับจากนี้ไปสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีด้วยครับ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะอยากให้คุณสันเจเล่าให้ฟังก่อนละกันนะคะภาพรวมที่เราเห็นตัว Digital Asset ในปีที่แล้วกับปีนี้มีฉากทัศน์ที่ต่างกันยังไงบ้างคะครับจริงๆถ้าเป็นภาพใหญ่ๆก่อนนะครับจริงๆเรามีสไลด์มาแชร์ให้ดูด้วยแต่ว่าถ้าพูดก่อนแล้วกันก็คือว่าอย่างภาพรวมเราก็จะเห็นหลายๆเทรนด์ที่เกิดขึ้นมาในปีนี้กับปีที่แล้วครับที่ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะพอสมควรก็ปีนี้ถ้าพูดได้ว่าเรียงเทรนด์มาเลยก็คือตอนช่วงต้นปีเราก็จะคุยเรื่อง DeFi กันเยอะปีที่แล้ว DeFi บูมอยู่หลังนั้นก็มาคุยเรื่องบล็อกเชนพวก Smart Contract Layer 1ไม่ว่าจะเป็นเหรียญอย่าง Solana Ethereum Avalanche หรือLuna ก็ตามหลังนั้นก็มีกระแสเรื่องของ NFT เข้ามาคนไปซื้อเรื่องของ Digital Art ขึ้นมาเปลี่ยนโปรไฟล์พิกเจอร์กันตอนนี้ใน Facebook ของพวกเราเองแทบจะไม่มีหน้าตัวเองกันอยู่แล้ว มีแต่หน้าพวก Character NFT ที่เราซื้อกันมาใน Twitter ก็เหมือนกันก็หลังจากนั้นก็มีไปคุยเรื่องก็มีกระแสเรื่อง Bitcoin ที่ทำ New High ด้วยแล้วก็บางช่วงก็จะมีพอไล่ไปก็จะมีเรื่องของมีมคอยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยปีนี้คนก็ถามเรื่องชิบะดอชอะไรกันเยอะแยะเต็มไปหมดหลังนั้นก็มีเรื่องของถ้าไล่ไปก็จะมีไปถึงเรื่องของเกมไฟล์ที่ขับเคลื่อนโดย Axie Infinity แล้วก็จบด้วยช่วงนี้ก็มีเรื่องกระแสโหดหนักมากๆเรื่องของ Metaverse ครับนี่คือช่วงที่เกิดขึ้นปีนี้แล้วย้อนไปปีที่แล้วจริงๆมันไม่ได้มี movement ที่แบบ
หวือหวาตื่นเต้นขนาดนี้ใช่ไหมคะ จริง ๆ ปีที่แล้วมันจะเป็นเรื่องของอะไรมากกว่านะกิจ มันมาช่วงปลายปีเหมือนกันครับคือเรื่อง DeFi เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยกิดเอาไมค์ขึ้นนิดนึงค่ะครับช่วงปลายปีที่แล้วก็มีเรื่องของ DeFi เหมือนกันครับที่เริ่มเป็นกระแสที่เริ่มก่อตัวขึ้นมา แต่ว่ามาพีคสุดๆก็ตอนช่วงต้นปีนี้ครับในเรื่องของ DeFi แปลว่าปีที่แล้วจริงๆส่วนใหญ่เป็นโลก DeFi ใช่ แต่ปีนี้ค่อนข้าง vary แล้วก็แตกต่างเราเห็นนัยยะอะไรที่เกิดขึ้นบ้างคะ เราก็จะเห็นได้ว่าเหมือนกับว่าในวงการคริปโตครับมันมี innovation ใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเยอะมาก และเกิดมาในอัตราที่เร็วมากๆด้วย ดังนั้นเนี่ยณช่วงหนึ่งในช่วงหนึ่งของปีอะครับนักลงทุนหรือว่าinvestor ต่างๆเขาก็จะมองไปที่เขาจะให้ value ของแต่ละsector แตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับ market trend เลยค่ะได้เดี๋ยวคุณสันเจมีภาพฉายให้เราเห็นชัดขึ้นค่ะครับก็ถ้าพูดถึงในภาพรวมของตลาดก่อนแล้วกันอันนี้ได้ให้กิจเล่าแล้วกันเรื่องของ global market cap ว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ปีนี้ครับก็แน่นอนครับปีนี้เราก็จะเห็นว่ามันน่าจะเป็น bull market จริงๆแหละเพราะว่ามีเงินอัดเข้ามาในตลาดเยอะมากถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยมูลค่าของตลาดโตขึ้นมาประมาณเกือบ6 เท่าเลยนะครับโอ้โหครับเพราะว่าตอนนี้ market cap 3 trillion แล้วโดยประมาณใช่ไหมคะครับก็ถ้าไปดูเรื่องของว่าจากที่ Market Cap มันโตขึ้นมาเราก็จะเห็นเรื่องของกองทุนทั่วโลกครับที่เข้ามาลงทุนด้านของบล็อกเชนโดยเฉพาะซึ่งเราก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นบริษัทในไทยและต่างประเทศด้วยฟันใหญ่ๆอย่าง Grayscale อะไรอย่างเงี้ยก็มีมูลค่ามหาศาลเข้ามาถ้าดูจากตัวเลขเลยครับก็คือมีตอนนี้เข้ามาอยู่ในตลาดประมาณ15 บิลเลียนแล้วซึ่งมหาศาลมากๆถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยโกรธเป็นประมาณ 384%เนี่ยผมคิดว่าเป็นข้อมูลที่เราต้องตระหนักอย่างดีเลยเพราะว่าเราจะเห็นได้ชัดอันนี้บ่งบอกอะไรครับข้อมูลตรงนี้อยากจะให้เล่าให้ฟังว่าบ่งบอกว่าเงินจาก traditional finance กำลังเข้ามาในนี้อย่างจริงจังมากขึ้นซึ่งเป็นเงินของแบบที่เราเรียกว่า smart money ครับคือก่อนในช่วงปีก่อนหน้านี้อาจจะเป็นเงินของ retail investor ที่เข้ามาพยุงราคาให้มันสูงขึ้นแต่ในปีนี้เราจะเห็นว่า narrative มันเปลี่ยนไปแล้วก็เห็นsmart money ต่างๆกองทุนใหญ่ๆระดับโลกมากมายลงทุนเข้ามาในสตาร์ทอัพคริปโตสตาร์ทอัพเยอะมากครับแม้แต่จริงๆแม้แต่ประเทศไทยเองก็ตามเนี่ยเราก็เห็นเทรนด์อย่างชัดเจนว่าบริษัทยักษ์ใหญ่แต่ละบริษัทครับเริ่มลงทุนในอุตสาหกรรมนี้แล้วก็บางกันก็มีการทำซีรีส์ equity round เข้าไปแล้วอย่างเงี้ยและไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ A B หรือว่าอะไรก็ตามนะผมว่าตอนนี้หลายๆบริษัทเนี่ยเพราะเขาเล็งเห็นนะครับว่าถ้าเขาทำเองก็อาจจะใช้เวลาค่อนข้างช้าและอาจจะไม่มี expertise ในหรือว่าความสามารถในการเข้าถึงใน knowledge ตรงนี้เขาก็เลยช่วยว่าเขาลงทุนน่าจะดีกว่าค่ะและ Big Move ตรงนี้เราทำให้เห็นความมั่นคงมากขึ้นความมั่นใจมากขึ้นหรือโอกาสที่ตลาดจะโตขึ้นในมิติไหนบ้างคะคุณกฤษคะแน่นอนครับถ้าเกิดสมมติว่ามันมีการเติบโตทางด้านการลงทุนเนี่ยครับผมคิดว่าเราจะได้เห็นคริปโตสตาร์ทอัพที่เรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่บูมของเขาครับคือถ้าเกิดสมมติว่าสตาร์ทอัพไหนสามารถpivot ตัวเองเข้ามาสู่ตลาดคริปโตได้เท่ากับว่าสตาร์ทอัพเหล่านั้นครับจะเปิดคล้ายๆกับมี access เข้าสู่จำนวนเงินทุนจำนวนมหาศาลนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกสตาร์ทอัพที่ควรจะ pivot เข้าคริปโตมันจะต้องเป็นสตาร์ทอัพที่สามารถใช้ประโยชน์จากบล็อกเชนเทคโนโลยีได้เท่านั้นจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าเห็นบล็อกเชนกำลังมาแล้วก็ทุกคนต้องกระโดดเข้ามาแต่ต้องกลับมาถามตัวเองว่าเหมาะหรือเปล่าด้วยเหมือนกันนะคะมันก็อาจจะอยู่ที่เรื่องของ product market fit แล้วก็อยู่ที่ว่า business model เราคือยังไงมากกว่าเพราะว่าตอนนี้เรื่องของคริปโตไม่ได้เกี่ยวข้องแค่กับเรื่องของตัว finance ต่อไปแล้วคือเราไปแตะเรื่อง culture เรื่อง art เรื่องอสังหาริมทรัพย์คือมันมีหลายๆวงการที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับใช่ค่ะทีนี้ถ้าเรามองในเชิงสถาบันเห็นภาพชัดแหละนะคะว่ากระโดดเข้ามาค่อนข้างมากทีเดียวนะคะและในเชิงรีเทลหรือว่าคนทั่วไปล่ะคะตอนนี้ในยะที่ส่งเข้ามาเนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยพอมีแต่รีเทลเราก็จะเห็นความผันผวนเกิดขึ้นเยอะมากพอมีรายใหญ่เข้ามานะคะมีสถาบันเข้ามาเนี่ยเราก็เห็นความผันผวนอาจจะลดลงนะคะทีเนี้ยตอนนี้ระหว่างรีเทลกับสถาบันน้ำหนักเป็นอย่างไรแล้วเรามองว่าสิ่งที่จะทำให้เกิด movement จาก2ส่วนนี้จะเป็นยังไงต่อไปบ้างคะคุณกฤษคะผมมองว่าการเข้ามาของสถาบันนะครับก็จะยิ่งทำให้นักลงทุนบางส่วนที่ก่อนหน้านี้ยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับตลาดคริปโตเนี่ยเริ่มที่จะมีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็เชื่อมั่นว่าตลาดนี้มันน่าจะมีอนาคตนั่นคือเหตุผลที่ทำไมสมาร์ทมันนี่ถึงเข้ามาดังนั้นเนี่ยผมว่าเราน่าจะเห็นอีกเวฟหนึ่งที่
เป็นนักลงทุนรีเทลหน้าใหม่ที่เข้ามาในตลาดมากขึ้นนะครับ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น 3 เวฟ เวฟแรกรีเทลก่อนที่เป็น Early เป็น Adopt ใช่ หน่อยเวฟ2เป็นสถาบัน เวฟ3ก็เป็นรีเทลที่อาจจะเลทหน่อย แต่ว่าเขาก็เริ่มมั่นใจเพราะสถาบันเข้ามา แต่ว่าคุณซันเจปฏิเสธไม่ได้นี้ก็ต้องพูดเหมือนกันว่าเราเห็น regulator ก็ยังคงพูดถึงเรื่องของคริปโตในอีกมุมหนึ่งนะคะที่อาจจะต่างไปจากนักลงทุนที่เป็น traditional finance หรือแม้แต่คนที่เข้าใจในตลาดนี้เรามองว่าจะกลายเป็นเทรดหรือว่าเป็น challenge สำคัญในการเติบโตของ digital asset ไหมคะ คือจริงๆครับเรื่องของ regulation เนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่คู่ขนานกับเรื่อง finance sector มาโดยตลอดอยู่แล้วอันนี้คุณเฟิร์นน่าจะทราบดีอยู่แล้วคือถ้าเราดูตัวเลขจากประเทศไทยก็ได้เนี่ยผมชี้ให้ดูเลยว่าในเมืองไทยเนี่ยวอลลุ่มในการเทรดเนี่ยเพิ่มไป 3,000 กว่าเปอร์เซ็นต์โอ้โหนี่เทียบนี่มันมหาศาลมากนะ 3,000% ในปีหนึ่งเนี่ยคือโตมาอย่างมหาศาลซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกต่อว่าเรื่องของ regulation บางครั้งคือมองว่าในหลายเรื่องอาจจะไม่ต้องregulate เร็วไปอย่างเงี้ยครับคืออาจจะต้องปล่อยให้ตลาดมันรันไปก่อนแล้วค่อยเข้ามา regulate ขึ้นมาตอนหลังเพราะว่าอย่างถ้าเรื่องของออกเรื่องของNFT อย่างเงี้ยครับคือมันค่อนข้างจะ regulate ยากเพราะว่าเอาจริงๆมันยังไม่มี baseline เลยว่าเราจะ regulate เรื่องการซื้อภาพวาดกันน่ะจะ regulate ยังไงในเมื่อมันตอนนี้มันคือไม่ได้เป็นเรื่องของอาร์ตอย่างเดียวอาร์ตกับการเงินมันมาเกี่ยวข้องด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วอาร์ตการเงินแล้วการ investment มาเกี่ยวข้องด้วยกันอีกคือมันค่อนข้างจะ regulate ยากมากแล้วผมเชื่อว่า regulator หลายๆประเทศแล้วแต่ประเทศไทยกันเองก็น่าจะศึกษาเรื่องนี้ด้วยพอสมควรไม่ว่านี่ผมยังไม่ได้แตะเรื่อง DeFi เลยนะ ที่ regulator เราก็ยังอาจจะคิดอยู่แล้วกันโมเดลว่าจะ regulate DeFi ได้ยังไงหรือว่าจะเข้ามาprotect นักลงทุนได้ยังไงมากกว่าอย่างเงี้ยแต่ในมุมของคนในโลกคริปโตคุณกฤษต้อง regulate ไหมคะ ผมว่าก็ควร regulate นะครับเพียงแต่ว่าใน regulate ในระดับที่พอเหมาะไม่มากเกินไปและไม่น้อยเกินไปโอ้โหยากเหมือนกันเนาะสมดุลที่จะเกิดขึ้นได้ใช่ครับเพราะว่าการ regulate ก็จะทำให้เหมือนกับว่าแน่นอนว่ามันก็ช่วยป้องกันในเรื่องของscam หรือการหลอกลวงได้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเรา regulate ในระดับที่ไทยมากเกินไปมันก็จะเป็นการทำให้การเติบโตของ innovation มันช้าลงนะครับค่ะเพราะว่าเราก็สร้างมันอยู่แล้วนะคะยิ่งเข้ามากำกับดูแลมันสร้างความอุ่นใจจริงแต่ว่าการเติบโตหรือโอกาสจะพัฒนาก็อาจจะลิมิตได้ด้วยเหมือนกันเทรนด์ที่เราเห็นในปีนี้ค่ะคุณสันเจมีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะอันนี้เดี๋ยวให้กิจเล่า2เทรนด์แรกก่อนก็ได้ตั้งแต่ต้นปีแล้วเดี๋ยวผมอาจจะเก็บท้ายว่าช่วงนี้เราคุยกันเรื่องพวกนี้เยอะอยู่แล้วผมว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นหูบ้างได้คุณกิจเริ่มก่อนเลยค่ะก็อย่างที่กล่าวไปตอนช่วงต้นนะครับว่าในตลาดคริปโตเคอเรนซีเนื่องจากว่ามันเป็นตลาดของสตาร์ทอัพเนาะแต่ละช่วงมันก็จะมีเหมือนกับว่าบางช่วงที่มันมีแบบบางสตาร์ทอัพบางตัวที่โตแบบก้าวกระโดดแล้วก็จะทำให้เซกเตอร์นั้นอยู่ๆก็บูมขึ้นมาเลยยกตัวอย่างเช่นDeFi ที่มันเริ่มบูมมาเรื่องปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้ครับพอช่วงนั้น Yield Farming กำลังมาใช่ไหมทุกคนกำลังตื่นเต้นว่าเฮ้ยเราสามารถเอาเงินไปปล่อยกู้บน DeFi แพลตฟอร์มแล้วได้ดอกเบี้ยอัตราที่เติบโตสูงก็เขาโปรเจกต์ DeFi ก็บูมขึ้นมาแล้วพอหลังจากนั้นสักพักหนึ่งทุกคนก็มาระลึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยการที่มีคนมาใช้ DeFi product เยอะๆนั่นหมายความว่ามันมีคนมาใช้งานบล็อกเชนกันมากขึ้นซึ่งเมื่อมี user มากขึ้นแล้วเนี่ยคนที่จะได้ประโยชน์จากการเติบโตของ user ก็คือโปรเจกต์ที่เป็น smart contract platform หรือพวก infrastructure project ที่เหมือนกับว่าเป็นlayer 1พวกนี้ครับเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆกับว่าเป็นไม่ว่าจะมีแอปพลิเคชันสร้างขึ้นมาเยอะแค่ไหนคนที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดจากการเติบโตของแอปพลิเคชันเหล่านี้ก็คือ smart contract platform ซึ่งเป็น infrastructure เขาก็เลยเหมือนกับว่ามาให้ค่า value กับโปรเจกต์ที่มีการเติบโตในด้านของ user มากถ้าสมมติในช่วงQ2 ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่า Luna Solana แล้วก็ Avalanche เนี่ยครับเป็นโปรเจกต์ที่เป็น layer 1ที่มีการเติบโตของ user แบบก้าวกระโดดมากๆค่ะถ้าต่อไปครับเดี๋ยวเล่าต่อเลยแล้วกันก็คือว่าอย่างที่เราเห็นกันอยู่แล้วว่าในแง่ของการลงทุนนะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้วคือมันนี่มันก็จะมูฟไปตั้งแต่ DeFi จนเป็น Layer 1หลังนั้นก็คือว่าพอ Layer 1เรื่องของ Solana บูมขึ้นมามี Avalanche มี Luna อย่างเงี้ยราคามันก็สะท้อนในจุดนี้เพราะว่าหลายๆคนไปสร้างแอปพลิเคชัน on top กับLayer 1พวกนี้มากขึ้นแต่ว่าหลังจากนั้นก็เกิดอะไรครับมันมีเทรนด์ใหม่ขึ้นมาเรื่องของ NFT คือว่าอันนี้เราก็เห็นได้ชัดเจนนะว่าคนทั่วโลกกำลังมีการซื้อขาย NFT บางครั้งเราก็ยังงงว่าNFT พวกนี้มันมีมูลค่าจากอะไรมันเป็นการ speculate กันหรือเปล่าคืออย่างเงี้ยยกตัวอย่าง NFT ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าCrypto Punk หรือพวกบอร์ด Yard Age Club อย่างเงี้ย
มันกลายเป็นเหมือนculture signal มากกว่าแล้วกันที่ผมพูดอย่างนี้ คือเราจะเห็นแบบศิลปินดังทั่วโลกบางคนนะครับเปลี่ยนโปรไฟล์ Twitter เป็นรูปของ NFT ที่เขาซื้อมา คือมันเหมือนเราซื้ออะไรสักอย่างแล้วเราเอาไว้โชว์หรือว่าเอาไว้ใส่หรือว่าขับรถสปอร์ตหรือไว้นาฬิกาหรูๆมันจะอารมณ์นั้นนะครับคือมันกลายเป็นเหมือนโซเชียลสิกเนลหรือโซเชียลนอร์มของเราโซเชียลคัลเจอร์คือบางคนก็อาจจะพูดว่า NFT เป็นเรื่องของ speculator หรือว่าการเรื่องของการปั่นราคาผมว่าอันนั้นอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่จริงๆมันให้เรื่องของ emotional value มากกว่าคือพอคนมีเงินเยอะเขาก็อาจจะอยากซื้อ NFT เพราะเวลาที่เขาใช้กับในโลกดิจิทัลมันเยอะกว่าเวลาที่เขาใช้กับโลกความเป็นจริงอีกแล้วหลังนั้นพอเกิดอะไรขึ้นครับเราก็มีกระแสใหม่ขึ้นมาอีก คือโลกนี้ต้องบอกเลยมันเปลี่ยนเร็วมากๆแล้วมันมีอะไรใหม่ๆตลอดเวลาให้เราศึกษาซึ่งผมว่าเป็นเรื่องที่น่าสนุกคือปีที่แล้วเนี่ยยังไม่มีใครเคยพูดถึงเรื่องของเกมไฟล์ Gaming and Finance ด้วยกันอย่างเงี้ยปีนี้มันจุดกระแสโดยเกมที่ชื่อว่า Axie Infinity มูลค่า Axie ครับ revenue ที่เขาหาได้นี่ประมาณ 1.5-1.8 บิลเลียนต่อปีเทียบกับ traditional gaming company studio เนี่ย Axie Infinity ทำสตูดิโอที่เขาทำชื่อ Marvis มีพนักงานประมาณ60 กว่าคน revenue ประมาณ1บิลเลียนก่อนดอลลาร์นะครับดูคู่แข่งของเขาอย่าง Ubisoft เนี่ยมี revenue ประมาณ2บิลเลียนพนักงานหลักพันคนหรือว่าหลักร้อยเนี่ยคือต้องให้เห็นภาพแบบว่าอุตสาหกรรมเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันกลายเป็น exponential เลยจริงๆและ Axie Infinity ก็อาจจะเป็นเกมแรกๆที่ให้กระแสเรื่องของที่คำว่า play to earn แล้วกันคือเหมือนเล่นเกมแล้วได้เงินอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเห็นกันแล้วมันก็สะท้อนไปกับในราคาเหรียญของมันที่แบบพุ่งกระฉูดเหมือนกันตั้งแต่ต้นปีประมาณ 1-2 ดอลลาร์เนี่ยตอนนี้ประมาณ100 กว่าดอลลาร์ซึ่งบางครั้งเราอาจจะตกใจมันเกิดขึ้นเพราะอะไรแต่ผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นเพราะ network effect คือตอนเริ่มอย่างเงี้ยดูอย่างเกม Axie ก็ได้มีคนเล่นคือหลักพันหลักหมื่นทุกวันนี้นี่คือuser ในแพลตฟอร์ม Axie อย่างเงี้ยเป็น3 ล้านคนละแล้วตอนนี้ก็ถ้าเทรนด์สุดท้ายที่เราคุยกันในของปีนี้จบปีในวันนี้ฮอตมากๆก็จุดกระแสโดยเนี่ยที่เราใช้แพลตฟอร์ม Gather Town กันอยู่ด้วยก็เป็นเรื่องของ Metaverse ที่คุยกันเยอะแยะมากมายก็แต่ว่าแพลตฟอร์ม Metaverse ที่เราใช้กันอย่างเงี้ยในวันนี้งาน Gather Town ถึงแม้ไม่ได้อยู่บนบล็อกเชนก็ช่างคือจริงๆตอนแรกพยายามแล้วที่จะทำบนบล็อกเชนแต่ว่าแซนยังเสร็จไม่ทันนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวอาจจะเป็นปีหน้าหรือโอกาสหน้าก็ได้แต่จริงๆเทรนด์ของ Metaverse จริงๆเราก็มองมาตั้งนานแล้วอย่างทีมเราเองก็มีการไปลงทุนใน Digital Land อยู่แล้วแล้วก็ไปลงทุนในเหรียญที่เกี่ยวกับ Metaverse ต่างๆเนี่ยเพราะเรามองอยู่แล้วว่าเทรนด์พวกนี้น่าจะมีโอกาสที่จะเติบโตสูงครับผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของมีมคอยเนี่ยที่เป็นจุดแบบเขาเรียกว่ามีมคอยผมไม่อยากให้คนซีเรียสมากอาจจะให้มองว่าเป็นเรื่องของความสนุกในคอมมูนิตี้แล้วกันเป็นสีสันแล้วกันเนาะเป็นสีสันใช่นะคะทีนี้ต้องยอมรับว่าเราเห็นเทรนด์ที่เปลี่ยนเร็วเมื่อเทียบกับแบบ traditional finance แบบนี้ค่ะทีนี้พอเทรนด์ที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นตอนนี้เราพูดถึงแบบเกมไฟล์ Metaverse และเทรนด์เดิมเนี่ยถือว่าแบบตายไปเลยไหมหรือว่ายังอยู่หรือว่ามันจะโตได้แค่ไหนหรือมันก็ประมาณ sunset แล้วเราประเมินยังไงบ้างจากรอบในแต่ละ circle ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะผมว่าเดี๋ยวคือผมมองว่าธรรมชาติของอุตสาหกรรมเนี่ยครับแอสเซทมันจะโรเตทไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งผมว่ามันก็จะโรเตทกลับไปเซกเตอร์เดิมๆเช่นกันแต่ว่ามันต้องมีเหตุการณ์สำคัญที่เหมือนกับเป็นการจุดพลุก่อนว่าเหมือนกับมันเป็นการกลับมาของเซกเตอร์นี้แล้วนะแล้วพอมันเริ่มมีผู้นำปุ๊บมันก็เงินก็จะไหลไปตามเงินที่เหลือก็จะไหลเข้าแบบโปรเจกต์อื่นในเซกเตอร์นั้นเหมือนกันนะครับแล้วอย่างนี้ผู้ลงทุนล่ะคะแปลว่าเราไม่สามารถอยู่กับเทรนด์ไหนได้นานหรือเปล่าในโลกของดิจิทัลแอสเซทหรือเราก็อยู่กับมันได้เพราะวันหนึ่งตัววัฏจักรมันก็จะกลับมาวนรอบเราก็อยู่ได้ครับแต่ว่าเราก็ควรจะจัดพอร์ตของเราให้แบบมีคล้ายๆกับโปรเจกต์หรือเหรียญทุกๆเซกเตอร์เพื่อป้องกันว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเงินมันไหลไปเซกเตอร์ที่เราไม่ได้ลงทุนไว้เราก็ยังได้แบบได้กำไรจากบางส่วนจากการหมุนเงินนั้นเหมือนกันค่ะผมว่ามันเป็นเรื่องของ exposure ในแต่ละ category ละกันเหมือนเราลงทุนสมมติเราลงทุนในโลกของ traditional finance อย่างเงี้ยซื้อหุ้นเราก็อาจจะซื้อหุ้นในแต่ละอุตสาหกรรมเป็นเซกเตอร์ไว้อย่างเงี้ยหรือว่ากองทุนรวมคือผมว่าในคริปโตก็ตอนนี้ก็คือเริ่มทำได้แล้วก็คือว่าสมมติบางเซกเตอร์เนี่ยที่ตอนนี้ยังไม่มีใครพูดถึงเลยนะเรื่องของ storage coin อะไรก็ตามเรื่องของเหรียญที่เกี่ยวกับ Oracle บางครั้งถ้าเทรนด์มันมาจริงเหรียญพวกนี้มันก็จะมีการเขาเรียกว่ามีเทรนด์ที่เข้ามามีพลังของเทรนด์แล้วมีคนแห่รีเทลเข้าไปลงทุนกันครับคือเราก็อาจจะไม่อยากจะ miss on the run อย่างนั้นมากกว่าคือถ้าเรามี exposure นิดๆหน่อยๆในทุกเซกเตอร์ผมว่าก็เป็นอะไรที่เซฟในสำหรับ portfolio management เราค่ะทีนี้เรามองเห็นอะไรนับจากนี้ไปบ้างสำหรับตัวโลกดิจิทัลแอสเซทคะ
ผมก็คิดว่ามันจะยังเติบโตต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมคิดว่ามันมาถึงจุดที่เหมือนกับว่าทุกคนเริ่มตระหนักแล้วว่าคริปโตเคอเรนซีและบล็อกเชนมันมี potential ดังนั้นน่ะไม่ว่าสตาร์ทอัพที่อยู่ในตลาดอยู่แล้ว หรือว่า traditional business ที่อยู่นอกตลาดก็อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมกับตลาดนี้มากขึ้น อาจจะในรูปแบบของการลงทุนในบริษัทใหม่หรือว่ารูปแบบ partnership กับสตาร์ทอัพต่างๆที่อยู่ในตลาดอยู่แล้วค่ะ และ challenge ที่เราจะต้องติดตามสำหรับตลาดนี้ล่ะคะคุณสันเจมีอะไรบ้างจริงๆถ้าเป็น challenge ใหญ่ๆผมว่าเป็นเรื่องของความเสี่ยงในการถ้ามีสองมุมมองแล้วกันอันแรกคืออาจจะ regulatory challenge ก่อนเรื่องของกฎหมายนะเพราะกฎหมายหลายๆอย่างอาจจะยังตามอุตสาหกรรมไม่ทันแล้วก็กฎหมายบางอย่างก็อาจจะเขียนมาสักพักแล้วผมว่าอาจจะไม่ได้มีการแก้ไขแล้วอาจจะมีความที่ไม่ค่อยเคลียร์อยู่ในบางส่วนแต่ว่าถ้าอีกมุมหนึ่งครับในมุมของตลาดเองถ้าเราเป็นนักลงทุนผมเชื่อว่า growth มันยังมีอีกมหาศาลนี่พูดตามตรงเลยคือถ้าเราดูจากเนี่ยครับตัวเลขของ DeFi ก็ได้มันเพิ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยนึกสภาพนะครับเพิ่งเกิดขึ้นมา2 ปีว่าได้ง่ายๆเลยคือปีที่แล้วกับปีนี้ growth มันขึ้นมาประมาณ 1,560% 15 เท่าอันนี้เรายังไม่ได้ดู growth นะครับของที่ว่า traditional finance เข้ามาลงทุนใน DeFi โดยตรงเพราะตอนนี้คุยกับใครใน traditional finance ก็ได้เขาก็บอกว่าการหาผลตอบแทนของพวก traditional finance ค่อนข้างตัดและยาก DeFi พอมันเป็นแบบblue ocean มากๆครับมันก็ยังมี innovation ต่างๆที่เกิดขึ้นได้ในโลกของ DeFi นวัตกรรมใหม่ๆคนคิดค้น product เรื่อง DeFi ใหม่ๆได้ผลตอบแทนพอสมควรแล้วกันอาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังเหมือนยุคก่อนของ DeFi แต่ว่าน่าจะมีความเสถียรและ stabilize มากขึ้นแต่ความเสี่ยงอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของความปลอดภัย security ในตัวการจัดเก็บเหรียญหรือว่าจัดเก็บดิจิทัลแอสเซทของเราซึ่งผมว่าเรื่องพวกนี้ยังอาจจะคนยังไม่มีความคุ้นเคยแล้วกันและอาจจะยังไม่ aware ว่าเก็บยังไงยิ่งโดยเฉพาะเป็นรีเทลด้วยนี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนิดนึงเพราะรีเทลหลายๆคนเข้ามาโดยที่ไม่ได้รู้คอนเซปต์ของ private key public key หรือแม้แต่การเก็บhot cold wallet เนี่ยจะเป็นคำศัพท์โดยเฉพาะนะครับอันนี้ถ้าผู้ฟังมือใหม่อาจจะยังไม่เคยได้ยินแต่ผมว่าควรจะศึกษาเรื่องพวกนี้ก่อนที่กระโจนเข้ามานี่จำเป็นมากค่ะทีนี้เราเห็นตลาดแบร์ที่เกิดขึ้นนะคะกับโลกดิจิทัลแอสเซทมาสัก3 ปีแล้วนะคะเรามองว่าเทรนด์นับจากนี้ไปเป็นอย่างไรเพราะว่าเราเห็นบูปีหนึ่งแบร์3 ปีบูปีหนึ่งแบร์3 ปีมาสักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะโอกาสที่จะซ้ำรอยเดิมมีหรือเปล่าหรือว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรบ้างคะคุณกิตคะผมว่าโอกาสซ้ำเดิมก็มีแน่นอนครับเพราะว่าเป็นไซเคิลของตลาดแต่ว่าถามว่าจะแบกทีมเมื่อไหร่นี่ก็ตอบไม่ได้แต่ว่าผมว่ามันก็คงต้องมาแน่ๆถ้าเกิดสมมติว่าถึงจุดหนึ่งถ้านักลงทุนเหมือนกับว่าโฟมมากๆทำให้ valuation ของตลาดมันโตเร็วเกินไปครับสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมี correction เหมือนกันเพราะฉะนั้นค่ะคุณสันเจมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะสำหรับภาพบูแบร์ของตลาดนับจากนี้ไปจริงๆนะครับมันอาจจะไม่ได้เหมือนที่ว่าแต่ก่อนนี้เราทำกันคือว่าในช่วงที่เราเข้ามาในตลาดใหม่ๆเองผมกับกิจเนี่ยเราก็เป็นคนที่เข้ามาในตลาดตั้งแต่ปี 2016-17 อย่างเงี้ยครับเราอาจจะเห็นภาพว่าตอนนั้นน่ะเนื่องด้วยว่าถ้า narrative กลับไปที่ปี 2017 เราลงทุนโดยที่ว่าซื้อ ICO ซื้อเหรียญต่างๆมันมี retail hype เข้ามาค่อนข้างจะเยอะยังบางอย่างไม่มี product เลยด้วยซ้ำแล้วก็มันก็เกิดเหตุการณ์ว่าในปี 2018-19 นี่กันคนที่ระดมทุนไปครับมันก็จะเหลือไม่กี่โปรเจกต์แล้วกันที่เกิดเรียกของว่าเรียก product อย่างจริงจังแล้วคนที่เข้าไปใช้กันนะครับซึ่งมันก็มีการระดมทุนเพราะตอนนั้นเหมือนเงินสะพัดในตลาดระดมทุนง่ายมันก็เกิดเหตุการณ์ว่าover heated ไปนิดนึงมันก็เกิดเหตุการณ์ว่าแบร์มา2 ปีแต่มุมมองของผมคือว่าแบร์มาร์เก็ตที่เราจะเข้าไปในอนาคตแล้วกันนะมันอาจจะไม่ได้เป็นแบร์มาร์เก็ตเหมือนที่เราเคยเจอมาคือว่าเหมือนมันจะไม่ได้เจอแบบว่าโอ้โห2 ปีเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะเราผ่านจุดนั้นมาแล้วเรื่องที่ว่าตอนนี้ครับในตัวเรื่องของ Digital Asset มันมี use case จริงๆมันมีเงินหมุนเวียนในระบบจริงๆอย่างที่ผมให้ดูตัวเลขของ DeFi หมุนเวียนในระบบเนี่ยประมาณ 20,000 กว่าล้านแล้ว220 billion ตอนนี้ถ้ารวมทุกเลเยอร์วันรวมด้วยกันซึ่งมันมหาศาลมากแล้วตัวเลขนี้มันก็สะท้อนมาว่ามันจะเพิ่มขึ้นไปอีกคือตอนนี้เราจะทำ peer to peer loan กันจะสร้าง stable coin กัน product เรื่องของ insurance อย่างเงี้ยครับมันมีหลายๆ product ที่ว่ายังไม่ได้ออกมาซึ่งผมว่า bear market ที่เราจะเห็นในอนาคตนะครับอาจจะเป็น bear market อาจจะเป็นภาพใหญ่แต่จะมี mini sector ของมันแล้วว่าช่วงว่าสมมติเรื่องของเทรนด์นี้มาหรือว่าโปรเจกต์ที่ความน่าสนใจในด้านไหนด้านหนึ่งอ่ะมีการเติบโตจริงๆโดย
ตอนนี้มันก็วัดได้ทุกอย่างในถ้าเป็นโลกของ DeFi เราวัดถึง PE ของตัวโปรเจกต์เลยก็ได้ แล้วก็นำจำนวน user อย่างเงี้ยผมว่ามันมีตัวเลขแล้วมี more tangible product แล้วกันนี่พูดได้ เมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมา ใช่ในอดีตนี่คือจะพูดได้เลยครับว่า bear market ที่เกิดขึ้นมาใน 2 ปีนั่นแหละแปลว่าในช่วงที่เขาระดมทุนไปเสร็จเนี่ยมันก็ต้องมีช่วงการพัฒนา คือพอมันพัฒนาเสร็จมันก็กลายมาเห็นว่า product ที่เราใช้กันทุกวันนี้อย่างนั้นมากกว่า เพราะว่าถ้าในช่วง3-4 ปีที่แล้วอะครับแล้วถ้ายังจำกันได้มันยังเป็นช่วงยุคเหมือนกับระดมทุนด้วยการเขียนไวท์เปเปอร์อย่างเดียวอยู่เลย ซึ่งณสมัยนี้ตอนนี้ครับมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้แล้ว การที่คุณจะระดมทุนได้เนี่ยคุณต้องแบบมีอย่างน้อยมี MVP หรือ Alpha Product ให้คนเขาเข้ามาเทสได้ว่า Product ของคุณมันใช้งานได้จริงๆมีทริปหรือว่าแบบสิ่งที่นักลงทุนนะคะทั้งเป็นรีเทลกับสถาบันต้องรู้ก่อนที่จะเข้ามาในโลก DeFi หรือมาหา Benefit หรือแม้แต่เข้ามามีส่วนนะคะใน Digital Asset ไหมคะแน่นอนครับผมว่าก่อนที่เราจะลงทุนอะไรเราก็ต้องศึกษาก่อนว่าสิ่งที่เราจะลงทุนคืออะไรถูกไหมครับคริปโตเคอเรนซีก็เช่นเดียวกันก่อนที่เราจะเข้ามาลงทุนในโปรเจกต์หรือเหรียญตัวไหนครับเราอย่างน้อยเราควรจะตอบให้ได้ก่อนว่าเหรียญที่เราจะไปลงทุนเนี่ยเขาทำโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรแล้วเขาพยายามจะ solve problem อันไหนเขาอยู่ในเซกเตอร์ไหนแล้วมันจะมี growth potential ได้ยังไงถ้าเสริมคุณกิจนิดนึงก็คือจะพูดว่าในโลกของตัว Digital Asset และตัว Cryptocurrency เนี่ยมันไม่ได้มี one size fit all คือไม่ได้มีแบบเหมือนสมการว่าเราตอนเราลงทุนในหุ้นนะเราก็จะดู PE ROE ROA ดูงบการเงินเขาอย่างเงี้ยคือมันสูตรที่ว่าค่อนข้างจะง่ายคือไม่ได้ง่ายในการเป็นแพทเทิร์นที่เราจับได้แต่ในโลกคริปโตมันจะค่อนข้างคอมพลีเคทนิดหนึ่งหรือว่าซับซ้อนนิดหนึ่งเพราะว่าแต่ละเหรียญนะครับมันจะไม่ได้หรือว่าเซกเตอร์ของเหรียญมันจะดูไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยสมมติถ้าผมคุยเรื่อง Bitcoin เราอาจจะต้องไปดูเรื่องของ Stock to Flow ไปดูเรื่องของเทรนด์ว่า Bitcoin ในปีนี้ครับมีการ halving หรือเปล่ามีฟันโฟลเข้ามาเยอะมากน้อยขนาดไหนชาร์ตเป็นยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็ Bitcoin เราอาจจะต้องดูเทียบเท่ากับเศรษฐกิจโลกหรือว่าตัวทองคำอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราไปดูเรื่องของแพลตฟอร์มเรื่องของ smart contract layer 1เนี่ยอาจจะเหมือนลงทุนในสตาร์ทอัพนิดหนึ่งเพราะเราต้องเหมือนคาดเดาในการเติบโตของ smart contract แพลตฟอร์มนั้นนะไม่ว่าจะเป็น Ethereum Solana คนจะมาใช้มันเยอะขนาดไหนหรือเปล่าสมมติถ้าเน็ตเวิร์กมันยิ่งใหญ่ขึ้นเนี่ยแปลว่ามูลค่ามันจะยิ่งเพิ่มขึ้นอันนี้สมมติเราไปดู DeFi ต่อ DeFi อาจจะดูง่ายนิดหนึ่งเพราะมันวัดได้ว่าDeFi แพลตฟอร์มนี้ได้กำไรเท่าไหร่ revenue มันมีเท่าไหร่จัดการยังไงก็มีการเบิร์นเผาเหรียญเท่าไหร่มีโทเค็น economic เป็นยังไงเราก็ดูว่าเป็นเรื่องของตัว revenue ได้แหละแล้วก็มี ROE ROI ดูได้อย่างชัดเจนนิดหนึ่งแต่นี่ก็ขึ้นอยู่กับคนสร้างด้วยเหมือนกันแล้วอีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมยังไม่ไปแตะเรื่องของแพลตฟอร์ม Metaverse จากเกมไฟล์เลยซึ่งอันนี้เราก็ต้องดูเรื่องของ Network Effect เหมือนกันว่าสมมติผมสร้างเกมขึ้นมาเนี่ยมีคนจะเล่นเกมผมเยอะมากน้อยขนาดไหนมีผู้เล่นมีeconomy ในเกมผมมากน้อยขนาดไหนคือมันจะดูยากมันไม่ได้มี one size pattern fit all แต่เราต้องเอาหลายๆโมเดลมาประกอบกันมากกว่าแต่ว่าถ้าให้แนะนำว่าดูยังไงให้แบบ basic level ก็อาจจะดูเรื่องของจุดแรกเลยก็คือดูเรื่องของทีมดูเรื่องของ investor เขาคือถ้ามี investor ระดับโลกใหญ่ๆเป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือแล้วก็มีผลงานที่ invest ในหลายๆ startup หรือว่าตัว crypto project ที่มีได้ประสบความสำเร็จไปแล้วแล้วกันพูดอย่างนี้มันก็มีโอกาสว่าอะไรที่เขาลงทุนในโปรเจกต์ใหม่ๆก็อาจจะประสบความสำเร็จได้เหมือนกันอันนี้เราก็เหมือนทำตัวเป็นปลาเล็กนะก็เกาะปลาวานเข้าไปด้วยกันนะครับเป็นหางฉลามอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะคุณกฤษคะเราเห็นภาพถ้ามองในมุม research แล้วกันนะคะ global กับ local digital asset industry ต่างหรือเหมือนกันยังไงบ้างคะถ้ามันเป็นเรื่องกับคริปโตครับผมว่ามันคือตลาด global ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับเพราะว่าด้วยเหมือนกับเทคโนโลยีบล็อกเชนมันทำให้เราสามารถเหมือนกับว่าโยกเงินไปที่ไหนส่วนไหนของโลกก็ได้ดังนั้นเราไม่ลิมิตที่ว่าจะต้องลงทุนใน local project ถ้าเกิดสมมติว่าเราเห็นว่ามันมี opportunity ที่ดีกว่าในตลาดโลกแล้วก็ไปแต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันมี opportunity ที่ดีกว่าอยู่ในไทยแล้วก็อยู่ในไทยครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของตัว global market มากกว่านะคะในวันนี้นะคะทีนี้ถ้าดูเรื่องของ adopt ล่ะคะของคนไทยของสถาบันไทยนะคะหรือ regulator ไทยเนี่ยนะคะเมื่อเทียบกับ global size จะเป็นยังไงคะผมว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากแต่ว่าณตอนนี้ครับคนไทยครับมี adoption rate ในด้านของ DeFi เนี่ยที่สูงมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับตลาดโลกถ้าเกิดสมมุติว่าเราเช็คในใช้เว็บ similar web นะครับเช็ค traffic ของtraffic ที่มาจากเมืองไทยใน DeFi protocol ต่างๆที่อยู่บนไม่ว่าจะเป็น Binance Smart Chain หรือว่า Terra Chain เราก็จะพบว่าคนไทยเนี่ยเป็นหนึ่งใน heaviest user of DeFi platform เหล่านั้นเลยนะครับอะไรทำให้เป็นแบบนั้นคะในมุมมองของคุณกฤษเอง
ผมว่าส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าโควิดก็มีส่วนนะครับที่ทำให้เหมือนกับว่าคนหารายได้ทางอื่นเสริม แล้วผมมองว่าDeFi มันถูกจริตคนไทยที่ชอบที่จะมี passive income หรือให้เงินทำงานนะครับ ก็เป็นคอนเซปต์นะคะ ใช่ ที่หลาย ครับ คนใช้กันมานะคะ ใช่ครับ งั้นสั้นๆทิ้งท้ายค่ะอยากฝากอะไรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ landscape นะคะหรือว่าสิ่งที่เราต้องเจอสำหรับตัว digital asset cryptocurrency นับจากนี้ไปคุณสันเจเชิญค่ะ ครับจริงๆผมว่าโลกนี้มันเป็นโลกที่เปิดกว้างแล้วกันแล้วก็ข้อมูลก็คือไม่ได้หาได้ยาก คือผมว่าถ้าเรามีการศึกษาเรียนรู้หรือว่าเข้าไปเล่นในแพลตฟอร์มต่างๆเราก็จะได้ไอเดียมากขึ้นแล้วกันว่า เราจะหาผลตอบแทนหรือหา opportunity ได้ยังไงบ้างในตลาดนี้ เพราะหลายๆคนก็คือว่าจะแค่รอว่ามีคนใบ้หวยแล้วกันว่า ซื้อเหรียญตัวไหนดีอย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ค่อยอยากจะให้แนวโน้มเป็นอย่างนั้นมากกว่าอยากให้เราศึกษาอย่างชัดเจนด้วยตัวเอง และมีความเข้าใจด้วยตัวเองนะครับคือเราจะอ่านมากน้อยขนาดไหนหรือว่าฟัง YouTube ฟังพอดแคสต์อะไรก็ได้แหละผมว่าความรู้พวกนี้เราต้องประดับไว้เพราะว่าถ้าเราแค่ไปตามซื้อตามเพื่อนเราหรือคนที่เรารู้จักเนี่ยอาจจะเกิดอาการว่าสมมติถ้าราคามันหล่นมาเยอะๆเราอาจจะขาดทุนได้เพราะเราไม่มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราลงทุนอยู่ผมว่าเป็นความเชื่อมั่นและก็ความรู้ในการลงทุนนะครับที่สำคัญที่สุดเนาะ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการจัดพอร์ตโฟลิโอเราค่ะคุณกิตค่ะครับผมรู้สึกว่าตลาดคริปโตเป็นตลาดที่ให้รางวัลตอบแทนกับผู้ที่ศึกษาอย่างสะสมมากครับอย่างสะสมนะ ใช่ครับแต่ว่าในทางกลับกันถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้เตรียมพร้อมหรือศึกษามาให้ดี มันก็พร้อมที่จะเอาของเราไปเหมือนกันสะสมเหมือนกันใช่แต่คนละมุมนะครับ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการศึกษาต้องศึกษาแล้วก็ต้องหาหลักการของตัวเองนะครับว่าทำไมเราถึงลงทุนในตัวนี้แล้วถ้าเกิดสมมติราคามันตกเราจะถือต่อหรือเราจะคัดลอสเราจะให้ผลกับเราว่าทำไมเราถึงออกแอคชั่นนั้นๆลงไปค่ะจริงๆแล้วไม่ว่าจะในโลก traditional นะคะหรือว่าตัว digital finance นะคะสิ่งที่เราเห็นเลยนะคะก็คือจริงๆคอนเซปต์หลักอาจจะไม่ได้ต่างกันมากนะคือความรู้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะเพราะว่าถ้าเราไม่รู้เรากระโจนเข้าไปด้วยการบอกต่อกันมาด้วยการที่เราเชื่อใครบางคนเนี่ยนะคะเราก็อาจจะเจ็บได้แล้วก็เราไม่สามารถโทษใครได้นอกจากตัวเราเองนะคะนอกเหนือจากนั้นแล้วนะคะ high risk high expected return เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะคะคือยิ่งมีความเสี่ยงสูงความได้รับผลตอบแทนโอกาสก็สูงขึ้นไปด้วยนะคะแต่ท้ายที่สุดทั้งหมดทั้งมวลเราต้องกลับมาดู money management ของเรานะคะเพราะว่าตลาดคริปโตโตจริงค่ะมีchallenge บางอย่างเกิดขึ้นจริงนะคะแต่ก็ไม่ต่างจากตัว traditional finance เหมือนกันนะคะเพราะว่าในทุกโลกการเงินเนี่ยมีทั้งโอกาสและความเสี่ยงควบคู่กันอย่างน้อยที่สุดนะคะถ้าเรามีความรู้มีความเข้าใจนะคะแล้วก็จัดการเงินของเราได้ก็เชื่อว่าเราก็จะอยู่กับตลาดนี้ได้แล้วก็ diversify ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะนี่คือฉากทัศน์ที่นำมาฝากกันขอบคุณคุณสันเจแล้วก็คุณกฤษมากนะคะสวัสดีค่ะคือเวทีกลับให้กับ MC ค่ะโอเคค่ะ จบลงแล้วนะคะสำหรับ Session 2 Global to Local Digital Asset Landscape นะคะฉากทัศน์และอนาคตของสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ เดี๋ยวขอเชิญคุณสัญชัยนะคะคุณกสิณพลแล้วก็คุณศิรัทยานะคะถ่ายรูปคุณเวทีนิดนึงค่ะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะการลงทุนในคริปโตหรือใน Digital Asset ก็เช่นกันค่ะยิ่งใน Digital Asset ที่มีความเปลี่ยนแปลงตลอดและมีความเป็น Individuality ค่อนข้างสูงนะคะการศึกษาการนำข้อมูลมา process นะคะและความเชื่อการ trust เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะโอเคขอบคุณวิทยากรนะคะแล้วก็ moderator นะคะเอาละค่ะเมื่อกี้เราพูดถึงการลงทุนใน Digital Asset ไปแล้วทั้งภาพ global นะคะและภาพ local ในมุมใหญ่นะคะเมื่อกี้วิทยากรและ moderator ก็ได้กล่าวถึงการศึกษาหาความรู้นะคะก่อนที่เราจะลงทุนค่ะสำหรับเซสชั่นต่อไปนะคะเราไปดูเรื่องของการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะกับเซสชั่นคริปโตเคอเรนซีสินทรัพย์ประเภทใหม่ที่คนทั่วไปควรลงทุนหรือเปล่านะคะกับสปีกเกอร์ของเราทั้งสองท่านนะคะคุณพอพระพลศิลปาจารย์นะคะนักธุรกิจนักลงทุนและเจ้าของรายการ Money Matters Channel พอพัทรพลดร.เอกราชยิมวิไลCEO จากบริษัทซิปเน็กจำกัดนะคะและ Moderator ของเราค่ะคุณนเรศเหล่าพันนารายค่ะ Co-Founders และ Super Crypto News ค่ะสวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่งาน Blockchain Thailand Genesis ประจำปี 2021 นะครับก็สำหรับเซสชั่นนี้นะครับผมนเรศเหล่าพันนารายนะครับเลขาธิการสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะครับแล้วก็เป็น CEO ของ Ricowell นะครับก็จะรับหน้าที่เป็นผู้รับดำเนินรายการนะครับสำหรับในหัวข้อนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับ
ในเรื่องของการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับว่าเหตุผลอะไรครับที่คนในยุคปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใหม่นะคนรุ่นเก่าอะไรอย่างนี้ครับถึงต้องหันมาสนใจในคริปโตเคอเรนซีนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับที่จะเชิญเข้ามาบนเซสชันนี้นะครับก็ท่านแรกนะครับหลายๆท่านก็น่าจะเริ่มคุ้นเคยแล้วนะครับกับการที่มาทำคอนเทนต์ในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะก็คือขอแนะนำนะครับคุณพอพัทรพลศิลปาจารย์นะครับสวัสดีครับผมพอพัทรพลศิลปาจารย์ครับนักธุรกิจนักลงทุนนักเขียนแล้วก็เป็นเจ้าของช่องพอพัทรพลแล้วก็รายการ Money Matters ทาง YouTube ครับนะครับสวัสดีคุณพอครับสวัสดีคุณเรศครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอแนะนำเป็นท่านถัดไปนะครับก็จะเป็นดร.เอกลาภยิ้มวิไลนะครับสวัสดีครับผมดร.เอกลาภยิ้มวิไลนะครับเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Zipmex จำกัดนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับต้องครับผมโอเคครับก็ขอบคุณนะครับท่านทั้งสองท่านนะครับที่มาพูดคุยเราในงานบล็อกเชน Thailand Genesis เดี๋ยวขอให้คุณพอครับช่วยแนะนำตัวก่อนแล้วกันครับว่าแบบทำไมถึงเริ่มมาสนใจในการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีครับได้เลยครับก็ผมเริ่มรู้จักบล็อกเชนครั้งแรกตอนประมาณสักปี 2016ต้องย้อนนิดนึงครับว่าผมปกติผมก็ลงทุนในพวกสตาร์ทอัพอยู่แล้วเนี่ยครับก็เลยศึกษาพวกเทคโนโลยีเยอะหน่อยครับแล้ววันหนึ่งก็มารู้จักบล็อกเชนแล้วว่ามันเวิร์กดีนะแล้วแน่นอนพอเราดูพวกคลิปพวกบล็อกเชนบิตคอยมันก็จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นช่วงประมาณสักปี 2016-17 นั่นคือครั้งแรกเลยที่เริ่มรู้จักบิตคอยแล้วก็เริ่มลงทุนนะครับแล้วก็ผ่านไซเคิลนั้นผ่านคราชนั้นมานะครับแล้วก็ลงทุนเรื่อยมาจากวันนั้นนะครับจนถึงวันนี้ครับนะครับก็ถือว่าไม่ใช่หน้าใหม่ซะทีเดียวนะสำหรับคุณพอนะครับกลางๆแล้วกันนะกลางๆครับนะครับขออนุญาตถามนิดนึงนะครับว่าแล้วไปลงทุนแนวไหนครับไปเทรดเหรียญไป ICO ไป DeFi หรือไปเกมอะไรอย่างเงี้ยพออาจารย์เล่าได้ไหมครับตอนนั้นก็จริงๆคือผมไม่ใช่สายเทรดอยู่แล้วนะครับก็คือเพิ่นลองดูเป็นคนชอบลองก็เลยแบบซื้อ Bitcoin Ethereum ไปอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็บังเอิญว่าไม่นานราคามันก็ขึ้นไปสูงมากกราฟมันก็เริ่มชันแบบมากจนตกใจแล้วซึ่งเรามาจากโหมดเดิมคือเราลงทุนในพวกหุ้นพวกอสังหาพวกนี้ครับคือมันไม่เคยเห็นอะไรสินทรัพย์ไหนมันโตเร็วขนาดนี้มาก่อนโตจนตกใจครับสุดท้ายเราก็แบบน่าจะต้องแบบป๊อปสักทีแล้วเราก็เลยขายไปก่อนนะครับสุดท้ายมันก็ป๊อปจริงๆด้วยแล้วแต่ส่วน ICO อะไรพวกนี้ไม่ได้ลงเลยครับนะครับเป็นคนค่อนข้างอาจจะค่อนข้างแบบจริงๆคอนเซอร์เวทีฟครับก็เดี๋ยวขออนุญาตถามทางดร.เอกลาภแล้วกันนะครับว่าคำถามด้วยกันเลยครับว่าดร.เนี่ยมารู้จักกับสินทรัพย์ดิจิตอลหรือว่าคริปโตเคอเรนซีได้ยังไงครับคือผมก็อยู่ในวงการหลักทรัพย์มาแล้วนะครับก็คือ วงการซื้อขายหุ้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีเพื่อนแนะนำให้ลองศึกษาดูเรื่องของ Bitcoin Ethereum เลยนะครับตอนแรกผมก็น่าจะเหมือนคนทั่วไปนะผมไม่เชื่อผมก็คิดว่าเราอยู่หลักทรัพย์มาก่อนมันมี fundamental มีนู่นมีนี่อะไรต่างๆครับแล้วพอคริปโตมันตอนนั้นเขาเรียกว่า internet money ก็คือว่าถูกเสกขึ้นมาอะไรต่างๆแล้วก็ผมก็ลองซื้อ Ethereum ดูมัน Ethereum เหรียญละ 1,500 บาทนะครับแล้วก็ปี 2016นะฮะ Ethereum ก็ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2015นะครับแล้วก็จำได้เลยครับมีข่าวอะไรครับประธานาธิบดีปูตินไปคุยกับวิทาลิกนะครับมันก็เป็นข่าวทำให้คนก็โฟโมราคามันก็ขึ้นแล้วก็อะไรเนี่ยก็เลยไปอ่านไวท์เปเปอร์นะครับของ Bitcoin และ Ethereum พออ่านไปอ่านมานะครับก็สังเกตว่าโอเคมันคือเทคโนโลยีแล้วมันก็มีอนาคตนะครับพอหลังจากนั้นนะครับก็เลยเริ่มไปตอนนั้นเว็บไทยก็มี BX ใช่ไหมครับก็โอเคเอาเงินฝาก BX แล้วเราก็เริ่มไป exchange อื่นมีทั้งBitfinex Bittrex สมัยก่อนใช่ไหมครับก็ลงทุนใน altcoin แล้วนี่อะไรต่างๆนานา ICO ก็ลงด้วยนะครับแต่ก็บอกเลยครับว่าช่วงนั้น ICO ก็เจ๊งประมาณสัก 90% ฮะคือผมเพราะว่าการลงทุนตอนแรกเนี่ยครับคือมันได้กำไรมาเยอะคือมันไม่ขาดทุนแล้วครับก็เลยเอากำไรเนี่ยไปลงทุนต่อนะครับมันก็เลยเป็นการลงทุนที่เป็น high risk ได้เพราะว่ากำไรที่มันได้มามันเป็น profit ทั้งหมด
นะครับเราก็เลยลองดูลอง invest หลายสิ่งหลายอย่างใน ICO ต่างๆแต่สิ่งที่ได้เรียนรู้มันก็ทำให้เห็นว่าโอเคแต่ละโปรเจกต์แบบไหนเนี่ยมันมีอนาคตจริงๆอะไรที่ทำให้เหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีมูลค่าอะไรต่างๆนะครับก็เลยเป็น investor ตอนนั้นหลังจากนั้นก็เลยพอกลต.คือหรือว่ารัฐบาลนะครับมีพระราชกำหนดสินทรัพย์ดิจิทัลก็เลยกระโดดมาทำธุรกิจตรงนี้ครับในปี 2018 นี่ก็เป็นที่มานะครับจากคนในวงการหลักทรัพย์นะฮะก็เข้ามาสู่วงการคริปโตเคอเรนซีนะครับเดี๋ยวพอผมกลับไปที่คุณพอนะครับผมก็รู้ว่าคุณพอเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจแล้วก็ลงทุนในหุ้นนะครับในหลายโปรเจกต์เลยทีนี้พอมาเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลมาเป็นคริปโตเคอเรนซีเนี่ยครับในช่วงแรกเนี่ยมันรู้สึกแปลกๆไหมเพราะว่าเราเคยลงทุนในสิ่งที่มันแบบจับต้องได้แล้วนี่แบบมันเป็นเหมือนอะไรแบบลอยๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณพอเนี่ยอยากจะแชร์ความคิดตรงนี้ไหมฮะอันแรกคือมันแปลกมากนะครับ เพราะว่าเราลงทุนแบบสไตล์แบบVI เนี่ยมาตั้งแต่อายุประมาณสัก20ครับแล้วผมก็เป็นแบบต้องเรียกว่าเป็นศิษย์แล้วกันนะของ Warren Buffett เนี่ยก็สไตล์นั้นนะครับก็คือแบบซื้อบริษัทดีในราคาที่แบบสมเหตุสมผลอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พอมาเจออย่างเช่นพวก Bitcoin หรือว่าเอาคอยต่างๆนี่คือเราก็พยายามจะเอา mindset นั้นนะครับมามูลค่าเหรียญต่างๆว่าแบบแล้วมันก็แบบทำไม่ได้เพราะมันไม่มีผลิตตัวแบบไม่มีกำไรไม่มียอดขายอะไรเงี้ย discount cash flow อะไรเงี้ยทำไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นคือในวันนั้นนะครับประมาณช่วงปี2017ก็คือต้องบอกว่าคือมันเป็นการ speculate เลยแหละนะครับตอนนั้นคือแค่ลองดูอยากรู้นะครับแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่แล้วผมเริ่มเข้าใจแล้วว่าเราต้องมองเราต้องใช้ mindset ใหม่ในการมองคือมันเป็นใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาในโลกใบนี้ครับเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องใช้ mindset ใหม่ในการที่จะ approach มันนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองนะที่อยากจะมาแชร์กับว่าคนมองว่าสินทรัพย์ดิจิตอลมันไม่มีตัวตนนะครับก็ลองเปลี่ยนมุมทัศน์ใหม่แล้วกันคือเอาแนวความคิดเก่าเนี่ยที่ใช้กับหุ้นหรืออะไรกันหรือสิ่งที่มีตัวตนเนี่ยมาใช้กับสินทรัพย์ดิจิตอลมันอาจจะใช้ไม่ได้นั่นเองผมว่าต้องมองถ้าผมแนะนำsharing แล้วกันคืออยากให้มองว่ามันเป็นหนึ่งคือมันเป็นต้อง approach มันหนึ่งก็เป็นสินทรัพย์ใหม่แล้วก็มองว่ามันเป็นเทคโนโลยีนะครับแล้วก็อย่าง Bitcoin อาจจะมองอย่างผมส่วนตัวมองว่าเป็น property ก็คือแบบว่าหมดเลยเนี่ยครับเหมือนมีที่ดินดีๆโลเคชั่นดีๆแล้วพอหมดแล้วก็คือหมดเลยครับทางดร.เอกลาภครับคือจากพื้นเพเนี่ยที่เป็นคนในสายหลักทรัพย์เนี่ยครับซึ่งก็จะมีวิธีการวิเคราะห์อาจจะมี mindset ที่เป็นแบบเป็นนักลงทุนหุ้นทีนี้พอมาคริปโตเคอเรนซีเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยมีความแตกต่างมันติดขัดอะไรอยู่ไหมครับที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังครับทางเรื่องของหลักทรัพย์แน่นอนครับมันมีเรื่องของ fundamental มีเรื่อง financial performance balance sheet ต่างๆมีเรื่องของ technical ที่มันดูได้นะครับถามว่าเรื่อง sentimental เนี่ยมีไหมก็มีนะครับอย่างเช่นเมื่อวานก็มีข่าว True กับ DTAC ก็จะมีการควบรวมกันนะครับแต่การที่เขาควบรวมกันก็ไม่ได้หมายความว่าคนจะจ่ายเงินค่าโทรศัพท์มากขึ้นนะครับแต่มันก็ทำให้หุ้นขึ้นตั้ง 10%แต่มันก็ไม่ได้มีผลกระทบกับ fundamental อะไรมากณตอนนี้แต่ราคาหุ้นก็ขึ้นมันก็มี sentimental แต่ในตลาด cryptocurrency ครับเรื่องของอารมณ์เรื่องของ sentimental เนี่ยมันแรงมากนะครับเพราะว่า fundamental มันไม่ค่อยมีนะครับถามว่า fundamental เนี่ยไม่ค่อยมีเนี่ยถูกต้องไหมมันก็ไม่ได้ถูกต้อง 100% เพราะว่า fundamental ของคริปโตเนี่ยแตกต่างจากกับ fundamental ของหุ้นนะครับอย่าง Bitcoin มีจำนวนจำกัดเขามีเรื่อง halving มีเรื่องการขุดใช่ไหมครับมีเรื่องของnetwork effect นะครับnetwork effect และเรื่องของ adoption ยิ่งคนนิยมถือ Bitcoin มากขึ้น demand ก็เพิ่มขึ้น supply มันจำกัดครับมัน fundamental มันก็แตกต่างกันกับนิดหน่อยแต่ในขณะเดียวกันหลักทรัพย์เนี่ยครับอย่างโดยเฉพาะหลักทรัพย์ในประเทศไทยเขาก็จะซื้อขายกันแค่ในประเทศไทยแต่ Bitcoin Ethereum เขาซื้อขายกันทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเรื่อง growth เนี่ยupside เนี่ยมันเยอะกว่าแน่นอนนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับก็ต้องคิดถึงเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลหรือบล็อกเชนหรือคริปโตเคอเรนซีนะครับมันเป็นการลงทุนในเทคโนโลยีมันเป็นการลงทุนในอินฟราสตรัคเจอร์โครงสร้างที่คิดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเกิดขึ้นอย่างเช่นช่วงนี้เหรียญที่ทำพวกเรื่องของเกมมิ่งเรื่อง Metaverse เนี่ยครับขึ้นเยอะมากเพราะเขาคิดว่า Metaverse เนี่ยมันจะเป็นเทคโนโลยีในอนาคตที่กำลังจะมาอย่างแน่เพราะ Facebook ก็ลงมาทำแล้ว
นะครับก็เลยมี performance อย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าการที่เปลี่ยนจากมุมของหลักทรัพย์เนี่ยครับมาเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมันต้องเปลี่ยนperspective วิธีคิดนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากจริงๆเรื่องของ technical analysis การดูกราฟเนี่ยก็เหมือนกันอาจจะสำคัญมากกว่าดูกราฟหุ้นด้วยซ้ำเพราะว่าคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีเรื่องของ future trading แล้วก็คนเขาก็ดูเรื่องของ technical แบบ indicator เนี่ยใช้มากเป็นพิเศษเพราะมันไม่มี fundamental ที่แข็งแรงเท่าหุ้นนะครับผมก็เลยคิดว่าคนที่อยู่ในธุรกิจหลักทรัพย์มาแล้วหรือเทรดหุ้นมาแล้วและกระโดดเข้ามาคริปโตเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องเรียนรู้อะไรมากกว่ามากขึ้นเยอะนะครับเพราะเขามีพื้นฐานแล้วแต่สิ่งที่เราเห็นนะครับคือหลายคนนะครับไม่ได้เข้าตลาดหุ้นด้วยซ้ำคนรุ่นใหม่เนี่ยกระโดดเข้าตลาดคริปโตเลยนะครับอันนี้ก็ผมว่าก็น่าเป็นห่วงนิดนึงเพราะว่าคนที่ไม่เคยลงทุนมาก่อนเนี่ยแล้วอยู่ดีๆกระโดดมาทะเลที่ high risk มากความเสี่ยงสูงมีความผันผวนสูงมากเขาอาจจะมีสติหรือความใจเย็นไม่พอนะครับที่จะรอดในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลได้โอเคครับก็ทีนี้ถ้าผมจะถามเป็นมุมมองส่วนตัวนะว่าปัจจุบัน Product Cryptocurrency ก็มีหลากหลายนะก็จะมีเทรด Bitcoin เทรด Altcoin ลงทุน Bitcoin ระยะยาวมี DeFi มีเกมอะไรพวกนี้ครับอันนี้มุมมองของคุณพอครับส่วนตัวแล้วมองว่าการลงทุนรูปแบบไหนที่น่าจะมีศักยภาพการเติบโตมากที่สุดนะครับผมอยากจะแชร์แบบนี้ว่าแต่ละคนนะครับต้องมีโจทย์ก่อนในการลงทุนนะครับว่าปีหนึ่งเราอยากได้ผลตอบแทนสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับคือบางคนอาจจะอยากแบบแบบประมาณสัก 20% ทบต้นทุกปีนี่ก็ยอดเยี่ยมแล้วนะครับบางคนอาจจะอยากได้แบบ 100% ทุกปีก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมว่ามันต้องเริ่มจากโจทย์ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มจากโจทย์ว่าเราพอใจที่เท่าไหร่แล้วค่อยมาเลือกเหรียญหรือคริปโตเคอเรนซีที่ตอบโจทย์นะครับคือผมว่าเราจะแบ่งเป็นกลุ่มๆได้นะครับเช่นสมมติBitcoinเนี่ยผมว่าผมแบ่งให้เขาเป็นต่างหากไปเลยจริงๆผมชอบที่ Michael Saylor เขาแชร์เนาะที่เป็นเจ้าของ MicroStrategy เขาแบ่งสินทรัพย์เป็น4ประเภทนะครับใน Cryptocurrency ก็คือเขาแบ่ง Bitcoin เนี่ยเหมือนเป็นที่ดินนะครับที่ดินเนี่ยเราเป็นเหมือนสยามแล้วกันเนาะเราเจ้าของที่ดินตรงสยามสุขแล้วก็จะมีตึกใช่ไหมเช่นแบบมีสยามพารากอนอันนั้นเขาจะเปรียบเทียบเหมือนพวกกลุ่มพวก Smart Contract นะครับก็คือที่ดินแน่นอนอยู่ได้เป็นพันปีใช่ไหมครับส่วนตึกก็แน่นอนอาจจะอยู่ได้แบบ100-200 ปีแล้วก็รีโนเวทนะครับแล้วเขาก็จะเปรียบกลุ่มพวกแบบดับนะครับพวกแอปพลิเคชันทั้งหลายแหละเนี่ยเป็นเหมือนออฟฟิศที่อยู่ในตึกนั้นๆอีกทีนึงนะครับแล้วก็ส่วนพวกของจะพวก USDT USDC อย่างเงี้ยครับหรือว่าแม้กระทั่ง CBDC เนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มไปเลยก็เป็น4ช่องเนี่ยครับเพราะฉะนั้นคือผมว่าเมื่อเราเข้าใจแบบนี้ปุ๊บผมก็คิดว่าพอเราทำผมจะฝากอย่างนี้ก็คือถ้าเมื่อทำกำไรได้แล้วเนี่ยไม่ว่าจะจากแบบ NFT หรือว่าโปรเจกต์ DeFi โปรเจกต์GameFi นะครับMetaverse แล้วแต่นะครับก็คือเอากำไรบางส่วนมาซื้อพวก Bitcoin Ethereum คิดว่าเหมือนเป็นออมทรัพย์และกันระยะยาวนะครับอันนั้นคือเพื่อระยะยาวแต่มันจะแบ่งแบบว่ามีเสี่ยงน้อยเสี่ยงกลางเสี่ยงมากอย่างเงี้ยครับได้แต่โดยส่วนตัวก็คือถ้ามีกำไรจากเหรียญที่ขนาดกลางหรือเล็กหน่อยก็เอากำไรนั้นไปซื้อพวก Bitcoin Ethereum เพิ่มเนี่ยครับครับก็คือถ้าจะมองว่าจริงแล้วคุณพอเนี่ยเชื่อมั่นในการเติบโตระยะยาวของ Bitcoin แล้วก็Ethereum ทางดร.เอกลาภครับมองว่าคริปโตเคอเรนซีหรือว่าสินทรัพย์ดิจิตอลในประเภทไหนครับที่ระยะยาวเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโตได้ครับสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือแต่ก่อนคริปโตเคอเรนซีมันก็มีแค่คริปโตเคอเรนซีคือ Bitcoin ใช่ไหมครับ Litecoin Bitcoin Cash ต่างๆแล้วมันก็เริ่มมีพวกที่เป็นblockchain token utility token อย่าง Ethereum อย่างเงี้ยเข้ามานะครับแน่นอนว่าคริปโตเคอเรนซีอย่าง Bitcoin เนี่ยครับล้วนๆเลยมันก็ขึ้นอยู่กับ adoption และ network effect นะครับคือผมว่า narrative เนี่ยของ Bitcoin เนี่ยมันเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับแต่ก่อนก็คือ
เอาไว้แค่เป็น transaction เป็น medium of exchange ก็คือว่าเอาไว้โอนกันและกัน ถึงขั้นที่เอาไว้ใช้สำหรับซื้อสิ่งผิดกฎหมายบนอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับแล้วก็ย้ายมาเปลี่ยนเป็น investment ก็คือBitcoin มันขึ้นมาเยอะ แล้วก็มี narrative ต้นปีว่าเป็น store of value ใช่ไหมครับเป็น store of value ก็เขาบอกว่าเปรียบเสมือน digital gold คือทองดิจิตอลนะครับก็ถือไว้ก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเพราะจำนวนจำกัดนะครับมันก็เหมือนทองอย่างดีกว่าทองเยอะนะครับตอนนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแนวคิดว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็น store of value แล้วมันเป็นreserve currency ได้อย่างเอลซัลวาดอร์ก็เข้ามาใช้ใช่ไหมครับก็วิธีคิดเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแล้วมันก็เริ่มมีการBitcoin ผ่านวิวัฒนาการมาเยอะผมว่า Bitcoin นะครับยังไงนะครับก็ยังจะเป็นกึ่ง store of value กึ่ง reserve asset อยู่นะครับคือเก็บไว้เพื่อระยะยาวก็ยังไม่เสียหายนะครับเหมือนรุ่นปู่รุ่นย่าเขาเก็บทองไว้ใช่ไหมครับให้ลูกหลานก็มีเท่าหน่อยก็ไม่เสียหายถามว่าอะไรที่มันจะ growth มากๆนะครับผมยังเชื่อว่าพวกที่มี network effect และพวกที่เป็น platform base อย่าง Ethereum Solana Polkadot นะครับพวกเนี้ยถ้ามีแอปพลิเคชันอย่างที่คุณพอบอกพวก DApp ใช่ไหมครับ Decentralized Application ถ้ามันมีแอปพลิเคชันขึ้นมาที่แบบเป็น killer app ที่แบบคนใช้ได้กันทั่วโลกมี adoption เกิดขึ้นจริงๆผมว่าพวกแพลตฟอร์มพวกนั้นนะครับก็จะกลายเป็น infrastructure layer เหมือนอินเทอร์เน็ต 3.0 เว็บ 3.0 นะครับที่จะเกิดขึ้นในอนาคตและพวกที่ใช้เป็นเกมมิ่งเกมไฟล์เกม finance หรือ metaverse เนี่ยมันก็ยังต้องอยู่บนแพลตฟอร์มพวกนี้อยู่ดีนะครับผมว่าพวก Ethereum Solana Polkadot หรืออาจจะ Cardano อะไรต่างๆนะครับมีอนาคตที่ค่อนข้างมั่นคงและไปต่อได้นะครับโดยผมเชื่อว่า Ethereum เนี่ยก็มีโอกาสสูงเพราะว่า Ethereum ก็มาก่อนและอยู่มานานพวกคนที่เขียนโค้ด Solidity พวก developer นะครับมีเยอะมากนะครับทั่วโลกคือ community Ethereum เนี่ยใหญ่มากนะครับและเยอะมากทั่วโลกผมว่า Ethereum ก็น่าจะอยู่ส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือถ้าเป็น asset class ที่เจาะในเชิงของอาจจะ DeFi NFT นะครับ GameFi อะไรพวกนี้นะครับผมว่ามีอนาคตระยะสั้นหน่อยครับก็ต้องดูว่ามันจะอะไรจะมาและไปนะครับอันเนี้ยเราก็ไม่รู้อย่างลองคิดง่ายๆนะครับ Microsoft Windows หรือ iOS อยู่กับเรามาตลอดคงไม่ไปไหนแล้วอันนี้เหมือน Ethereum เหมือน Polkadot เหมือนต่างๆเหมือน Solana ใช่ไหมครับแต่แอปพลิเคชันที่อยู่บนพวกนั้นนะครับมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับอาจจะเป็นแต่ก่อนก็เป็นโซเชียลมีเดียมี MySpace มี High Five นะครับผมว่ารุ่นผมกับคุณพอน่าจะจำ High Five กันนะแล้วมันก็หายไปแต่ Facebook ก็ยังอยู่ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันก็จะมีเป็นอย่างนี้ครับเทคโนโลยีมันก็จะเปลี่ยนไปคราวนี้ผมขอถามถึงตอนนี้กระแสกำลังมาแรงมากกับพวกโมเดลplay to earn พวกเกม NFT อะไรอย่างเงี้ยครับดร.มองว่ามันยั่งยืนแค่ไหนครับไอการลงทุนรูปแบบอย่างเงี้ยครับการลงทุนในโทเค็นที่เป็น play to earn เนี่ยครับก็มีความเสี่ยงนะครับอย่างเช่นที่เราดู Axie Infinity และตัว SLP เหรียญอะไรพวกนี้ครับมันก็ขึ้นมาเยอะแล้วมันก็หล่นมาเยอะแต่ว่าโมเดลในเชิง business model play to earn คือคุณเล่นเกมแล้วคุณได้เงินแล้วคุณไปขายต่อมันเริ่มสร้างการค้าการพาณิชย์จริงๆง่ายสุดคือคุณเอาแรงของคุณและเอาทุนของคุณเอาเวลาเนี่ยมาทำงานเพื่อได้ของในเกมและไปขายต่อนะครับผมว่า business model เนี้ยยังไงก็อยู่นะครับจริงๆแล้วมันมีมานานแล้วนะครับแต่มันแค่ไม่ได้มีเทคโนโลยีที่ทำให้มันง่ายได้ขนาดนี้แต่ก่อนคนเล่นเกม World of Warcraft เล่น Counter Strike เล่นเกมต่างๆเขาก็เอาของในเกมไปขายได้ครับเพียงแต่มันไม่มี marketplace มันไม่มีตลาดที่เป็นเรื่องเป็นราวตอนนี้พอบล็อกเชนมันทำให้มีตลาดที่มันสามารถเป็นเรื่องเป็นราวได้แล้วนะครับผมว่าเกมไฟเนี่ยครับปีหน้าเนี่ยครับก็เราจะเห็นว่ามีความ adoption อย่างสูงมีความต้องการอย่างสูงจนถึงขั้นที่ค่ายเกมหลายค่ายเกมครับแบบ Electronic Arts หรือ Ubisoft ก็ประกาศแล้วนะครับว่าเขาจะเข้ามาทำเรื่องเกมในบล็อกเชนผมเชื่อว่า Facebook Meta เนี่ยครับเขาก็ต้องทำนะครับก็ต้องมี gamification
นะครับใน Metaverse ของเขาไม่งั้นมันไม่สนุกนะครับ Metaverse ไม่งั้น Metaverse จะเหมือนไอ้เกม Second Life เคยเล่นใช่ไหมครับที่แบบเหมือน The Sim ใช่ไหมครับคุณก็นั่งเล่นกันนู่นนี่อะไรแต่ว่าคุณก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันต้องมี gamification ซึ่งผมว่า NFT GameFi และ Metaverse เนี่ยจะรวมด้วยกันแล้วเราจะเห็นว่าเซกเตอร์เนี้ยในปีหน้าและปีต่อไปเนี่ยเติบโตอย่างมากแน่นอนใช่ครับเดี๋ยวขอถามทั้งคุณพอครับมีเข้าไปคล้องแวะไหมครับกับพวกเกมอะไรพวกเนี้ยครับโดยส่วนตัวไม่ได้เล่นเกมนะครับแต่ว่าเราเป็นนักลงทุนนะครับเราก็ต้องแบบศึกษาและรู้จักหมดนะคือเรารู้อยู่แล้วว่าอุตสาหกรรมเกมใหญ่มากแบบใหญ่กว่าหนังใหญ่กว่าอะไรเยอะมากมายแล้วคนเล่นจำนวนมากเพราะฉะนั้นนี่คือเรารู้อยู่แล้วว่ายังไงเกมอุตสาหกรรมเกมเนี่ยก็โตนะครับแน่ๆนะครับแต่ว่ามันจะไปโตที่ไหนและใครจะได้ตรงนั้นไปมากที่สุดนะครับถ้าเห็นด้วยกับที่คุณแบงค์พูดเลยก็คือผมเชื่อว่าไอ้โมเดลไอ้ play to earn นะมันเป็นจริงๆต้องบอกว่าเป็นงานในฝันของหลายคนเลยนะครับแบบเล่นเกมได้เงินคือแบบว่าผมว่าเรางานในฝันของเด็กหลายๆคนเลยของผู้ใหญ่หลายๆคนด้วยเพราะฉะนั้นนี่คือผมว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้มันแข่งกันแล้วว่าแล้วอนาคตคู่แข่งก็จะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับเพราะผมเชื่อตัวเจ้าใหญ่คงจะเข้ามาเล่นเพราะฉะนั้นนี่คือใครที่ทำให้แบบเกมมันสนุกดึงดูด enjoy ผลตอบแทนดีที่มากกว่ากันเพราะจริงๆมันคือ sharing economy นะครับมันเหมือน Grab ใช่ไหมครับคนขับรถแบ่งเงินให้แพลตฟอร์มคุณก็ได้ด้วยนะเหมือน Airbnb ผมว่าลักษณะคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นคือผมคิดว่าจริงๆตัวนี้น่าสนใจเพียงแต่ว่า the winner ในวันนี้อาจจะไม่ใช่ the winner ในวันข้างหน้าก็ได้เท่านั้นเองครับมันต้องบอกว่าเกมมันเป็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วแล้วกันนะฮะเป็นเรื่องของกระแสด้วยแหละส่วนหนึ่งนะครับผมถามในเรื่องของ DeFi บ้างครับนะฮะไม่รู้ว่าคุณพอได้ลงทุนใน DeFi บ้างไหมครับแล้วก็จากการได้ศึกษาเนี่ยมองว่ามันเป็นแบบ passive income จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับนะพอจะมาแชร์ได้ไหมครับผมว่าจริงๆขึ้นอยู่ว่าเราสเตทนะครับก็คือถ้าแบบว่าเช่นเราฝากเหรียญนะครับสเต็กเหรียญอันนี้คือแน่นอนหัวเป็น passive นะครับเพราะมันเป็นแล้วเป็นความเสี่ยงที่น้อยด้วยนะครับแต่ถ้าเราทำเช่น yield farming นะครับคือแน่นอนว่าคืออาจจะต้องแบบว่าโอเคเอาผลตอบแทนจากที่นี่เมื่อได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเอาไปต่ออีกแพลตฟอร์มนึงอะไรเงี้ยครับหรือบางคนแอดวานซ์ไปกว่านั้นอีกก็คือleverage ก็คือกู้จากแพลตฟอร์มนี้เอาไปต่อยอดอีกแพลตฟอร์มนึงเพราะฉะนั้นนี่คือถ้าต้อง active ขนาดนี้อาจจะไม่ใช่ passive ซะทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จริงๆก็เล่นอยู่หลายแพลตฟอร์มนะครับลองคือเพราะเราลงทุนในพวกกลุ่ม smart contract อยู่แล้วนะครับแต่ตอนนั้นตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าแบบโอเคเรารู้แล้วว่า Ethereum ยังไงก็นำอยู่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีตัวใหม่มาเช่น Solana Terra Chain Avalanche Binance Smart Chain เนี่ยคือเพราะฉะนั้นคือเราก็พยายามไปลงทุนในหลากหลายนะครับแต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเหมือนกันถ้าคุณไปค้นพบที่ใหม่เร็วอาจจะได้ยิวที่สูงหน่อยนะครับมันกลายว่าตอนนี้คนก็ไล่ล่าตรงนี้กันอยู่นะครับส่วนของทางดร.เอกลาภครับมองในส่วนของ DeFi เป็นไงบ้างครับมันจะเป็น passive income จริงๆไหมอะไรเงี้ยฮะจริงๆ DeFi ก็เป็น passive income ให้บางคนมาสักเกือบ2 ปีแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลก DeFi นะครับมันก็เกิดหลายไซเคิลขึ้นมานะครับทั้ง DeFi ในการที่เป็น peer to peer lending ให้กันคือจับผู้กู้แล้วผู้ยืมให้กันนะครับหรือว่าเอาไป stake เพื่อได้พวกแบบ governance token นะครับ governance token ราคามันก็สูงขึ้นสมัยคุณนเรศจะทำได้นะครับสมัยซูชิสวอปแรกๆที่มาใช่ไหมครับแบบอะไรก็ไม่รู้ 2-3,000% ต่อไปเยอะมากนะฮะใช่ครับแล้วแต่มันก็ลดลงใช่ไหมครับมัน normalize ขึ้นมาที่ผมเกรงกลัวในโลก DeFi ก็คือจริงๆแล้วสมัยก่อนประเทศไทยฝากเงินบาทในธนาคารคุณก็ได้ปีละ 10% นะครับคิดว่าตอนนี้กัมพูชาก็ยังได้อยู่ปีละ 8%เพราะมันเรื่องของ money market นะครับก็คือว่าคนที่อยากจะกู้เงินเนี่ยครับเขามีน้อยกว่าครับเขาก็ยอมจ่ายดอกเบี้ยได้มากกว่านะครับก็สามารถจ่ายให้ธนาคารหรือคนกลางก็สามารถจ่ายให้กับผู้ฝากเงินเนี่ยได้เยอะขึ้นนะครับผมก็กลัวว่าในอนาคต DeFi มันก็จะถูก normalize ลงมาคุณก็อาจจะไม่เห็นแล้วแบบปีละ 10-20% ก็อาจจะกลายเป็น 1-2% ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่DeFi ทำได้โดยที่ธนาคารทำไม่ได้ก็คือว่าเชื่อมโยงโลกได้
บางประเทศเขาอาจจะมีผู้กู้หรือผู้อยากยืมเงินนะครับมากกว่ามากเขาก็ยอมจ่ายผลตอบแทนได้มากกว่ามันก็แมทช์กันได้นะครับผมว่าโมเดลเนี้ยที่เป็น peer to peer lending และเป็น decentralized finance และมันเจอกันเนี่ยโดยคนทั่วโลกเจอกันเนี่ยผมว่าอันนี้มัน sustainable มันอยู่ได้ยาวแต่ผมว่าการที่เอาเงินไปลงทุนในแพลตฟอร์มเพื่อเอา governance token อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นเหมือนแชร์ลูกโซ่นิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันต้องมี demand governance token ราคาถึงจะขึ้นคนก็เลยขายอันนี้ผมว่าไม่ค่อยยั่งยืนไม่ sustainable และอีกโมเดลที่3ที่ผมว่า sustainable แน่นอนก็คือพวก decentralized exchange ก็คือ exchange ที่อย่าง Uniswap, SushiSwap, PancakeSwap ต่างๆและคนเอาเหรียญและเงินของคุณไปให้สภาพคล่องให้กับตลาดและคุณก็ได้ค่าฟรีนะครับในฐานะที่คุณ provide liquidity คือให้สภาพคล่องเนี่ยมันสร้าง ecosystem ของ decentralized exchange หรือพวก DEX เกิดขึ้นมาและผมคิดว่า DEX เนี่ยก็จะมีอนาคตแน่นอนเพราะว่ากฎหมายก็เริ่มมาแรงนะครับคือคุณจะถอนเงินคุณก็ฝากเงินถอนเงินมันก็มีจำนวนจำกัดแล้วอย่างอเมริกาก็มี infrastructure bill ว่าถ้าคุณถือคริปโตเกิน 10,000 US ดอลลาร์คุณต้องรายงานละคือบางคนก็ไม่อยากรายงานครับเขาก็จะก็กระโดดไปเรื่อง DEX มากขึ้นประเทศไทยคุณเริ่มเก็บภาษีนู่นนี่อะไรต่างๆเขาก็จะกระโดดไป DEX แล้วไม่อยากเสียภาษีผมว่าปีหน้าเนี่ยครับเราจะเห็นคนกระโดดเข้าโลก Decentralized Exchange มากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นสปิริตของคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วนะครับเป็นสปิริตของ Bitcoin และคริปโตเคอเรนซีว่าไม่อยากให้รัฐบาลเข้ามาควบคุมมันเป็นเงินของประชาชนคุณจะมาเก็บภาษีเขาให้เขารายงานนู่นนี่เฮ้ยมันไม่ใช่ Bitcoin แล้ว Bitcoin มันคือ Freedom ครับผมก็คิดว่า DEX ปีหน้าเนี่ยคนก็จะไป DEX มากขึ้นและเราก็จะเห็น Metaverse 2 แบบเราก็จะเห็น Metaverse แบบ Centralized มากๆอย่างเช่น Meta ของ Facebook และเราก็จะเห็น Metaverse แบบ Decentralized มากๆที่คุณก็ไม่รู้เลยว่าใครอยู่ข้างหลังเบื้องหลังนะครับเราพูดคุยกันมาเนี่ยสมมติเราคุยกันแต่แบบด้านบวกนะแบบภาพสวยๆto the moon ดมกาวอะไรนี้อยากจะพอเราแชร์มุมมองความเสี่ยงบ้างที่ได้ไปสัมผัสมาครับมีอะไรอยากจะบอกแบบผู้ลงทุนหน้าใหม่ๆที่แบบอยากจะกระโดดเข้ามาแล้วโอ้โหดมกาวเต็มที่แล้วอะไรเงี้ยครับมีอะไรจะเตือนพวกเขาอย่างนี้ไหมครับผมขอเตือนอย่างนี้แล้วกันครับว่าจริงๆผมว่าการลงทุนเนี่ยจริงๆมันต้องมี3พร้อมด้วยกันนะครับ1ก็คือความพร้อมด้านการเงินนะครับ2ก็คือความพร้อมด้านความรู้แล้วก็3คือความพร้อมด้านอารมณ์นะครับคือมันต้องมีทั้ง3อย่างเลยเอาขั้นแรกก่อนครับความพร้อมด้านการเงินคือหลายๆคนก็คือฐานะการเงินก็ไม่ได้ดีตอนนี้เช่นเงินสำรองฉุกเฉิน emergency fund ยังไม่มีเลยแต่ก็ลงทุนละเนี่ยซื้อเหรียญแล้วบางทีเหรียญซิ่งครับคือซึ่งอันตรายมากนะครับถ้าต้องการใช้เงินขึ้นมาฉุกเฉินขึ้นมานี่คือตอนนั้นราคาตกลงมาเยอะมากทำใจขายไม่ได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้มีความพร้อมด้านการเงินต้องบอกไม่ต้องร่ำรวยนะครับจริงๆคือเงินจากจำนวนน้อยๆเนี่ยเวลาผ่านไปเนี่ยมันเติบโตได้นะครับแต่อยากให้มีความพร้อมด้านการเงินในระดับหนึ่งนะครับอันที่2คือความพร้อมด้านความรู้หลายๆคนผมว่าเข้ามาในธุรกิจนี้คือเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้เพราะว่าคือเห็นผลตอบแทนที่มันสูงครับ 100% 1,000% ต่อปีบางเหรียญแบบเป็นล้าน%ต่อปียังมีเลยนะเพราะว่ามันก็แน่นอนมันก็ต้องดึงดูดคนนะครับเพราะฉะนั้นคือก็เข้ามาแล้วก็ไม่ได้ซื้อโดยไม่มีความรู้ว่าเหรียญนี้มันช่วยอะไรหรือว่ามันแก้ปัญหาอะไรนะครับแล้วก็สุดท้ายคือเรื่องของอารมณ์คือผมการลงทุนนะครับมันไม่ได้ใช้ IQ ขนาดนั้นนะครับมันใช้ EQ ซะมากกว่าคือแบบเช่นแบบตอนลงมาคุณทำใจได้ไหมนะครับควบคุมอารมณ์ได้ไหมนะครับแล้วตอนมันขึ้นคุณควบคุมได้ไหมที่ยังจะไม่ขายสมมติตัวอย่างนะครับแล้วก็อีกอันที่อยากฝากคงเป็นเรื่องของการใช้การใช้ leverage นะครับบางคนคือ leverage กันแบบหลายเท่ามากเนี่ยนะครับคือน่ากลัวนะครับใช่ครับแล้วก็เนื่องจากผมทำอย่างตัว Money Matters เนี่ยครับในคอมเมนต์เนี่ยผมคือเรามีเด็กน้องๆเยอะนะครับแบบอายุ13 15 16เนี่ยนะครับหลายคนบางคนก็ all in เลยนะครับตั้งแต่แบบไม่มีทรัพย์สินอื่นเลยแบบนี้หุ้นกองทุนดัชนีอะไรไม่มีเลยคือแบบ all in เหรียญเลยคือก็เป็นห่วงตรงนี้เหมือนกันนะครับ
นะครับทางดร.เอกราชครับมีฝากไหมครับเรื่องความเสี่ยงที่ต้องดูไว้บ้างนะครับความเสี่ยงมันมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในลงทุนนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของการเงินการลงทุนนะครับสุขภาพร่างกายก็มีคุณทุกสิ่งทุกอย่างมีความเสี่ยงหมดนะครับแต่ว่าคุณจะบริหารความเสี่ยงได้อย่างไรนะครับเรื่องของการเงินการลงทุนเนี่ยครับก็ผมเห็นด้วยกับทางคุณพอลนะครับแล้วก็อยากจะเสริมเพิ่มเติมนะครับว่าfinancial discipline เนี่ยก็คือวินัยในการเงินลงทุนสำคัญมากนะครับเรื่องแรกก็คือคุณก็ไม่จำเป็นต้องลงคริปโตเคอเรนซีได้หมดมันมีหลายอย่างนะฮะทองก็ยังมีที่ดินก็ยังมีนะครับคุณบางคนก็ยังเก็บนาฬิกาเก่าหรือว่าซื้อขายแบบรถยนต์รถเก่าหรือว่าอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่ามันเป็น investment ได้บางคนก็สะสมไวน์นะครับคือมันมีหลายอย่างนะครับที่อันนี้ครับเขาเรียกว่า asset allocation คุณต้อง allocate asset คริปโตเนี่ยครับมันมีความผันผวนสูงถ้าคนอายุ60เนี่ยครับผมไม่บอกเลยว่า 10% ลงคริปโตไม่ห้ามมากกว่านั้นนะครับแต่ถ้าคุณอายุ30ผมก็โอเคคุณก็อาจจะ 30% หน่อยก็ได้นะครับแต่มันก็มี asset อื่น2มันมีเรื่องของ diversification คุณก็ diversify ไม่จำเป็นต้องลงเหรียญSquid Game เหรียญลุงตู่คอยอะไรก็ไม่รู้ตุกคือมันก็มี Bitcoin คุณก็ลง Bitcoin เยอะก็ได้แล้วว่าถ้าคุณ believe อะไรสักอย่างคุณก็เบทมันว่าMetaverse GameFi มาคุณก็เบทคุณก็ลงทุนได้อย่างกาล่าก็ขึ้นมาเยอะขึ้นมา 400% นะครับก็ภายในระยะเวลาไม่กี่อาทิตย์2อาทิตย์นะครับก็โอเคคุณก็ diversify ตรงนั้นไปครับเรื่องที่3ก็คือก็ rebalance คือถ้าคุณได้กำไรจากคริปโตมาเยอะๆมากคุณก็อาจจะเอาเงินในคริปโตเนี่ยไปซื้อกองทุนก็ได้ไปซื้อกองทุนหุ้นก็คือ rebalance มันหน่อยนะครับโดยที่มองระยะยาวว่ายิ่งคุณทำตรงนี้ได้เร็วคุณยิ่งเกษียณได้เร็วคือมีฝรั่งเขาจะเรียกว่า nest egg ใช่ไหมครับก็คือเหมือนที่คุณพอบอกเหมือน emergency fund ครับคือ in case เกิดอะไรขึ้นคุณไม่ได้มีแค่คนเดียวมันต้องดูแลพ่อแม่อีกอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีกองทุนตรงเนี้ยที่คุณแบบเอาไว้เพื่อตอนเกษียณและยามฉุกเฉินและเรื่องสุดท้ายเลยนะครับ take profit ให้เป็นคือพอมันขึ้นระดับหนึ่งแล้วต้องมีวินัยพอไม่ใช่เดี๋ยวมันจะขึ้นอีกแบบผมก็มันขึ้นมาเยอะแล้วก็ cut loss บ้างคุณลบ 30-40% แล้วก็ควรจะ cut loss ไปแล้วก็ไปลงทุนใหม่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องมี strategy ตรงนี้ก็อยากให้ระมัดระวังเรื่องความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงมีทุกอย่างหมดแต่ถ้าคุณบริหารมันได้คุณก็สามารถจะ control เรื่องความเสี่ยงได้ก็ในเซสชันนี้นะครับที่ผมได้คุยกับก็เป็นนักลงทุนตัวจริงในตลาดแล้วก็นะครับก็เป็นคุณดร.เอกราชก็เป็นเจ้าของ Exchange Sipmex นะครับก็ผมสรุปแล้วกันนะครับว่าเหตุผลที่เราต้องลงทุนในคริปโตเคอเรนซีหรือว่าสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยก็คือเป็นสินทรัพย์ที่มีอนาคตนะครับเติบโตไปกับกระแสของเทคโนโลยีแล้วก็มีหลากหลายสินทรัพย์นะครับทั้ง Bitcoin ถือระยะยาวEthereum ก็ลงทุนระยะยาวได้มีทั้ง DeFi เป็น Passive Income มี NFT Game ที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้หรือจะเป็นเหรียญพวกSmart Contract นะที่จะเป็นเหมือนแบบเป็นแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตในโลกยุคใหม่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับมีอนาคตเติบโตแล้วนะครับก็ต้องไปดูความเสี่ยงด้วยนะก็อยากให้ศึกษาในเรื่องของความเสี่ยงในการลงทุนด้วยแล้วก็มีวินัยในการลงทุนนะครับก็นั่นน่าจะเป็นใจความสำคัญนะของในเซสชันนี้นะครับก็สำหรับเซสชันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ร่วมงานนะทั้งสองท่านมากก็เป็นคุณพอพัทรพลศิลปาจารย์นะก็เป็นนักธุรกิจนักลงทุนแล้วก็เจ้าของช่อง Money Matter นะครับต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็ดร.เอกลักษณ์ยิ้มวิไลนะครับ CEO ของ Sipmex นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับคุณนเรศขอบคุณครับคุณพรครับขอบคุณครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับนะครับก็เดี๋ยวเราพบกับเซสชั่นต่อไปนะของงาน Blockchain Thailand Genesis 2021 สำหรับคนที่พลาดชมนะครับก็เดี๋ยวทางผู้จัดนะครับก็จะมีการนำคลิปย้อนหลังนะครับมาเผยแพร่ต่อทาง Facebook นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วก็ขอส่งไม้ต่อให้กับเซสชั่นต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับขอบคุณคุณแบงค์นะครับขอบคุณคุณนเรศครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ